ลงดอยเพิ่นเก็บมาแล้วไฟฟ้าตกโอ้กึดถึงเครื่องปั่นลุงโดมเลยกว่าลุงโดมบอกว่าใส่รถไปเถอะอาจารย์เครื่องปั่นไฟพอดีรถเต็มแล้วก็ใส่บะเสียงก็เลยเป็นยังมาเอามาเนี่ยตอนนี้กำลังจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยเรือแฮมเล่มเนาะก็ท่านประหลัดจุดเลยสุดท้ายจับพอดีอาจารย์ประดิษฐ์ จุดเรียบร้อยแล้วก็ท่านประหลัดจำนันจะได้จุดต่อไปเป็นการจุดธูปเทียนปูชากุลพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งสามกราบนิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวัดห้องกู่ได้จุดปูชากุลหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณและหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมครับขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติครับต่อไปก็จะได้จุดปูชากุลพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลกราบนิมนต์ท่านพระอธิการณัฐพงษ์ชยธรรมโมวัดขุนลาวครับได้จุดที่หูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลครับอันนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้ร่วมกันได้ประพฤติปฏิบัติได้สวดธรรมวัดเจ้าตอนนี้ทางศาสนาพิธีก็กำลังจะเริ่มเจริญพุทธมนต์ทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรครูบาอาจารย์ใกล้ไฟก็นิมนต์นะครับเดี๋ยวถ้ากราบพระแล้วช่วงเจริญพุทธมนต์ก็เอาไฟใส่ศีลลงมากำถ้าว่าแล้วเขาก็ม้วนขึ้นอย่างเก่านะครับขอนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติครับได้นำทำวัดแล้วก็เจริญพุทธมนต์ในเวลาที่หันว่าพอสมควรครับขอกราบนิมนต์นะครับเจิญญาติโยมที่อยู่ทางบ้านตัวนะครับขอนิมนต์ครับ1 2ครับซึ่งในขณะนี้ก็ได้เวลานะครับที่คณะครูบาอาจารย์นะครับพร้อมถึงคณะศรัทธาญาติโยมก็จะได้ร่วมกันทำวัดเจ้านะครับแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับนะครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโลปิเตหิอาภิปุชยามะสาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุขตาปันนาการพุเตปฏิคันหาตุอ
อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณะมากาลังกาโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโลมาเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสัทเทวกังสัมมาระกังสัพพะมะกังสัสสะมานะพรามณิงปัจจังสัทเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสีโยธัมมังเทเสสิอาทิการรายานังมัจเจกันลายานังปริโยสานากันลายานังสัทธังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพรหมจาริยังปกาเสสิตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิธัมมังภะคะวันตังศีลสานามามิหันธรรมยังธัมมาภิทุติงกะโลมาเสโยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตา
โพวินโยหิธัมมังธัมมังอภิปูชยามิธัมมังธัมมังศิลาสานัมมามิหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกะโลมาเสโยนโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสายุกานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสะธัมมังสังฆังอภิปูชยามิธัมมังสังฆังศิลาสานัมมามิหันธรรมยังรัตนาตยปนามะคาทายโยเยวะสังเวคาปริกิตนาปาทัญจะพนามาเสพุทโธสุสุโตกรุณามหันนาโวโยจันตสุทาภารายนาโลจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสขะตะโกวันธามิพุทธังอะหัมมาตะเลนะตังธัมโมปฏิปวิยตัสสะสะทุโนโยมาคาปะกะมาทาเพทะพินะโกโลกุตตะโลโยจัตตถาทาทิปโนวันธามิธัมมังอะหัมมาตะเลนะตังสังโฆสุเขตาภยติเขตาสันติโตโยติตาสันโตสุขตานุโพระโกโลลาปะหิโนอริโยสุเมทัสโสวันธามิสังฆังอะหัมมาตะเลนะตังอิเจวะเมกันตาวิปุชนยกังวัตถุตายาวันทายตาปิสังกตังปุญญังบายายังมะมะสะภูปัตตวามังวนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิตาตาตากะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธอ
ธัมโมจะ เทสิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปารินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวังเอวังชนะมาชันติปิทุกขาจาราปิทุกขมารณะปิทุกขังโสกปริเทเว ทุกขโทมานัส สุปายาสาปิทุกขังอาปิเยหิสัมปายโยโคทุกโค ปิเยหิวิปโยโคทุกโคยามปิชังนาลาภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาสยยาทิทัง ลุมบุมปันดานาคันโทเวทานุปาทานาคันโทสัญญูปาทานาคันโทสังฆาลุปาทานาคันโทวิญญาณุปาทานาคันโท เยสัง ปริยายาเถลัมมโนโสภะคะวาเอวังภาหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจาปานาสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีภาหุลาภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารานิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมายังโอตินามหาชาติยาชารามารเนนะโส เกหิปาลิเทเวหิตุเกหิมานาเสหิอุปายาเสหิทุกขตินังทุกขปาเรตาอาเปวานามิมาสเกวาลาสะทุกขกันดาสะอันตกิริยา ปัญ ยาเยธาติจิราปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะอะระหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาคาลสมา อนาการิยาปภาชิตาตัสสมิงภะคะวันติพระมจาริยังจารามะภิกขุนังสิกขาสาชีวาสมาปนาตังโนพระมจาริยังอิมาสเกวรัสสะทุกขทัสสะอันตกิริยา ยาสัง วัตตุติ ลำดับต่อไปเราก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับใจปั๊บนะครับเด้อวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรนะครับเพิ่นได้มาทำบุญเนื่องในวันอายุวัฒนมงคลในวันที่16ธันวาคมนี้นะครับเราก็จะเจริญธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะครับนี่คณะครูบาอาจารย์เราไล่โลคาพยาธินะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับเป็นลมโพลมใสของลูกหลานตันเท่าลูกพาลูกเนรคณะสัตยาญาติโยมนะ100 สาวขอบเขาพรรษานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ ละหันตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธั ตั ส ส สะ สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนัง นังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสารนังมิดุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิ พุทธัง สารนังกัจจามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจจามิ ยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิเอวัมเมโสตังเอกังสมายังภะคะวะภาลังยังวิหารติอิสิปตาเนมิคาทาเยตันตราโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเต เตสินเต ภ วิ เวเม ภิกขเวอันตาปาปาชิเตนานาเสวิตาปโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหิโน ธัมโมโปทุช ชานิโกอานาริโยอานาทัสสินิโตโยจายังอัตตกิลามาตานุโยโคตุโกอานาลิโยอานาตา สัน หิโตเอเตเตปิกาเวอุโปอันเตอนุปกรรมมัชชิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะอาสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาอาภิญญายา สัมโพธายานิ นิพพานายาสังวัตติกาตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิ ยานากาลานิโอปสัมมายา อาภิญญายา สัมโพ โพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอาริโยอัตถังคิโกมาโคสยติตังสัมมา ทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวสัมมาวายามโมสัมมาสันติสัมมาสัมมาทิอายังโกสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติตังโกปันนา ภิกข เวทุขังอาลิยาสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขมลนัมปิทุกขังโสกะ ปาลิเท เทวทุกขโตมานาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยงิสัมปายโยโกทุกโขปิเยงิวิปายโยโก ทุกโข
ยัมปิชานาลาปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขาอิตังโกปานาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอาริยสัจจังยายังตัณหาปุณโนภาวิกานันติลาคาสหคาตาตัตระพินันทินิสยติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโกปานาภิกขเวทุกขาโลทักยาสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาเวลากานิโลโตจาโคปานิติสักโคโมตินาลโยอิทังโกปานาภิกขเวทุกานิโลทักกามินิปฏิปตาอาริยสัจจังเมวะอาลิโยอัตถังคิโกมาโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาติสัมมาสัมมาทิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุสุจักขุงอุนตัมปันติญาณังอุนตัมปันติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญยันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตัมปันติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขังริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขสัมมุทัยโยอาริยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทังทุกขสมุทัยโยอาริยสัจจังปาตาพันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขสมุทัยโยอาริยสัจจังปังหินันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังทุกขานิโลโตอาริยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตต
ทิตัง โคปานิดังทุกขานิโรโตอาริยสัจจัญชาชิ กาทาพันติเม ภิกขเวโบเพอานานุสุเตสุตัมเมสุจักขุงโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชชา โอทา ปาติอาโลโกโอตาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรโตอาริยสัจจัญชาชิกัต ตันติ เมภิกขเวโบเปอานานุสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุนดัมปันติญาณังอุตตาปาติปัญญา โอทาปาติวิ วิชาอุตตาปาติโลโกอุตตาปาติตังทุกขานิโรธกามินิปฏิปทา อาริยสั สัจจันติเมภิกขเวโบเปอานานุสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุนตาปาติญาณังอุตตาปาติปัญญา ปาทิวิชาอุตาปาติอาโลโกอุตาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธกามินิปฏิปทาอาริยสัจจัง ภาเวตาพันติ ติเมภิกขเวอานานุสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตาปาทิญาณังอุตตาปาติปัญญาอุตตาปาติวิชชา ปาติอาโลโกอุตตาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธกามินิปฏิปทาอาริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุเพ อานานุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชชาโอตาปาติอาโลโก โอทา ทาปาติยาวากิวันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาริยสัจเจสุเอวันติ ปาลิ วัตตังทวาราสากาลังยาตาพุตังญาณาทัสสานังนาสุวิสุตังอาโหสิเนวตาวาหังภิกขเว ตาเทวะเกโลเกละสามาลาเกสาพัม มาเกสัสสามานาพระมานิยาปัจฉายาสัตเทวามนุสสายา อนุต ตาลังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมโพโตปัญจัญญาสิงยาโตจาโคเบภิกขเวอิเมสุ กาโตโส อาริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทาสากาลังยะถาภูตังญาณาทัสสานังสุวิสุตังอาโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสัตเทวะเกโลเก สัมมาลาเก สัพพะมาเกสัสสามานาพระมณียาปัจจายาสัตเทวามนุสสายาอนุตตาลังสัมมาสัมโพ ทิงอาภิสั สัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจาปานาเมทัสสานังอุตตาปาติอากุปาเมวิมุตติอาญามันติมาชาตินันติกานิ ปุณา ภาวติอิตามะโวจาปะกวาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันตุอิ มาสา มินจาปานาเวยากาลานา สามิงพัญญามาเนอายัสสามาโต โกนทันโยเวลา ราชัง
งเว ตามาลังธรรมาจากขุงโอตาปาติยังกินจิสามุตายาธรรมังสาปันตังนิโรธามันติปาวติเตจาภาคาวันตาธรรมาจักเกปุมมาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงเอตัมบังกาวาภารานัสสิยัง เอสิปะ ตาเนมิตากายเยอนุตตาลังธรรมัจจกังปาวติตังอาปาติวัติยังสัมมาเนนาวาพระมาเนนาวาเทเวน าวามาเลนะ นาวาพระมุนาวาเกนาจิวาโรกัสสัมมินติ โอมมานัง เทวานังสัตตังสุตตัวจตุมาอาลาชิกาเทวามนุสสา โนสาเว เวสุงจตุมาอาลาชิกานังเทวานังสัตตังสุตตัว ตาวะ ติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัตตังสุตตัวยามาเทวาสัทธา มาโนสาเว เวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตตัวดุสิตาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานัง สัทธัง สุตตัวนิมมานารติเทวาสัตตามนุสสาเวสุงนิมมานารติเทวานังสัตตังตุตตา ปริมิตาวา สาวัตติเทวาสัตตามนุสสาเวสุงปาลานิมิตาวาสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตตัวพระมปะ ริชัด ชาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงพระมปาริชัดชานังเทวานังสัตตัง โสตัวพัมมาปาโลตาเทวาสัทธามโนสาเวสุงพัมมาปาโล อิตานังเทวานังสัตตังสุตตัวมหาพระมาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงมหาพระมานังเทวานัง สัทธังโสตัว ปาริตาปาเทวาสัตตมา โน สาเวสุงปาริตาปานังเทวานังสัตตังสุตตัวอัปปามานาภาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอัปปามานาปานัง เทวา ดังสัตตังสุตตัวอาภัสสะลาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอาภัสสะรานังเทวานังสัตตังสุตตัวปริตตสุปาเทวา สัทธามนุส สาเวสุงปาลิตาสุปานังเทวานังสัตตังสุตตัวอาปามานาสุปาเทวา สัท ธรรมานุสาเวสุงอาปามา นาสุภานังเทวานังสัทธังโสตัวสุภากินหากาวาสัทธามนุสาเวสุงโสภากินหากานังเทวานั ดั ง งสัตตังสุตตัวเวงอาภาลาเทวาสัตตามนุสาเวสุงเวงอาภาลานังเทวานังสัตตังสุตตัวอาวิอาเทวา สัทธาม นุสาเวสุงอาวิหานังเทวานังสัตตังสุตตัวอัตตาปาเทวาสัตตามนุสาเวสุงอัตตาปานังเทวานังสัตตัง โสตัว สุทัสสะเทวาสัตตามนุสาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตตัวสุทัสสีเทวา สัทธามนุ สาเวสุงดุทัสสีนังเทวานังสัต
ตังสุตตัวอากานิตากาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมบากาวาตาภารานาสิยังอิสิปัตตาเนมิคาตาเยอนุตตาลังดัมมัจจกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมาเนนะวาพระมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระมุนาวาเกนะจีวาโลกัสสมินติหะเตนะกะเนนะเตนะโมหุเตนะยาวะพระมะโลกัสสโตอะภุคัชชิอายัญจาทัสสะสาสีโลกาตตุสังกปิปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมโนจาโอราโอภาโสโลเกปะตุราโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตะโกภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตตาโภโกตัญโยอัญญาสิวัตตาโภโกตัญโยติอิตังอายาสัมมาโตโกตัญญาสาอัญญาโกตัญโยเตมามังอาโหสิติภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตอโลกายาปรมาลาภสันตุทิมังทานังวิสาสะปาลมายาตินิพพานังปาลมังสุขังครับนิมนต์ทุกรูปได้เจริญจิตตภาวนาสักพอประมาณนะครับสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธานิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ
สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุโวออกจากการเจริญจิตตภาวนาแล้วเจ้าค่ะอิตังทานากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังยังกินจิโกสาลังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุพนโตเยเตวะอัสสมิงคาเนอาติกาตาติขายุกาสัทธาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีตานังปาลิหาลันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุปามุนจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพนัคขตาสุกิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจฉัยยาสุขิตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพพสัมปตินังชามิฉันตุโววันทาหลวงพระมหาเถระทั้งสามรูปนะครับวันตามิพุทธังสัพพังเวโตสังฆามันตาเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันตามิกโรโอปัชฌาจาริสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิกัมมัตตานังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิอาราเมปัตตสีมายังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิเจติยังสัพพังสัพปัตตาเนสุปฏิติตาสาลิทัตตุมหาโพธิพุทธลูปังสักกาลังสัทธานาคะโลเกเทวะโลเกบรมมะโลเกชัมพูติเปลังคาทิเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอะละหันตาธาตุโยเจติยังกันทากุติงจตุราสิติสังหัสเสธรรมกันเดสะเปสัมปัตตจิติยังอะหังวันธามิสัพพะโสวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาธาเมพันเตมยกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทัตตพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตาโน
ป่อพระครูสันติเจติยากรนะครับวันตามิ มิปันเตสัพพังอาปาราทังคามาธาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโม ทิตา พังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สา สาธุ เดี๋ยวขอขมาหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรก่อนนะครับนิมนต์ตุลุงยองกำขันนะครับมหาเทเลปมาเท เท นะ นะทาวารัตเยนะกตังสัพพังอาปาลาทังคัมมัตุโนปันเต อหังโบขมามิตุมเหหิปิเมขมิตาพัง กัมมามะพันเต ครับนิมนต์หลวงพ่อนั่งที่เก่านะครับแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์เดินมาฮับเอานะครับตั้งแต่ท่านพระครูโสพลนิมนต์ครับเหมือนเพิ่นฮับปริญญาเนาะ หลวงพ่อนั่งที่เก่าครับลำบากเนาะครับนิมนต์ท่านพระครูชลทานตัวนะครับหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตัวนะครับเดี๋ยวหลังจากรับแล้วก็ไปนั่งที่เดิมก็จะได้ปั่นปอนนะครับก็ปั๊บสวดเบิกเนตรนี่รวบรวมโดยครูบาอินจันทร์เนอะ ฮะก็หามาหูเนี่ยชื่อเพิ่นว่าอินจันทร์มาเดียวนี่นะ ฮะตุลุงจันทร์แต่เกิดวันการอันนี้เปิ้นจะเฮือบ่เฮือหมูหัวใส่ย่ามไปแล้วเนอะนี่นะ เอาไปแล้วเปิ้นท่านพระครูเปิ้นจะนิมนต์นิมนต์เลยครับเลี้ยงไว้เลยครับนิมนต์เลยครับทุกรูปเลยครับทุลุงยองทุลุงเล็กทุกพ่อประเสริฐทุกรูปเลยครับทำเวลาหน่อยหมดทุกรูปเลยหลวงพ่อเปิ้นนิมนต์ทุกรูปเลยครับทำเวลาครับเดี๋ยวเราจะได้ปรึกษาหารือท่านพระครูชนประธานเพื่อจะได้แจกแจงงานสักกรรมปั๊บสวด เบิกเนตรนี่เป็นใบนิมนต์ตัวเลยเนอะ นี่นะเป็นใบนิมนต์วันที่18ตัวเนอะตนได้ปั๊บสวดไปก็เอาใส่ย่ามเราไปฝึกสวดตั้งแต่วันผูกไปเนอะแล้วก็วันที่18เอาตัวนี้เป็นใบนิมนต์เลยนะครับนิมนต์มาสวดด้วยกันเอาจะเข้ากรรมก่อน3 วัน เข้ากรรมเตรียมงานนั่นนะวันที่18 มีนาปั๊บสวดนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เอามาถวายตาลปุดเลยนะครับตาลขาดไปเลยอันนี้เอาใส่ไปฝึกสวด ทำเจ้าวัดเจ้าเย็นแล้วก็อีก4 เดือนเรานัดหมายกันที่นี่เอาตัวนี้เป็นใบนิมนต์เลยเนอะสวดแม่เจ้าก็หันหน้าท่านพระครูชนละสวดแมลงก็หันหน้าท่านพระครูชนละที่18 มีนามาปะกันอันนี้นะครับเนนวัดพระสิงห์ตัวเนนท่านพระคุณเจ้าวัดฝ่ายหินนิมนต์ครับเนนท่านพระครูฮับแทนไปเนนวัดฝ่ายหินพระคุณเจ้าวัดฝ่ายหินสามเณร3ตุปิหนุ่มตุปิสมัครอาจารย์สมัครแล้วก็สามเณรณัฐพลสามเณรวัดฝ่ายหิน3 รูปแล้วกำเดียวช่วงก่อนตะวันขึ้นนี่ก็จะมีการได้ถวายเครื่องบวงสรวงเทวบุตรเทวดาก่อนตะวันขึ้นก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อ่านองค์การทั้งปุ้นนะครับ
บางท่านก็ว่าเฮาบวงสรวงอย่างนี้เป็นจะใดเพราะว่าในทางพุทธศาสนานี่ก็เปิดว่าพลีกรรมนี่มี5อย่างญาติพลีสงเคราะห์ญาติอาติพลีตอนรับแขกบุพเปตพลีอุทิศบุญให้ญาติราชพลีก็คือการได้ช่วยราชการเสียภาษีอันนี้เทวตาพลีทำบุญอุทิศให้เทวดาอารักษ์คือเฮาได้จัดการจัดงานเฮาก็แปลงเครื่องบวงสรวงปูจาตั้งแต่แม่ธรณีเจ้าติเทวาอารักษ์ครับถ้าเฮาเอาไปจำไว้บ่ฮ้องเปิ้นมาก็เหมือนคนเฮาน่ะเฮาเอาตั้งของกินไว้บ่ฮ้องเปิ้นมากินไผจะมากินเปิ้นบ่ฮ้องเฮาลูก อันนี้ก็ต้องมีการอ่านองค์การอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้ตู้เจ้าปิดท้ายนานเจ ได้โดยเปิ้นเนาะเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปั่นปอนนะครับนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้ขึ้นยาถาครับเน้นลูกเน้นเตรียมน้ำหยาดให้หลวงพ่อลูกเน้นตรวจน้ำให้หลวงพ่อน้ำหยาดให้หลวงพ่อโอ้เน้นกวดเนี่ยนี่คือตัวหรอกวดศาลาตัวหรอญาติโยมก็ฮับปอนด้วยกันเนอะอาจารย์ท่านพระครูสันติเจติยากรได้ทำบุญวันอายุวัฒนมงคลวันนี้ครบรอบ66ปี45พรรษาท่านอาจารย์ท่านพระครูฟังรายการตลอดทุกช่วงได้ยินความเคลื่อนไหวกินตานติ้นในเข้ากรรมติ้นในตุลุงยองประกาศงานต่างๆหลวงพ่อเพิ่นก็ฮู้อันนี้ก็เป็นเนติแบบอย่างของครูบาอาจารย์นะครับก็แห่มสกรรมหนึ่งช่วงที่รอเน้นเอาน้ำหยาดมานี่ก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์เฮาถ้าแจ้งดีขวายงามแล้วก็ลูกเนนก็ดีคนหนุ่มคนกำตู้หนุ่มตู้น้อยก็จ่วยยกสัมภาระครูบาสังฆะทนเท่าทนแก่เอาไปไว้ที่รถตั้งลุ่มนะครับถ้ารถมาแล้วถ้ารถบ่มาเตื้อก็เอาไปฝากไว้ที่เต็นท์ที่ข้างโรงเตรียมตู้ลุงเล็กนะครับเอาไปเก็บตรงนั้นก่อนตรงนั้นนี่บ่ได้เติกตาศรัทธาต่อใดเพราะว่าเต็นท์นั้นนี่เขาก็ก้อยร้อนแล้วงานชัดโยมทยอยปิกเขาก็ร้อนก็ได้อยู่นะครับก็บ่ร้อนเพราะว่าโยมเปิ้นมาเพื่อจะได้หันเปิ้นนอนกันยังได้มีไหนเปิ้นเข้ากรรมกันเอาไว้หันก่อนมาร้อนเถอะอีนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันนะครับเอาเก้าอี้ลงถึง2ข้างศาลาส่วนหูปที่โยมจะถวายนี่ก็ได้ย้ายมาที่แม้คันใดที่หลังครูบาท่านอาจารย์จำนันนั่งนี่นะครับแต่นตัวนั้นเขาก็ย้ายหูปเตะนี่ออกเพื่อลงแล้วก็ช่วยกันเนาะอันใดที่จะดีอย่างงามเขานึกถึงเป็นเหมือนบ้านเขาเหมือนวัดเขาอีกก็แล้วกันวันนี้ทุกรูปครับครูบาอาจารย์สถานที่นี้เหมือนเป็นจะต้อนรับญาติโยมซึ่งเป็นโยมอุปถากครูบาอาจารย์ทุกรูปก็แล้วกันเสมือนว่าเนี่ยจะได้ให้ดีงามก็นิมนต์เมตตาครูบาอาจารย์ช่วยกันเนาะแล้วก็ครัวของนี่ก็นิมนต์นะครับตั้งหลังนี่ยกย้ายจัดแจงเอาไปตั้งโต๊ะที่โรงทานยาของตัวลงเล็กนะครับอันใดที่เอาไปก็เอาไปแต่ว่านี่ขนาดเน้นแล้วนะครับบางชิ้นก็ยังจะได้บูดเน่าอยู่หั่นได้จะนักที่โต๊ะที่อันเป็นปูนนะวันนี้ต้องเอาใส่ถุงดำไปเห็นละยะแทนที่แต่ว่าโยมจะได้ปิกไปเอาไปกินที่บ้านสบายคือโยมเพิ่นเลิกจากงานเฮาก็แรงแล้วยะเพิ่นไปเพิ่นบ่ต้องเซาะเขาแรงนะยะ
วันนี้ช่วยกันนะครับเนาะคือหูกับเอามาเลยหูกับเอามาเลยนะครับต้องให้ไผ่ได้บอกเขาก็อัตโนมัติเลยนะครับเนาะช่วยกันกรรมนะครับครับนิมนต์ครับ ยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพิติโย วิวันจันตุสัมปันโลโกวินาสันตุมาเตมปังวันตาลายโยสุขิติขายุโกภวัตภิวันตานาสิเลสนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวันตันติอายุวันโนสุขังภะลังยุวัฏตะโกอันตนาวัตตะโกสิลิวัตตะโกยัสสวัตตะโกภะละวัตตะโกวันนาวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภัยยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาภิวินัสสันตุจเตสัสสะจยสิทธิตานังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุตติจะยัสวาสัตวัตสัจอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตนิมนต์ครับไปตามอัธยาศัยครับเบิดช่วงฟังธรรมกับนิมนต์นะครับทุกรูปต่างหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินกับท่านพระครูจรทานพิทักษ์ตลอดจนถึงคณะทำงานจะได้ถวายทุกรูปเลยนะครับที่มาเข้ากรรมเบิดช่วงฟังธรรมนิมนต์นะครับทุกรูปเวลา10 โมงนิมนต์ขึ้นมาบนศาลาทุกรูปที่มาเข้ากรรมรวมจนถึงเนนตัวเนอะจะไปลืมนะครับเบิด10 โมงก็นิมนต์นะครับจะถวายเป็นก้าพาหนะทุกรูปเลยนะครับก็ในส่วนของกองอำนวยการช่วงเจ้าก็ขอนิมนต์ตุลุงยองท่านชัยวัฒน์ไปฉันข้าวต้มก่อนแล้วก็นิมนต์ท่านมหาสมชาติได้ขั้นรายการก่อนที่ตุลุงยองจะได้ต่อ
นะท่านมหาสมชาติข้าวต้มมาหรือยังบายบายยังไม่มาก็ทำงานไปนะครับทำงานกันไปทำงานกันก็ขยะที่อยู่หลังนี่เราก็ควรจะเอาใส่ถุงดำหมดเลยเนาะบ่ให้มันได้ส่งกลิ่นขยะที่อาหารที่ในเต็นท์แต่คืนโยมนอนก็ให้ดมไปตัวน่ะโยมไปช่วยกันเนาะโยมแม่บ้านเก็บเลยโยมใส่ถุงดำเก็บเลยโยมมานอนช่วยกันเลยเสมือนบ้านของเฮาช่วยกันเลยเอาบุญตรงนี้เนาะเอาบุญด้วยกันช่วยกันเศษอาหารถ้าเป็นข้าวเขาก็เอาใส่ถุงขาวถ้าใส่ถุงดำเขาจะเอาไปขว้างเสียดายข้าวนั่นก็เดี๋ยวเอาไปถ้าเป็นขิงนั่นก็เอาไปให้ตุลุงเล็กเห็นเนาะขิงสดขิงแก่เอาเข้าโรงทานยาของตุลุงเล็กเห็นเลยเป็นขิงผงเนี่ยอย่างที่เป็นในกลุ่มสมุนไพรก็เอาให้ตุลุงเล็กไปหมดเลยเนอะเอาให้ตุลุงเล็กเป็นอย่างที่เป็นประเภทสมุนไพรเปิ้นเอามานักขิงผงขิงสดนี่นะก็นิมนต์นะครับช่วยกันเนาะแล้วก็ส่วนเก้าอี้นี่เดี๋ยวจะปรับในศาลานี่เขาจะเฮือปั่นปอนตั้งลุ่มนะครับตั้งบนนี่ก็จะเป็นที่ฟังธรรมถ้าเขาเฮือโยมเปิ้นมาตานบนนี่บึดเขาก็ได้ขนครัวไปมันจะได้เพี้ยวหาเหมาะอีนะก็บึดก็เฮือไหวอย่างเดียวที่ศาลานี่ให้โยมมากราบมาถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ตนที่จะได้เป็นเจ้าปอนนี่ก็ล็อกตัวไว้เนาะนิมนต์ตนท่านอาจารย์อรุณเนาะอาจารย์อรุณมาเป็นเจ้าปอนที่นี่จะเอารูปใดเปลี่ยนก็นิมนต์อาจารย์อรุณไปปรึกษากันเองเนาะถ้าอาจารย์อรุณแบบมีเปื้อนก็ได้ปั่นคนเดียวลากเงานะครับอันนี้เจ้าปอนนิมนต์อาจารย์อรุณวัดโสภณารามนะครับเวลาโยมเปิ้นมาต้านอย่างต่างๆอีนะครับก็สถานที่ปั่นปอนก็ปรับลงไปตั้งลุ่มก็เดี๋ยวแหมสักกรรมขวายมาหน่อยถ้ามีเจ้าบ้านเปิ้นมาหลายหมู่พ่อใจมาหลายเฮาก็จะได้อาราธนาได้เอาพระเจ้าเข้าไว้จันลุ่มนะครับจันปืนขององค์พระธาตุนี่นะครับตั้งปูนไม้พร้อมหรือยังเอาไม้ไปแล้วก็ลองเอาไม้เตียวไปปุ้นพอท่านมหาที่ท่านพระโคชนที่เพื่อนจะอันเจบวงสรวงพรีกรรมปุ่นเทวตาพรีลองเดินไปต่อยไปที่ปุ้นถ้าเสียงไปก็บึดถ้าบึดตะวันใกล้จะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวท่านพระครูเพื่อนจะอ่านองค์การตั้งปุ้นทำไปเนาะโยมเพื่อนตั้งใจแล้วเพื่อนอุตส่าห์ซื้อมาได้ครับอาจารย์เตียวไปแวดถาดร้อนแวดถาดเลยเตียวมาตั้งเพศแถมฮัลโหลแวดถาดเลยเตียวไปตั้งหงลงเตรียมตุลุงเล็กทดสอบที่ตุลุงเล็กเนี่ยตอนนี้ตรงโอเคพระไตรทดสอบที่เดียวกันทดสอบเสียงจะอุกอิกหน่อยมุมนี้ได้ทดสอบเอาเฉพาะมุมที่เปิ้นอาจจะบวงสรวงเนาะทดสอบตอนเนี้ยเนาะตุลุงแดงนิมนต์เลยไปตัวนิมนต์เจริญพรสถานญาติโยมถวายความเคารพครูบาอาจารย์แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนาะวันเกิดวันที่16เนาะของอันหลวงปู่ท่านพระครูสันติเจติยากรแต่ว่าทำบุญวันนี้ทำบุญล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะหลวงปู่ก็เมตตาพระลูกพระหลานเนาะได้มาเป็นประธานสงฆ์โดยเมตตาของหลวงปู่บ่มีกิจบัณฑิตดีการนิมนต์สักอย่างศรัทธาทั้งหลายเป็นจตนาบุญของลูกของหลานที่ได้ร่วมปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ผู้มีศีลอันงดงามจริยวัตรอันงดงามเป็นบุญของเฮาแท้ๆอะโวคาโดตีข้างอันเจดีย์นี่เนอะครูบาอาจารย์มาฮับเอาไปได้เลยนะครับเนอะ
เอาไปฝากญาติโยมทางบ้าน ก็เดี๋ยวก็จะเอายกไว้บนโต๊ะเนี่ยให้ญาติโยมเพิ่นได้เอาไปเนาะอะโวคาโดนี่ราคาแพงเนอะราคาแพงแล้วก็เป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมศรัทธาญาติโยมเพิ่นเอามาอันนี้เพิ่นเอามาบวงสรวงค่ะตุลุงบ่ใจกะโอ้เขาเอามาถวายตุลุงแดงเปิ่นก็นึกว่าอันเอามาบวงสรวงเนอะครูบาอาจารย์มาฮับเอาอะโวคาโดนี่เลยนะครับเนอะที่สำนักงานตุลุงเล็กนี่ฟรีเอาลงเตรียมตุลุงเล็กผมก็ขอยักสักแก่นก่อนเอาโอ้ผมเอาแก่นใหญ่เลยละอะโวคาโดเจ้าของลงเตรียมก็เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้กันนะนี่เหรอเบอร์โทรของตุลุงเล็กเอาเบอร์โทรไว้มีงานอย่างเด้อครูบาอาจารย์ใจบริการตุลุงเล็กได้ศรัทธาญาติโยมถ้ามีงานมีการอย่างติวัดติวาเนอะติดต่อผ่านตังตุลุงยองก็ได้ถ้าบ่มีเบอร์โทรตุลุงเล็กก็ติดต่อผ่านตุลุงยองจะเสียการติดต่อผ่านน้อยหนึ่งเนอะ โอ้น้ำเต้าหู้คนละถุงครูบาอาจารย์ตอนนี้เขาต้องช่วยตัวเองเนาะดูแลตัวเองจิมเนอะไปเอาน้ำเต้าหู้คนละชุดกระเดียวมันจะเย็นไปครับกระเดียวมันจะเย็นมันจะจางไปนะมาครับเอาน้ำเต้าหู้ก็เดี๋ยวจะได้เพี้ยวได้พัดด้วยเพี้ยวพัดบริเวณตรงนี้ด้วยครับไปคนละชุดรับผิดชอบตัวเองไปเนอะเอาโยมจากตั้งใดบอกหูตะกี้อาจารย์อนุโมทนาบุญกับเอาอันรายชื่อมานี่เนอะท่านครูบา40,000เนี่ยนะหอบฝากหอมมาเนอะศรัทธาญาติโยมเจริญพรเนาะเจริญพรสดาสาธุชนกำลังทยอยขึ้นมาแล้วเนอะวันนี้เปิดขึ้นมากันเจ้าครูบาอาจารย์ก็จะหีบทำความสะอาดเนาะวันนี้น้ำเต้าหู้เนาะน้ำเต้าหู้ปลาท้องโกปลาท้องโกพร้อมนะเอามานี่ชุดหนึ่งเนอะก็เดี๋ยวบ่ได้นะนี่ ป้อนานท่านองซักนางอำนวยดวงสิงห์ธรรมเนาะบ้านแม่ห้อยเงินไตเนาะปออุ้ยมียอดคำป่าแม่ห้อยเงินไตโยมที่เปิ่นเอาน้ำเต้าหู้มาจ้ะเนาะวันนี้ก็มีน้ำเต้าหู้เนอะครูบาอาจารย์อนุโมทนาบุญกับโยมเนาะบัดได้จองมาก่อนบัดได้แจ้งมาก่อนแต่ประการใดเนอะโอ้น้ำเต้าหู้วางอยู่บนโต๊ะฮั่นเนอะน้ำวางอยู่บนโต๊ะฮั่นก็เป็นมาด้วยบุญเนอะมาด้วยสายบุญแต่สถาก็คงจะฟังจากโอ้โยมนิดหน่อยแสนอ้ายน้ำเต้าหู้ปลาท้องโกพร้อมครอบครัวเปิ่นเนาะถวายน้ำเต้าหู้แด่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมติมอนพระศรีสองเมืองเจ้าวันนี้อนุโมทนาบุญกับศรัทธานับบุญที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเอากำลังวังชามาให้พระสงฆ์องค์สังฆะที่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ในเจ้าวันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เนอะบุญกุศลที่โยมนิดหน่อยแสนอ้ายพร้อมครอบครัวญาติกาพี่น้องจุภูจุคนได้จัดได้เตรียมมาจัดหามาอย่างตั้มน้ำเต้าหู้ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีพละกำลังมีสุขอนามัยมีพลังกายพลังใจแข็งแรงปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเนอะน้ำเต้าหู้นี่ก็จะเป็นกำลังของครูบาอาจารย์เนาะของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นทำการทำงานอยู่ตอนเจ้านี้ตอนนี้ข้าวต้มยังบ่มาเด้อก็เอาเต้าหู้ไปก่อนเนอะอาจารย์เอาเต้าหู้ไปก่อนกับปลาท้องโกเนาะผมก็เคยฉันเหมือนกันนะแต่กำไม่อยู่ แค่เดียวจะยักไว้โอ้จะกลับแล้วกะไปเลี้ยงน้ำเต้าหู้อ๋ออยู่พะเยาอันนี้ลูกเชียงใหม่มาโอ้ซื้อระหว่างทางซื้อมาโอ้ได้ยินจากไหนหู้ว่าเปิดปฏิบัติธรรมฟังตลอดโอ้ยอมนิดหน่อยเป็นแฟนครูบาอาจารย์ครูลูกครูองค์เนาะได้กราบครูบาอาจารย์ยังเจอท่านอาจารย์แล้วยังท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.เนาะคลื่นสีขาวอยู่ทางบนท่านเนอะเนี่ยอันตมาจะยักไว้ก่อนนี่เปิ้นจะไปหาลูกที่พะเยาเนาะโอ้มีลูกเฮียนมหาลัยแล้วโอ้เท่าแล้วเหรอโอ้พอหน้าอย่างกระสาวน้อยนี่โอ้เท่าแล้วแล้วเอาป้อนจากอาจารย์นี่ครับอาจารย์อยู่บันไดนั่นท่านพระครูอภิวัฒน์นะไปได้แล้วเนาะโอ้ปะแล้วเนาะโอ้เอาละเดินทางโดยสวัสดิภาพเนอะ
อ๋อเดี๋ยวจะฝากอันนี้ไปให้หลานสาวกับหลานสาวก็หลานเบาเฮียนอยู่โอ้หลานสาวเนาะปีอย่างแล้วโอ้แสดงว่าแม่ก็เท่าเต็มทีแล้วนี่พ่อแม่ก็เท่า47โอ้ดูอย่างหน้าบ่ถึงนะ47เนาะถึงแม่ถึงปอจะไปเยี่ยมลูกสาวเนาะวันหยุดเปิ้นก็จะป้าไปแอวกะโอ้เปิ้นเฮียนคณะอย่างโอ้เป็นคนหมอแหมซ้ำโอ้ดีนี่คือขายคืนสีขาวอันนี้แม่เปิ้นเนอะคุณปอมาครับปอมาครับคุณปอแม่เอามือมาโอสาธุเนอะคุ้มครองอันนี้ฝากไปให้หลานสาวมีคนเดียวโอ้ขอให้เปิ้นได้เป็นหมอเนอะเป็นเปิ้นได้เฮียนหมอก็เป็นหมอแล้วกันเนาะฮะเฮียนหมอเกี่ยวกับอย่างก็ตะกี้ว่าอย่างก็หมออย่างก็โอ้ทันตแพทย์นี่รวยนะอันนี้วางแผนอนาคตไว้ดี ทันตแพทย์มาเดียวเนี่ยโอ้เปิดมันมีเทคนิคอย่างเยอะเปิดต้องเรียนเพิ่มเติมแหมเยอะเนาะฟันมาเดียวหลักฟันป้อมอะไรอย่างต่างๆนี่เปิดทำได้นั่นแน่เสี่ยงนักนะวันหลังก็ถอนคืนนักนะโอ้ดีละเนาะสู้กันอีพ่ออีแม่เป็นข้าราชการวุฒิเนี่ยอย่างกันทำนาทำให้เนี่ยนะท่านพระท่านพระครูชนรับประทานพิทักษ์กะ ตุลุงแดงตุลุงแดงนี่มีหลานเป็นหมอหลายคนแล้วเนอะแต่ว่านี่หมอเภสัชวันนี่เภสัชกรอยู่นี่ดีละโมทนาบุญโดยเนอะสาธุเดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพตุลุงแดงหลานจะไปแล้วเนอะไปละโอเคจะเอาใส่เลยอีแม่ใส่เลยเดี๋ยวมีเวลาก็จะอึกหลานเป็นเฮียนหมอเป็นทันตแพทย์ไผ่เขี้ยวเว่าวเขี้ยวเป็นแมงวันนาแจงมาติตุลุงแดงเนอะถ้าประครูชนละทานพิทักษ์หลานเป็นเฮียนหมอเป็นทันตแพทย์หลานสาวเป็นทันตแพทย์อยู่มหาลัยมอพะเยาเนาะดีใจตัวตุลุงแดงมีหลานเป็นคุณหมอแล้วขอบคุณอีแม่มาดูแลพ่อกอยครูบาอาจารย์วันนี้พระมหาเถระลูกใดบ่หัวเนอะเป็นบัดเดียวนี้เป็นพระหนุ่มเน้นน้อยกัน จ่วยกันใหญ่โตจัดสถานที่ตุลุงแดงนี่ก็กวนเล่นน้ำตั้งบ่าเจ้าละอีปอยอีแม่ตะวาเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนเฒ่ามาบ่มีตีนังแล้วก็เขาบ่ได้กวาดได้ปัดบ่ได้หดน้ำหลอบองค์พระธาตุนี่นะตุลุงแดงวันนี้หดน้ำล้างน้ำเรียบร้อยเนื้อขอพี่น้องหมู่เฮาถ้าจะขึ้นไปตัดติขอบพระธาตุนี่บัดนี้ใส่เกิบขึ้นเนอะเพราะเดี๋ยวคนเฒ่าคนแก่บ่มีตีนางเพื่อก็จะนั่งหลอบพระธาตุนี่เนาะอันไหนที่จะต้องช่วยกันก็ช่วยเนอะขอบคุณหลายๆครูบาอาจารย์ทุกรูปพระองค์แม้กระทั่งหลวงปู่นะก็ยังกำไม่กวาดช่วยกันอยู่หลวงปู่ก็ยังกำไม่กวาดมาช่วยลูกช่วยหลานพอ จัดสถานที่กันอยู่อันนี้ปูจาเลยปูจาแล้วก็เอาไปใส่ในองค์ฮะเนอะแม่คุณหมอปอคุณหมอจะไปหาลูกดีใจตื่นแต่เจ้ามาฝั่งเดินทางมาจากเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะบ้านอยู่ใกล้ๆวัดตุลุงแดงว่าจะเป็นโยมของตุลุงแดงเนาะได้รับทราบข่าวว่าตุลุงเปิ้นมาดูแลพอกอยงานการพัฒนาการก่อร่างสร้างแปลงตีม่อนพระศรีสองเมืองประกอบติดตามลำโดยซื้อน้ำตองหูมาถวายโยมนิดหน่อยโยนนิดหน่อยจื่อเปิ้นจื่อนิดจื่อหน่อยเนอะอายุหนักแล้วอายุ40 ปี วันนักเท่าใดนะหน้ายังครับเป็นสาวน้อยอยู่นี่เนาะแต่มีลูกเป็นคุณหมอแล้วศรัทธาสุขภาพกายสุขภาพใจดีเดินทางปลอดภัยเนอะช่วงเจ้านี่รายงานบรรยากาศตังบนดอยคือศรัทธาญาติโยมได้รับทราบภัยที่กำลังเดินทางจะมาอยู่แจ้งมาหลวงหน้าก็ได้เนอะช่วงนี้ก็จะเปิดสายไปด้วยไปตัวจะอีกกันแล้วกันภัยที่จะอยากจะปูจาพระธาตุพระดอกไม้ปูจาดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้าเนอะภัยที่ได้ปลูกเฟื่องฟ้าที่พระธาตุสีสองเมืองก็จะ
จะได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะบ่ได้ปลูกเล่นๆเนอะถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ดอยนางแก้วกับม่อนพระศรีสองเมืองก็เป็นเนื้อเดียวกันนะสถานแต่ว่าศาลแม่นางแก้วจะอยู่ทัดจากนี่ไปหน่อยจะต่ำกว่านี่หน่อยม่อนตรงนี้จะเป็นม่อนที่สูงเป็นสันปันน้ำพอดีนะไปทางเชียงใหม่ก็ทางทิศตะวันตกไปเชียงใหม่ทางทิศตะวันออกก็เป็นเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้ต่อไปเนี่ยสัญลักษณ์ที่จำกันง่ายๆก็คือทหารดอกเฟื่องฟ้างามๆนั่นนะเป็นเทิมดอกเฟื่องฟ้าทั้งหมดนั้นนะอันนั้นก็คือม่อนพระศรีสองเมืองศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่อยากจะร่วมบุญกับครูบาอาจารย์เนอะที่เดินทางมาแล้วจะเป็นห้อยหอมตะวานี่ก็นักหนาเนอะศรัทธาทั้งหลาย3 ต้น100เขาปูจา100นี่ก็จะได้ดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นเขาจะเอาสีหยังก็ได้เนาะก็คละสีกันไปก็ได้หรือว่าแล้วแต่ครูบาอาจารย์เป็นก็จัดซื้อมาตามออเดอร์ที่ว่าเป็นต้องการนะจะปลูกเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็เป็นสีเนาะสีขาวเทิมนี่สีแดงเทิมนี่เป็นจั่นขึ้นไปก็อู้กันว่าจะนั่นเนาะก็จะได้งามสถานสีขาวสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีม่วงเนาะตุลุงว่าใครได้สีเขียวก็สีน้ำเงิน ถ้าไผ่เพาะสีเขียวกับสีน้ำเงินได้ก็แจ้งจิมเนอจะไปซื้อ มีหลายสีเนาะเลือกเฟื่องฟ้ามีหลายสีเป็นราชินีของดอกไม้จะเอาเป็นดอกไม้ประจำม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่ต่อไปไผ่มาบูชาม่อนพระศรีสองเมืองมาคารพสักการะบูชาที่นี่ติดไม้ติดมือโดยดอกไม้เฟื่องฟ้าเนาะก็จะงามเต็มเทิมนี่นะศรัทธาหลังจากนั้นทำมันนักมันหลายเพิ่นก็จะปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเตี้ยตังเชียงใหม่ปลูกไปตังเชียงไฮ้เป็นเส้นทางที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยดอกเฟื่องฟ้าเนาะอันนี้คือเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ที่จะต้องการที่จะปลูกดอกเฟื่องฟ้าตลอด2ข้างทาง2เส้นทางนี้ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันเนอะช่วยกันจัดสถานที่อยู่เพื่อจะรอตอนรับศรัทธาญาติโยมแล้วก็จะประกอบพิธีในช่วงของตอนเจ้าเนาะมีทักษิณากับหลวงปู่เนาะหลวงปู่ของศรัทธาทั้งหลายของคนทั้งโลกเนาะหลวงปู่ทองหลวงปู่ทองหลวงปู่พรหมพรหมยานเถระเนาะจันพรหมพระราชาคณะจันพรหมถือว่าเป็นจันที่สูงเนื้อศรัทธาทั้งหลายจะเป็นจันสมเด็จแล้วหลวงปู่มีบารมีธรรมสูงมีลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมถือว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดดีได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์หลวงปู่พรหมยานเถระเนี่ยได้แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองเปิ้นทำให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้รู้จักครูบาอาจารย์ผู้มีน้ำมีธรรมมีศีลจริยวัตรที่งดงามศีลจารวัตรที่งดงามกอบจากบารมีของหลวงปู่วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ก็จะทำบุญที่นี่ตัวติดเชียงใหม่ด้วยนะศรัทธามีพิธีทำบุญหลายอย่างเนาะที่เชียงใหม่ก็ทำที่นี่ก็ทำแล้วก็มีโยมที่เป็นโยมอุปถากในการสร้างพระธาตุเจดีย์ก็จะมาทำบุญกับหลวงปู่โอ้เปิ่นฝากมาเปิ่นเป็นสะพานบุญคุณผ่านิดคนอินทรประสิทธิ์เนอะ200 บาททำบุญตันไปหานายสังเวียนยิ่งเจริญจากไข่จากแม่สีแก้วเนาะจากแม่หยังแม่อัมพาแม่อัมพรยิ่งเจริญตันไปหาปอสิงแก้วยิ่งเจริญเป็นอีปอเนาะ100 บาทรวมบุญที่นี่เนาะโอ้เจ้าสาธุเนอะอีแม่เขียนเจออีแม่ท่านนี่เหียเดี๋ยวจะมีไผหู้เนาะอนุโมทนาบุญเนอะบะบึดนี่ถ้าบัดตันอ่านละตุลุงแดงว่าบัดต้องอ่านแล้วนะบะบึดนี่นะก็ตามติดตุลุงแดงว่าพิธีการอย่างต่างๆเนี่ยพิธีการอย่างต่างๆนี่มันจะทีหน่อยสำหรับวันนี้นะศรัทธาญาติโยมที่ฝากให้ฝากหอมมาถ้าเปิดบ่ได้อ่านจะได้ก็เข้าใจกันว่าครูบาอาจารย์ฮับแล้วก็ถือว่าท่านได้บุญได้กุศลแล้วเนอะท่านก็ได้บุญได้กุศลก็อันกล้องมันจะส่องจากกังเพมาทุลุงเขาส่องกล้องมาอยู่มันจะเผยแผ่ไปทางบ้านด้วยเนาะ
ถ้าตั้งปุ่นมันจะหันทั้งหลังนะก็ว่าได้แล้วแต่ตุลุงนะง่ายก็มายุ่งกับเขาเพื่อเขาจะเดินจนต้องมาติงตองอย่างแต่ว่าตุลุง ข้อความเข้าเน้นหนาหน้าก็เหมือนเปิดเตือนนะว่าตอนรับแขกมาเหมือนแล้วกันตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่เก็บกวาดสถานที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เก็บเต้นเก็บอย่างเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เอามากองมารวมกันเนอะเพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่เอาพื้นที่ตรงนี้ที่เปิ้นนอนเปิ้นจำวัดตอนกลางคืนปฏิบัติธรรมกลางคืนต้องเคลียร์พื้นที่เป็นสถานที่ต้อนรับขับสู่ดูแลสถานญาติโยมเนอะช่วยกันอยู่ขณะนี้ข้าวต้มยังบ่มากำเตือตอนนี้เนี่ยการไปก่อนทุลุงทุเอาทุปูทุปีทั้งหลายก็น้ำเต้าหู้เรียบร้อยแล้วเนอะคุณยอมนิดหน่อยได้ถวายเรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วก็ได้มารับได้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายศรัทธาได้เลยเอาถ้าอาจารย์สะดวกก็จัดดูเนอะครูบาอาจารย์โอ้ครูขอตั้งเพศตนนะขอตั้งเพศตนนึงพระปียกไหวก็ฮะเน้นน้อยยกไหวก็ยกโต๊ะครับตุลุงนี่ครับเป็นกู้กับตุลุงนี่เป็นกู้กับตุลุงเน้นน้อยถ้าจะไหวโยร้องพะร้องพะละนั่นนี่ได้กูอย่างนะลูกเด่นนี่เป็นตาหักเนอะวันนี้จะเอาเหอะพระปีสักสาวหรอ อินดูแต่เนาะครูบาอาจารย์ก่อฮักนะบอกว่าบวชเมินเป็นครูบาเจ้าตั้งนาเพิ่นเป็นเจ้าหัววัดตั้งนาถ้าจะมีบุญอยู่พอหูกังไปแว่นี่นะตนบุญมาเกิดเนาะได้มารับใจครูบาอาจารย์หายากเนอะศรัทธาตั้งหลายพระเน้นติดหน้าปองหน้าผิวนี่นะมีสัมมาคารวะเป็นคนขยันเป็นคนบอกขี้อายนี่นะหายากก็มีพระเนนติมาช่วยเนาะจากวัดไฟหินมาช่วยดูแลครูบาอาจารย์ตั้งเครื่องตั้งคอมพิวเตอร์ดูแลแล้วมาช่วยจัดสถานที่แห่งตัวนะอันนี้ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เนาะได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์องค์เนนอย่างเต็มที่ก็ขอบอกขอบใจครูบาอาจารย์ที่เอาได้ปลาลูกเนนมาช่วยการช่วยงานที่นี่เนาะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมบางพ่องก็อยากจะโทรมามาจ่าเนาะกะลิงติงตองมาแล้วกันเดี๋ยวพอกันเนอะศรัทธามาแล้วใจเย็นเนอะกำลังครับเจริญปอนโยมแม่ลิเนาะเจ้าไว้กราบฟังอยู่นะเจ้าดีกาอนุโมทนากับเพื่อนตัวนะเจ้าที่เพิ่มไปตอนถวายน้ำเต้าหู้กาข้าวต้มกานะคะเจ้าน่ะกะดีนะกะเจ้าเนี่ยมีโอกาสจะได้ไปกับเพื่อนเจ้าอนุโมทนาตัวนะเจ้าอนุโมทนาเนาะเจ้าไว้สาธุหับบุญตังอากาศไปเลยเจริญปอนละเปิดสายพ่องไปด้วยพ่องเนาะญาติโยมอยากจะอนุโมทนาบุญกับกันมาเนอะครูบาอาจารย์ก็อยู่ที่นี่จะฝากถึงภัยกับมาได้เลยเนอะท่านพระครูผมพวกกำนันสีทางดีกว่าเป้าเนอะอีป่อมาแล้วยังนี่มาหลายรอบแล้วก็มาถึงวันนะครับวันนี้งั้นพี่น้องต่างบ้านต่างเมืองไม่สวยอย่างขึ้นไปนักแล้วก็สถานที่นั่นตั้งปอกำนันอาจเปิ่นได้จัดชลบไว้ก่อนก็จัดอยู่ตลอดป่ะมีจัดเรียบร้อยแล้วจัดเรียบร้อยโอเคครับเพราะว่าตอนนี้ตีตั้งตลาดเวียงนี่ก็มีรถตู้รถอย่างซื้อกับข้าวกับปลาเตรียมจะขึ้นไปตัวนักแก้วแล้วครับแน่นานแล้วเนาะท่านนะครับวันนี้คนนักน้อยเนอท่านมหานักกะได้กะป้องกันดูแลช่วยกันเนาะป้อเนาะครับผมก็เตรียมพระตีบ้านเนี่ยจะไปบรรจุดีเก่าภาคเกินนะครับดีมาเจ้าอีป่อจะได้ช่วยกันอย่างอื่นตัวเนอะอนุโมทนาบุญกับปกำนันอนุโมทนาบุญศรัทธาสาธุชนปกำนันเปิ่นโทรมาแล้วรถจะมาหลายกันอยู่ว่านะรถเปิ่นจะมาหลายกันอยู่พี่น้องเวียงป่าเป่าปกำนันท่านผู้ใหญ่เนาะเจ้าหน้าที่ต่างราชการครูบาอาจารย์ท้องถิ่นมากันนักศรัทธาวันก่อนก็มาแต่ว่านี่
มากันนักกันหลายนะก็ทยอยกันพ่องก็หันคนนักได้ทำบุญสุนทรทานได้กินได้ทานแล้วเปิ่นก็กลับกันไปถ้าจะอยู่กันประชุมจุมนุมกันนี่นะมันก็จะแบบปลอดภัยแบ่งกันเจริญปอนอูได้เลยเนอะอีแม่เจริญปอนแม่ผ่านนี้ตีอันนี่บัดดีเนาะพ่อมหาเนาะโอ้ผ่านนี้ลำปางบดีกะแม่เจ้าอีแม่พังหูเหลียงเลยตะคืนน่ะโอ้ล่ะเป็นจะได้ฮะถ้าจะได้ไปแปลงเห็นแล้วเดี๋ยวนี่มาหาตัวอู้นี่เนาะดีก็ดีจ้ะโอ้กะตะคืนนี่ก็แบบมันจะนี่มากับดีท่านี้น่ะโอ้เน็ตมันหายจะบดีแม่อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวจะไปเติมอินเทอร์เน็ตให้เปิ่นก่อนอันเนาะสาธุมีกับเพลงโอ้เนาะเดี๋ยวจะไปไปจากกันแม่ก็เลยอยากไปท่านี้อันแต่รุ่นนี้เนี่ยนะถึงจะได้ฟังน่ะนั่นก็ซ่อหาวันนี้กลับมาแหละมาหาแหละเจ้าอีแม่วันนี้บ่แรงก็กลับแล้วเคลียร์การเคลียร์งานช่วยครูบาอาจารย์แล้วก็กลับลูกเด้อเจ้าแม่เจ้าสาธุเนอะไปน้องลำปางเขาก็ได้ฟังไปเปิ่นเนาะดีกันกันหนาวพูดเพศกันหนาวพูดกันหนาวเหมือนกันนะอีแม่อากาศเนาะจะเริญปอนเอาเสียงมาแล้วเอาเสียงมาร่วมบุญละสาธุ0808844173เนอะเบอร์ที่จะโทรมาอูจากกับครูบาอาจารย์อีปออีแม่ทั้งหลายฮับแล้วอูเลยอีแม่เจ้าอาจารย์เจ้าเทพเสด็จเนาะเจ้าเทพเสด็จแต่ว่าแม่ไปก่อนได้กักขันอยู่หรอนากาตักกันแล้วปะกันแล้วเอาชาไปเมี่ยงไฟทันทำมาได้กันสักคนได้ฉันกะอีแม่เขาตักกินก่อนแล้วหรอเขานี่จะลักกินก่อนเปิ่นน้อยนะเพราะว่าครูบาอาจารย์เปิ่นบอก10 โมงเกิงท่านมหาต้องฉันแล้วนะเพราะ11 โมงจะต้องมาเป็นประชาสัมพันธ์แทนครูบาอาจารย์นี่จะได้ก่อนเปิ่นน้อยนึงเจ้าแม่มาแล้วได้บุญแล้วเนาะอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะเจ้าสาธุบุญหักษาเจ้า0808844173จะให้กำลังใจครูบาอาจารย์รูปได้ฝากมาได้เลยเจริญปอนี่แม่ไหว้จ่าเจ้าท่านมหาฟังจากไหนขึ้นได้ดารุณีบ้านลังกาตำบลมันโป่งเจ้าแม่วันดีเจ้าแม่วันนี้เนาะแม่วันดีเทพนมวันนั้นไปแล้วสิแม่วันดีเจ้าวันนี้จะเอาข้าวจีกันไปเนอะวันนี้นะเจ้าดีจะล้อกินข้าวจีเนี่ยกันดีเดี๋ยวป้ากันเนอะแม่เนอะเจ้าเจริญปอนญาติโยมตะวาวันก่อนก็มาวันนี้จะมาแหมนะดีแล้วอีแม่สายนี้จากตังได้แจ้งสถานีที่รับฟังจินเนอะอันนี้บ้านปักนะเจ้าสถานีใดเจ้าแม่ทองใบเจ้าที่เอายำใบเมี่ยงไปวันนั้นนะเจ้าอีแม่ฟังจากสถานีได้อนุโมทนาให้เปิ่นเจ้า104เจ้า104วัดฝ่ายหินเนาะเจ้าเปิ่นจะมีไป2-3 ลำลูกบ่าวคนไปฮับตุลุงเล็กตัวนั่นเจ้าไปฮับตุลุงเล็กตัวแล้ววันนี้ล่ะตุลุงจะกลับแล้วนะวันนี้เอารถกันใหญ่มาหน่อยเนอะเอารถกันใหญ่มาฮับตุลุงหน่อยจะเอาสมุนไพรใส่รถให้ตุลุงกลับไว้แหมหลายเลยเจ้าเจริญปอนบุญหักษาอีแม่บุญหักษา0808844173เน้อสถาโทรมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ได้เจ้าอีแม่แม่สีจันมันให้ส้มตะมนเจดีย์หลวงเพื่อไม่ช่วยเจ้าอีแม่ฟังจากไหนเวียงปะเป้าเรดิโอฟังเวียงปะเป้าเจ้าดีกันเนาะอนุโมทนาบุญกับสถานนี้เปิ่นเนาะอนุโมทนาด้วยที่ผลไปเอาลงทานเอาอย่างไปเนอวันนี้นะเจ้าอีแม่มันมีวัฒนาจะได้ไปมันมีกูน้องจะพูดจะไปทั้งตัวไผ่ก็พอเนอะเช็คพอมีคนมาหลายอยู่ใหญ่ไปหอมบุญตัวเนอเจ้าอีแม่ลองก็ถามกันพอมีคนมาอยู่ก็อาจจะได้มีโอกาสมาเนาะแม่เนาะเจ้าบุญรักษาอีแม่นะ
สาธุสาธุ0808844173เนอโทรมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์เบอร์นี้เนออาตมาจะเป็นสะพานบุญให้เจริญปอนโอ้ตุดไปเห็นแล้วสายลุดไปเนาะเอาใส่ใหม่เนอะเจริญปอนโยมแม่จ้าแม่ขอโมทนาบุญต้ตุลูกเนอตลอดที่ทำบุญวัดแม่นางแก้วเนอโอ้เจ้าแม่อันนี้จากลำปางจ้าแม่จะอันจองพระศรีสองเมียงสัก4 องค์แล้วแม่นางแก้ว2 องค์น่ะตุลูกเนอเจ้าเดี๋ยวเขาเอารวมกันที่ลำปางเองแม่เขาจะเอารวมกันเขาจะจองอันนั้นก่อนแล้วก็อันดอกเพียงผ้า3 ต้น100หันอันของคุณนิ่ม100เนอเจ้าแม่ได้เดี๋ยวเขาแม่ได้เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วแม่เดี๋ยวเอาใส่ตู้ให้อาจารย์เพิ่นแล้วบ่ใจต้นเครื่องฟ้าที่แม่จ้องข้างก่อนน่ะเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้ามาสักการเจ้าสาธุญาติโยมจากลำปางเนอะเจ้าแม่วันนี้ก็กลับละเจ้าแม่ฟองจันอีแม่ก็เป็นห่วงเป็นใยเจริญปอนไว้สาเจ้าท่านจากตั้งได้อันนี้อำเภอดอยเต่านะเจ้าไผ่จ้านี่ดอยเต่าดอยเต่าฟังอยู่นะเจ้าท่านฟังสวากับวันนี้ค่ะจากสถานข้อปริญญาจากสถานีหยังอนุโมทนาบุญจากสถานีลีแม่ตื่นเจ้าดอกตังลีแม่ตื่นเนาะของคุณดารณีนะกาก็ว่าของไผ่เจ้าดีเนาะของคุณดารณีเจ้าน้องจากอนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้าท่านปล่อยบ่ถึงเนาะท่านน้องอยู่ก่อยเนาะเอาใจมาแล้วเหรอเอาใจมาแล้วเหรอน้อมใจไปเนาะท่านเนาะสาธุเนาะอนุโมทนาบุญเนอะเจริญปอนจ้ะ0808844173เนอะศรัทธาทั้งหลายเอาละฮับใส่นี่จากที่ไหนรายงานด่วนที่นี่บัวจานมันหลวงที่นี่เอามูเรื่องมันโมทนาตัวเด้อแม่ก็ได้ไปแม่ได้ไปเจียงอย่างนั่นกะอีแม่ฟังจากสถานีใดเจ้านี้เด่นดินทีละนา103เจ้า103คนของคุณดารณีเนาะเจ้าดีเนอะฟังไปเนาะแม่เนาะอนุโมทนาบุญด้วยเปิ้นเนาะหนาวก็เจ้าพุ่นเจ้าหนาวมาหารักษาเนี่ยรักษาตัวเด้อเจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่เหมือนกันเนอะฮับแห่มสายจากลำปางแหมสายจากลำปางว่าจังได้ฮับแล้วเนอะยายแก้วกะครับหลวงกรรมครับเจริญปอนว่าจะได้ว่าจะได้ครับพอหลงมันหันตู้เจ้าวันร้อยกายใส่ถึงมันดักกะว่าไอ้หลงเนอะบอกไอ้หลงว่าตู้ลุงกึดเติงหามึงบ่เฮ้ยเนอะเขาหนุ่มไปตู้มือ2 พอครับหมดข้าง2 แกนเดี๋ยวจะมันนั่นกะมันน่าฮักมันมาเป็นหมามีบุญนะดีแล้วเนอะกระบุญกุศลนะครับเนอะสาธุวันนี้ผมก็เดี๋ยวขึ้นไปดีนะให้ฝากนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับลุงกำนั่นนี่นะละอุทยานทำไว้ให้เปิ่นอาหารป่าอาหารมาไปเพียวพัดตัดหญ้าเนอะศรัทธาอันนี้ก็เป็นคนใจบุญช่วยเหลืออาตมาอยู่ที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีก็ขอให้โปรแกรมและครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเนอะมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปเจริญปอนโปรแกรมจากลำปางสายตะกี้อาตมาฮับบัตันมันลุดไปเนอะศรัทธาโทรมาแห่มใหม่ตอนนี้ศรัทธาก็ทยอยมากันเรื่อยๆเนอะก็ทักทายศรัทธาจะปูจาอายังมาหาครูบาอาจารย์เนาะถามเปิ้นใดเนอะเจริญปอนจากที่ไหนรายงานตัวรายเจ้าธรรมโอจากแม่บุญศรีประตาทางดงเจ้าฟังจากสถานีได้อนุโมทนาให้เปิ้นจิมขึ้น104เจ้าขึ้น104เจ้า104วัดฝ่ายเห็นเปิ้นจะมีงานวันที่9นะอีแม่
วันที่เก้าตันพระป่าบำรุงอันสถานีเนาะช่วยกันอาตมาก็จะไปเจ้าอนุโมทนาจะให้พ่อครูเนิ่มไม่มาได้ขึ้นไปเจ้าสาธุเป็นกำลังใจให้แต่ตัวเนื่องพระครูเนิ่มมันหนาวเจ้าขอบคุณแทนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เด้อเจริญพร08088444173เป็นเบอร์ที่จะโทรมามาจากกันเนอะครูบาอาจารย์อยู่นี่ทุกรูปทุกองค์เนอะศรัทธามาครูบาอาจารย์ได้ยินหมดเนาะก็อนุโมทนาบุญกับโยมญาติโยมทุกท่านทุกคนเนอะเจริญพรรายงานตัวแล้วก็สถานีที่ฟังชิมเนอะเจ้าโยมพิสมัยเจ้า104วันที่8ตุจะไปนอนปุ้นคืน1วันที่9ตันพระป่าด้วยเปิ่นเนอะนี่เพราะว่าจะได้มาช่วยตุ้งหยองว่าน้องต้องการคนช่วยเพราะว่าเมื่อคืนน้องต้องการรายการสดเจ้าโดยท่านเนาะแล้วก็เจ้าตอนเราจะจัดกันประมาณถึงกี่โมงถ้าบอกวันต้องไหวล่าให้เขานะเจ้าได้บ่ไหวกันละเนาะบ่ไหวจะหาบได้จะได้กันละแล้วเนาะเอาไว้แล้วเพราะว่าเราต้องตื่นเช้าเนาะเจ้าประชาสัมพันธ์น้อยกันแล้วกันเนาะวัดฝ่ายหินจะมีงานพระป่าเพื่อจะสนับสนุนเนาะที่เจ้าที่ท่านสมชาติจะมาเนาะคือว่าอาจารย์มากันทั้งหน้าพวกสำหรับข้าวปลาอาหารภาคทหารนี่เนาะก็เตรียมไว้เยอะมากนักแล้วกันเนาะสำหรับครูบาอาจารย์เนี่ยต้องเตรียมไว้ประมาณ50รูปเจ้าจะใครต้องการจะรวมด้วยช่วยกันก็บอกเนาะมีเวลาแหมหลายวันหลายนี่อยู่จะประชาสัมพันธ์บอกกันไปเรื่อยๆเนาะสาธุเนอะโยมพิสมัยจัดรายการไปโดยเป็นคนใจบุญสุนทรทานเนอะขอบคุณเป็นกำลังใจกันเนาะเจริญพรเนอะงานขอประชาสัมพันธ์งานที่จะมีที่วัดฝ่ายหินน้อยเนอะศรัทธาทั้งหลายวันที่9เนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะไปร่วมโดยช่วยกันเพราะว่าเป็นสถานีเครือข่ายที่ทำให้การออกอากาศอย่างต่างๆเป็นไปได้ถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็มีเรื่องราวที่จะต้องช่วยเหลือกันหลายอย่างอาตมาก็จะเดินทางไปวันที่8จะไปนอนโดยปุ้นวันที่9รวมงานวันที่10ก็จะเดินธุดงค์ออกมาจากเชียงใหม่พดไปทางเมืองชัยปราการเมืองฝางพุ่นนะแต่ว่าออกเดินทางธุดงค์แต่วันที่2 มกราจะออกจากลำปางมาทางวังเหนือมาถึงไหนก็ถึงหั่นวันที่8ก็จะนั่งรถไปที่วัดฝ่ายหินเลยเนอะปะกันพุ่นอีแม่ได้เลยอสม.แม่แจ่มวัดสายเจ้าเลยกะเจ้าฟังอยู่ด้วยเจ้าฟังถึงบ้านอีแม่บอกจะไปอย่างไรเจ้าเสียงแห้งเมื่อระหว่างเป็นวัดกะเป็นกดไหลย้อนจ้ะกินข้าวเกี่ยวเรียกเนอะกดไหลย้อนในบางแต่เขากินข้าวห้าวไอ้แม่เขาก็เหมือนกันได้ปล่อยหูถึงอุ่นเจ้าฟังแช่แป้นเจ้าฟังอยู่บ้านก็ได้บุญละไอ้แม่เฮ้ยบ่เป็นยังมาบ่ได้ก็หอมทั้งอากาศมาเนอะสาธุบุญรักษาหายเป็นวัดเร็วๆอีแม่เป็นกดไหลย้อนไผมียาดีบอกจิมเด้อสาธุเจ้าขอประชาสัมพันธ์หน่อยหนึ่งเนอะประชาสัมพันธ์ตะกี้โทรมาแห่ใหม่เนอะประชาสัมพันธ์อันบะเดียวนี่ถุงขยะเนอะถุงดำที่ไผ่ที่บ่ขึ้นมากำเตือนนะอยู่แถวลั่นก้าอยู่แถวหน้าตลาดอยู่หน้ากาดอยู่หน้าเซเว่นต้องการถุงขยะขนาด20 คูณ 30เอาตะเฮือตุลุแต่ใดก็เอามาเนาะแต่ใดก็เอามาสัก 2-3 แพ็คก็ได้เนาะแล้วก็ทูบหอม
1ห่อเนอะทุกหอมอย่างดีแหมครับ 1ห่อว้าตุลุงนี่อย่ามาตัวใจอยาก อย่าเอาอย่างดีเอาตามนี่เนาะสถานะถุงขยะขนาด20 คูณ 30สักแพ็ค2แพ็คแล้วก็ถูกหอม1ห่อเนอะเจริญปอนโอ้ตะกี้ก็ฮับบัตันแหมะสถาก็พังวาง โทรมาแหมไม่จะไปใจอ่อนนะใจเย็นใจจุ่มเพราะว่าต่างเพศก็มีงานหลายอย่างเนอะอันก็ประชาสัมพันธ์ไปตัวฮับสายไปตัวอีปล่อยแม่เขาตมมาแล้วเนอะครูบาอาจารย์ตู้ลุงยองนี่เอาก่อนเปิ่นเลยเนอะเขาตมมาแล้ว กำนันปกกำนันองอาจมาแล้วเขาตมมาแล้วเจริญปอนฮับแล้วรายงานตัวแล้วก็สถานีจิมอีปอเจริญปอนโทรจากบ้านแม่จองตำบลศรีวิชัยลีครับสถานียังฟ้องสถานีเราลีครับสถานีลีลีไก่นี่เมืองลีหลับปูนไปใจใกล้ๆนี่อีปอฟังถึงวันม่วนอกม่วนใจที่เขาก็มาแห่สมทราบดีกะถ้าม่วนใจเจ้าแสดงว่ามีความสุขเนาะอิ่มอกอิ่มใจได้บุญละอีปอนี่นะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรอผู้ป่วยติดเตียงอันเนี้ยสถาปีน้องขอบอกนะว่ารายการวิทยุมันดีอย่างอีผู้ป่วยติดเตียงนี่เป็นลุกไปไหนบ่ได้แต่ก็อาศัยวิทยุเป็นเปื้อนเนาะปอเนาะมีกำลังใจมีกำลังใจเนื้อปอเนอเขาเกิดมาฮับใจเนาะฮับใจวิบากกรรมอย่างของเขาทุกคนมีเหมือนกันพ้นปอจะนักจะน้อยก็แล้วแต่ไผมันเนาะบัดนี้ท้อแท้นะมีกำลังใจสู้เนอะมันอกมันใจเดี๋ยวด้วยความว่าจากนักกามีโอกาสตั้งนานจะไปแวะไปแอวไปเยี่ยมนะอีปอบ้านแม่จงตำบลศรีวิชัยครับบ้านแม่จงตำบลศรีวิชัยเนาะหลับปูนลี่หลับปูนจะเริญปอนอีปอเนาะว่าจากครับจะเริญปอน0808844173เนอะโทรมาเอ๋ยการฝากถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็พร้อมอยู่ที่นี่แล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านตุลุงยองท่านพระครูท่านครูบา40,000ท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงของพี่น้องทั้งหลายอยู่ที่นี่แล้วฝากบอกอนุโมทนามากับครูบาอาจารย์ได้เนอะตั้งหมายเลข0808844173ถุงขยะขนาด20 คูณ 30เนอะประกาศให้กับคนที่เดินทางอาจจะก่ายกาดอยู่แล้วก็ฟังวิทยุไปตัวนะซื้อมาตัวจิ่มกับถูกหอม1ห่อเนอะติดซื้อมาแล้วมันมดไปสถานเจริญปอนฟังจากไหนสถานที่ได้อนุโมทนาให้เปิ่นจิ่มอีกไหมเจ้าท่านมหาเจ้ามาจารย์ไปยุ่งกระเป๋าเจ้าแม่ฟังตั้งนี้ตั้งแต่สวดมนต์ทำวัดอย่างกันมาแล้วดีกะฟังตั้งแต่เจ้าเนาะเจริญปอนโยมเจ้าฟังอยู่กำลังใจเนอะวันนี้จะได้อันนี้ก่อนอีกจะได้อันต่อโดยท่านมหาเขาก็ท่านพระครูเขาก็ก็แหละแม่จะขึ้นมาหรอจะขึ้นมาเนาะมันได้ขึ้นเจ้าวันนี้มันได้ขึ้นเจ้าดีกะก็ฟังต่อกันไปเนาะก็เดี๋ยวตุลุงยองนี้ฟังท่านพระครูว่าถ้าการมันแล้วก็จะได้ต่อวีซ่าอย่างกันต่อวีซ่ากะถ้าต่อนี่เขาจะสมัครคนแรกเลยกะนอนม่วนนี่นะแม่นอนนี่มันม่วนนี่นะม่วนอกม่วนใจนะเทวดากับมานอนตัวน่ะแต่คืนโยมเปิ่นมานอนตัวนี้2 คนเปิ่นว่าได้ยินเสียงดนตรีดุริยางค์ติ๊บว่าแม่ดีเนาะเทวดาเปิ่นมาแส่ซ่องตัวนะต้นกอมเฮารับสบายเจ้ารักษาสุขภาพนี่เจ้าสาธุอนุโมทนาบุญเดินธรรมยตาอยู่เป็นกำลังใจนะเจ้าดีละถ้าเดินมาทางยังก็เข้าทางฝั่งนี้อย่างถ้ามาทางหน้าวัดตรงนี้ก็จะไปกดหน้าวัดตรงนี้ขนาดก็คงจะได้มากับครูบาอาจารย์ที่วัดป่างิ้วตัวอีแม่จะมาพระธาตุจอมพอสักคืนนะจะมากับหลวงปู่อยู่กับหลวงปู่คืนนึงไปนอนปูนแม่ก็จะตุยไปกว่าเจ้าอีแม่ก็คงจะมีการสื่อสารเจริญปอนเจ้าศรัทธาที่จะโทรมาให้กำลังใจกันก็ยังมีเวลาอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ขั้นรายการไปเพื่อจะให้ครูบาอาจารย์เปิดได้ทำการทำงานไปแล้วก็ฟังศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ฟังศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นโทรมาจากตั้งบ้านเปิ่นก็มีกำลังใจนะนี่นะก็เหมือนกับว่านิมนต์เนอะข้าวต้มเรียบร้อยแล้วครูบาอาจารย์ครับข้าวต้มเรียบร้อยแล้วพวกกำนันเอามาข้าวต้มวันนี้ไปวิจัยข้าวต้มพวกกำนันใช่กำลัง สาธุพวกกำนันเอาล่ะเอาจ้าสาธุเนอะพวกกำนันเนอะจ้าเอาพระปูจากายุหันเนอะครูบาอาจารย์เรียบร้อยเอาก่อนเลยเนอะเรียบร้อยเอาก่อนเลยเรียบร้อยก็เอาก่อนเลยตู้ลุงยองต้องเอาก่อนเปิ่นก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนกันตรงนี้สถานที่อยากจะโทรมาอู้กับตู้ลุงกับล้อกำเนอะวันนี้ก็คงจะอย่างก็ชาติแบตดีแล้วเนาะแต่ว่าแบตมันบอกค่อยแบตมันบอกค่อยดีว่ะมันแบตมันหมดไปว่ะหนาวเนอะโอ้ตู้ลุงแดงอยู่ฮะสถานทั้งหลายตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายดีนะก็เดี๋ยวตุลุงก็จะได้บวงสรวงแล้วนี่สักจำลำนี่แต่วันขึ้นแล้วนะตุลุงแดงจะบวงสรวงอ่านองค์การบวงสรวงเนาะสถาก็อ่านองค์การเนาะเทวบุตรเทวดาเปิ่นมาแต่คืนนี่มาแล้วแต่ว่าบ่ได้บอกเปิ่นนะแต่คืนนี่บ่ได้องค์การบวงสรวงเชิญเปิ่นมาชุมนุมเทวดาเปิ่นมาฟังสวดฟังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าปฏิบัติธรรมสนทนาธรรมกันตะอันวันนี้จะองค์การครูบาอาจารย์เปิ่นก็จะอ่านองค์การให้เทวดาหลายๆชั้นเปิ่นจะได้ลงมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเทวดาเขาบาหันตัวเปิ่นนะศรัทธาเขาบาหันตัวอยู่คนละมิติแต่ความเชื่อทางพระพุทธศาสนาแม้แต่กระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสในหลายที่หลายแห่งเนาะตั้งแต่ตรัสรู้ก็มีเทวดานี่แหละเป็นสักขีพยานตึงเทวดาตึงพญามารเป็นพยานของการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอันนี้วันนี้ก็จะองค์การตอนเจ้านี้ละตูลุงแดงของเขาเป็นตาดีอินดูเนาะเข็ดแตนเป็นได้นะแต่ว่าบ่มีความสามารถศรัทธาตูลุงเป็นวัดโดยละบัดเดียวนี้รับพักผ่อนก็บ่ดีก็ซ้ำไอแหมนะไอนิสทายาติโยมส่งยามาบัดเดียวถ้าจะเป็นไตปุ๋ยไปละจะต้องเอากลับไปบ้านคนอื่นบ่มีไผไอนักเต่าตุลุงก็จะต้องเอายาแก้ไอติดศรัทธาเปิ้นทราบข่าวตุลุงบัดสบายเปิ้นก็ส่งมานะเจริญปอนรายงานตัวเจ้าอีเมลหอมที่ว่านี่ได้แล้วเด้อเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นไปหื้อนะเจ้าเนาะโอ้ไผ่เอ่ยแม่คุยาเจ้าโอ้เนาะเดี๋ยวจะเอาถุงหอมขึ้นมาเนาะเจ้าล่ะตุลุงมันเร็วนะเร็วนะโอ้เทวดานี่ครับหูป๊บก็เอามาเลยนะขาดยังแหมเจ้าอีแม่มาเนอเดี๋ยวป้าการจะเริญปอนได้แล้วถุงหอมถุงขยะได้แล้วยังโทรมาบอกจีมจะตู้อีปอสาตู้เอาเปิดถ่ายรูปนะเอาไผ่ได้ถุงขยะแล้วอีนะโทรมาบอกกัจะได้บอกว่าได้แล้วเนออีนะถุงขยะทาปอนแล้วก็จะยกมือตะไหว้ว่าปอก่อนเนออีนะเพราะว่าบอยากเป็นภาระศรัทธาญาติโยมเอาแต่พอดีทุกอย่างต้องพอดีพองามเนาะเอานักเกินไปก็เดี๋ยวก็จะเป็นภาระญาติโยมแล้วก็เอาเหลือไว้นี่บ่ได้เดี๋ยวบ่มีไผเก็บรักษามันก็จะหายไปอย่างไปศรัทธาเอาเต่าพอดีเนอะถุงขยะขนาด20 คูณ 30จดดีๆ20 คูณ 30มันมีหลายขนาดนะเอาน้อยล่ำก็บ่ดีเอาใหญ่ล่ำก็บ่ไหวเอา20 คูณ 30เอามาสักแพ็ค2แพ็คก็ได้เนาะเขาจะเก็บขยะอย่างต่างๆที่มีอยู่ตอนนี้มันหมดไปแล้วมันจะเสี่ยงแล้วศรัทธาขอบคุณนะกับอีปออีแม่ทุกสายที่โทรมาติดแล้วบ่ได้ฮับก็มีอาจจะโทรมาแหมก็บ่ติดแล้วก็บ่เป็นอย่างเนอได้ตั้งใจโทรมาแล้วบ่ได้บ่ได้จากันสักกรรมก็ถือว่าตั้งใจแล้วก็ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันเนอะตอนเจ้านี่นิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันข้าวต้มจังหันเนาะนิมนต์เนอะครับเนอะขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์งานครับกับเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาเนาะสถานีวิทยุตีทายออกอากาศเป็นแม่งานส่งสัญญาณไปสถานีปลายทางทุกสถานีทุกคลื่นความถี่
ก็คือตังวัดฝ่ายหินทีมงานถ่ายทอดสดเคลื่อนที่มาทำงานจ่วยครูบาอาจารย์ตั้งแต่วันที่7เพื่อนนะสถามาเตรียมการเตรียมงานกันตั้งแต่วันที่7จนถึงวันนี้ก็ดูแลพอกอยในเรื่องของการออกอากาศนี่ตลอดที่อีปอยอีแมนได้ฟังก็จากทีมช่างเทคนิคของวัดฝ่ายหินเปิดออกอากาศไป104เนาะวัดฝ่ายหินเปิ้นจะมีงานพระป่าระดมทุนช่วยเหลือก็อุปกรณ์หลายอย่างเนอะกล้องถ่ายก็ดีไมค์ก็ดีแอมก็ดีตอนนี้มันแก่ตัวเต็มทีแล้วใจงานมาเมินวันก่อนเนี่ยใจตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่8ที่เข้าบัดได้พักได้ย่างนอกไปเป็นกรรมนะก็จะต้องหาจตุปัจจัยไปอุดหนุนสนับสนุนซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมมาเพื่อจะให้การออกอากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์แบบเต็มที่เนาะก็จำเป็นเนอะสถานทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องใจส่วนจตุปัจจัยระดมไปช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้เนาะศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายที่จะร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่วัดฝ่ายหินเขาจะจัดพระป่าสามัคคีในวันที่9เนาะพิธีการอะไรอย่างต่างๆก็รอฟังจากครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวจะทยอยอู้จากันไปเรื่อยๆอยากพบปะกันพี่น้องเชียงใหม่มานี้บ่ได้วันที่8อาตมาจะไปนอนกับครูบาอาจารย์ที่วัดฝ่ายหินไปช่วยกันช่วยงานเนาะอาตมาเดินธุดงค์ธรรมยตราเพื่อการศึกษาของลูกหลานปีนี้วันที่2 มกราจะออกเดินทางจะขึ้นสายเหนือเล่าปีแล้วไปสายใต้ไปสวนโมกชัยยา2,000 กว่าโลชะตาปีนี้จะมาขึ้นเหนือของเขาก็จะทางบนสลับตัดไปติทางบนเนอะทางเพศไปได้เนาะเอาเปิ่นปั่นปอนทางบนนึกว่าออนแอร์ออกอากาศเนาะอาตมาก็จะอู้ไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมตั้งวัดฝ่ายหินวันที่9อาตมาไปร่วมงานเนาะเดินธุดงค์วันที่2นะเดินไปถึงไหนเดินขึ้นตั้งสายเหนือเนอะกราบอุปชาติวัดดงนั่งคีรีใจท่านพระครูวินิจวรการเรียบร้อยอาตมาก็จะเดินขึ้นมาตั้งวังเหนือใจเวลากี่วันก็บอกวันหนึ่งเดินได้ประมาณ24-25 กิโลจากนั้นก็จะผ่านจากวังเหนือก็จะเดินตั้งหลวงนะจะมาเข้าหมู่บ้านเนอะเดินตั้งหลวงไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด-19 ระบาดอาตมาก็บ่อยากจะไปเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนเดินไปตามตั้งหลวงนั้นป่าจ้าที่ไหนเหมาะดีๆป่าที่ไหนเหมาะดีๆก็จะจำวัดปฏิบัติธรรมที่หันตั้งใจฉะนั้นเนาะก็จะเดินเพื่อการศึกษาให้ลูกหลานปีนี้เดินมาตังเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้ของเขาเนี่ยก็น่าจะถึงเวียงป่าเป้าประมาณวันที่6ที่7นะพอถึงเวียงป่าเป้าก็จะให้คนมาฮับที่เวียงป่าเป้านี่ก็จะเดินทางไปที่วัดฝ่ายหินวันที่8ถึงพุ่นอย่างน้อยก็ถึงก่อนค่ำก่อนแรงเนาะถึงวัดฝ่ายหินจ่วยครูบาอาจารย์เรียบร้อยวันที่9ร่วมงานพระป่าสามัคคีเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อจากวัดฝ่ายหินวันที่10จากวัดฝ่ายหินวันที่10นี่ก็จะเดินออกไปทางปุ่นเนอะจะเดินเปลี่ยนเส้นทางออกไปทางชัยปราการทางฝางจะสดจากฝางสดแม่สวยเพื่อนนะอันนี้ก็คือแพลนคร่าวๆไว้ศรัทธาทั้งหลายงานของวัดฝ่ายหินได้พบได้ปะกันเนอะเจริญปอนจากทางใดคือกำลังใจกันมาบอกชื่อแล้วก็สถานีที่ฟังจิมเนอะเจ้ากับบริษัทเจ้าจากแม่แจมเจ้าแม่แจมเนาะเจ้าฟังโทรศัพท์ฟังเฟซนะฟังไลน์นะเจ้าดีค่ะจ้าฟังแล้วเนาะค่อยไปแล้วก็มันพอมีโอกาสได้ไปนะเจ้าแล้วก็หอมรุ่นไปเจอแล้วเจ้าอีแม่ดีกันเนาะโอ้บ่ได้มาแต่หอมมาแล้วสาธุโอ้ฟังคนไทยทอดตลอดเจ้าโอ้ดีเนาะดีละสาธุเจ้าสาธุเนาะก็เหมือนกับได้หันตัวเปิ่นนะได้ร่วมพิธีตัวเปิ่นกูยางกูไปนี่ตอนครูบาอาจารย์สวดมนต์หลายคนก็สวดมนต์ด้วยนะสวดมนต์เปิ่นหนังสมาธิก็หนังตัวก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันเพ่นะ
เหมือนกับอยู่ด้วยกันเพ่อยู่คนตีคนแห่งบ่ได้แต่ก็ได้บุญเหมือนกันเนอะศรัทธาทั้งหลายติฟังอยู่ตั้งบ้านจากวัดฝ่ายหินเป็นถ่ายทอดที่นี่ส่งไปในเครือข่ายทุกเครือข่ายทุกสถานีนะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาคนใจดีเศรษฐีใจบุญที่เป็นเจ้าของสถานีวิทยุทุกคลื่นความถี่ตีฮับสัญญาณไปส่งถึงบ้านถึงจองของเท่าแก่อีปอยอีแม่เปิ่นฟังอยู่ต่างบ้านบางตีก็บอกฟังวันคำนี่นะก็คงจะได้ยินเสียงอาตมาจากไก่กันอันละเหมือนกันหลายช่วงเวลาเนาะเปลี่ยนกับตุลุงยองก็เรียกตุลุงฉันข้าวต้มแล้วก็จะมาเปลี่ยนอาตมาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนอะสถาเจริญพรโยมแม่กาไว้สาเจ้าพระมหาประเทศนี้มาวัดให้เจ้าเอาที่ยี่น้อยมาโตยนะเปิดในวิหารเจ้าโอ้โหดูไปในวิหารวันพระเย็นดีเจ้าโอ้วันพระก็เอาวิทยุโมทนามาพระมหาสมชาติเป็นอยู่ลำปางให้เจ้าอีแม่โอ้เนาะฟังอยู่ในวิหารถ้าเดินทุดงยมมาตั้งมันห้องพ่องโอ้ก็คือเติงหานะอีแม่แต่วัดมันจะย้อนไปย้อนมานะท้ามากันลายนะเพิ่นจะมาตั้งเฮาว่าตั้งศพร้องพวกก่อนนะวันก็ถ้าอยู่นี่อยู่จะจัดกันให้ไปที่วัดกับหมดนะเจ้าอีแม่ดีละวัดฝ่ายหินเปิ่นมีงานถ้าจะได้ก็มาปะกันท่านก็ได้ดูนะเจ้าอีแม่เนาะช่วยกันเนอะเจ้านะเจ้าอนุโมทนาสาธุเจ้าอนุโมทนาบุญเปิ่นเอาวิทยุไปตวยวัดคุณบ่ทุกคนได้ยินกันหมดนะเจ้าศรัทธาวัดอะไรอย่างนี้อีแม่บ้านโฮงละปูนเนอะบ่ได้ถามวัดอะไรอย่างสักคำนี่ส่วนมาแต่ตุลุงยองแม่สายท้องไปอยู่วัดอย่างบ้านโฮงละปูนวัดบ้านห้วยการเดี๋ยวตุลุงจะต่อจากเขาเนี่ยละแม่ตอนนี้จะเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนเวรไปติดตุลุงบัดเดี๋ยวนี้ที่วัดห้วยการนั่นเปิ่นเอาวิทยุเข้าไปในวัดเนอะ เอาไปเปิดเทือนสถานที่เปิ่นมาวัดฟังก่อนที่จะรอตุลุงตุเปิ่นหลวงปู่เปิ่นนั่นโมทนาเปิ่นทำบุญเนอะวันพระเปิ่นตุลุงมาละตุลุงมาเปลี่ยนสายกันแล้วเนอะอาตมาก็จะได้ไปฉันอันจังหันข้าวต้มเหี่ยก่อนศรัทธารอเนอะรอสายตุลุงก็เดี๋ยวก็โทรมาหาตุลุงได้เลยตุลุงยองวัดห้วยการเนี่ยตุลุงบอกมาเดี๋ยวนี้นะตุลุงจะเข้าอันรายการต่อจากอาตมาบัดเดี๋ยวนี้ละศรัทธาทั้งหลายตุลุงส่งไม้ให้ตุลุงถวายความเคารพเนอะตุลุงขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรแฮปปี้เบิร์ธเดย์ด้วยแล้วก็ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชนประธานและชนละทานสุมาพิทักษ์แล้วก็ท่านพระอาจารย์อรุณนะครับเนาะครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพแล้วก็เจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเด้อยินดีต้อนรับพี่น้องทางสายดอยหล่อมาแล้วป้อคำตันปูนจากดอยหล่อเปิ้นก็มาถึงพอดีปุ้นเปิ้นอยู่บ้านปากทางสามัคคีนะเนาะอำเภอดอยหล่อมากันจะหลายก็1 ลำรถบัส2 กันรถตู้ขอบคุณเด้อมาจับยามบดีแม่เพิ่นถามว่าด้วนล่างกินข้าวแล้วก็ให้แล้วเดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนท่านมาหาอีแม่เขานุกงานมาเนี่ย เสียดายนะเอาเลยจัดการเลยเด้อตามอริยสัยก็ญาติโยมส่วนหนึ่งก็กำลังมานะก็จะปูชาวัตถุมงคลก็เจิญเนอะวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะเป็นวันยอดบารมีเนอะวันนี้เป็นวันตาลสาธุชนญาติโยมก็กำลังทยอยกันขึ้นมาแต่กี้พี่น้องตันใดครับบอลไปแล้วเนาะพี่อยู่บ้านไหนเหรออยู่อำเภออย่างเหรอพี่น้องอำเภอสันทรายแม่ย่อยแม่ย่อยเนาะบ้านแม่สมพัดแม่แสงเอื้อยกันนะเนาะสุติวงศ์แม่แม่ทาขอในแม่ทาเปิ้นติดเตียงเปิ้นโทรมาเยอะนะแม่ย่อยสันทรายเนาะก็บอกเชิญชวนพี่น้องกำลังมาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางขบวนแรกพี่น้องแม่ย่อยสันทรายและขบวนต่อไปก็พี่น้องปากตาง
สามัคคีบอกคำตันก็มาแล้วกระบวนอันนี้ร่วมทำบุญเนาะอ๋อจ้ะขึ้นได้ไปกราบพระได้พี่เข้าไปเลยขึ้นไปไปกราบพระเอาเลยน้อยก็ขอประกาศรายนามเพิ่มเติมเนอะสดาญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมทำบุญตะกี้ญาติโยมเปิ้นมาร่วมทำบุญนี่อันนั้นเนี่ยโยมเปิ้นก็จะเอาแป้งน้ำต้าหนตางโดยแล้วก็แป้งเจ้าฟ้าปั้นลมโดยเนี่ยพุ่มเงินพุ่มทองแป้งขั้นใดเนอะสดาเนอะแป้งขั้นใดขึ้นซี่มันห่างล้ำไปอันปุ้นนั้นก็พุ่มเงินพุ่มทองขวามือโยมนั้นก็จะได้ทำบุญอุทิศไปหาถวายไปหายังพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเนอก็ปักไปต่ำอธิษฐานอันต้นน้อยนี่ก็การเทศเนอการเทศนี่ง่ายอยู่ที่ต้นที่เนี่ยดังนั้นสายทางใดมาดำแล้วก็ประกาศคุณกัสมนก็ฮะเนี่ยว่าจะไหนท่านพระครูเนี่ยกฎสมนเนาะคุณกฎสมนถ้าอ่านผิดพลาดประการใดสุมาด้วยนิธิประโยชน์พร้อมด้วยครอบครัวแม่เจดีเด้อพี่น้องบ้านแม่เจดีได้นำยาอมโบตันแล้วก็มาแจกผู้ร่วมงานโดยเด้อที่พระธาตุสีสองเมืองขอบคุณเด้อยาอมโบตันนะปักยอดปักปลายยินดีหลายๆนอกศรัทธาตอนนี้เปิ้นก็เก็บเต็นท์เก็บมันอย่างหมดแล้วเนาะได้อยู่กันมาหลายมื้อหลายวันก็ได้สุมาคารวะพระผู้เป็นประธานบางครั้งบางทีอาจจะได้ยกติดต่ำย่ำตีสูงแต่เอามาตอนนี้แม่ถ้าจะจดมาจดที่นี่เลยนะซองเป่าไม่นี่เนาะพระจะร่วมรำบุญบรรจุอย่ามาจดนี่เลยมาจดด้านหน้าดอกเฟื่องฟ้าหรือว่าดอกกาหลงอันเดียวกันเนี่ยก็มาจดนี่ได้นะซองเป่าไม่ไหนซองไม่นี่เด้อโจดเอาลายไม้เอาชื่อปากกาไม่ทำบุญกันพี่น้องแม่ย่อยสันทรายมากันหลวงกันหลายพี่น้องตังใดหลอกก็เริ่มทยอยกันมาและก็วันนี้ถือว่าทำบุญหลายอย่างเนอะสถานจดชื่อเลยวันนี้ได้เจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรปวัตนสูตรโดยได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อประธานสงฆ์โดยท่านพระครูสันติเจติยากรนะอายุครบ66 ปีในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอันเทวศิษย์โยมก็ขออำนวยอวยโชคให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีพละกำลังเรียกว่ามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะได้เป็นล่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมงอกงามไพบูรณ์ในพระพุทธศาสนาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะเพิ่นก็ได้เจริญพรเจ้าก็เชิญกันได้นะโยมเดินทางมาแล้วจะขึ้นไปไหว้พระนพธรรมทางบนก็ได้อยู่ช่วงนี้นะแล้วก็จะได้ร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญได้ใส่ซองได้ให้ตุลุงนี่อ่านเนอะใส่ซองแล้วก็เอาใส่ให้ตุลุงพี่น้องแม่ย่อยสันทรายเอาจดเลยน้องใบเตยมาแถมแล้วเดี๋ยวแต่คืนนี้ปิ๊กไปร้องเขอกว่ามั้งไงโอ้กับเปิ้ลมีบ้านมีนี่กันหลังนั่นนี่พี่มาไม่ยมน้องไหมเดี๋ยวตุลุงประกาศเอาต้นดอกเบื้องฟ้าก็มาเรื่อยๆเน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาเนี่ยก็มีบ้านกำเขียนเนาะแม่ลำจวนละอองเนี่ยแม่ย่อยสันทรายนะเนาะอนุโมทนาเน้อแล้วก็มีเพิ่มเติมโยมเอาพัสมงไปใส่แล้วนะบรรจุหรือยังไปเลยมาใส่ได้นายเจนพบเนี่ยคุณยศยิ่งโอ้คุณยศยิ่งนี่มันจะธรรมดาเนอะนามสกุลนี่นะนางสาวอารยาชุ่มใจแม่ย่อยสันทรายเหมือนกันเนาะร่วมทำบุญแถม1 ซองแล้วก็มีนางสังวาน
จาคำนะฮะนางสาวจุธามาศจาคำเด็กชายศิลวิทย์เนาะพุทธเนี่ยนะพุทธะกะตาลดอกไม้เฟื่องฟ้าเนื้อแถม1 2เนื้อสาธุสาธุอนุโมทนาก็ด้วยเตจบุญกุศลที่บรรดาญาติโยมร่วมกินร่วมทานวันนี้มาเจ้าก็ทำบุญไปตอนนี้คนบ้านนักกำเดียวคนจะหลายเนอะสดาญาติโยมแต่ว่านี่ที่นั่งไผ่ที่นั่งมันก้นดึมได้นั่งเก้าอี้นะตัดที่ไหนก็นั่งกันไปวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะดู จะเรือนะแถมเต้าท่านพระครูแดงว่านะโอ้พ่อคำตันเปิ้นเอาน้ำแพ็คมาตาลโดยก็กินข้าวน้ำจำข้าวไงกับกันเนอพี่น้องดังดอยรอเนาะสาธุสาธุอำนวยความสะดวกปนน้องเจเจอยู่ตำบลครับรีบเนอะเจริญพรเนาะสาธุสาธุโยมแม่เขามาแล้วเนาะแต่คืนนี้ไปนอนทางใดหมูนี่อันบุตรนี่เปิ้นจะมีการบวงสรวงด้วยเนอะสดาญาติโยมเนาะตอนนี้เอานิมนต์ท่านครูบาให้กรรมเนาะติเตียวมานี่มันจะอย่างจะประกาศว่าท่านใดที่ได้จองเหรียญไว้แล้วบ่ได้มาฮับใบรับจองเนี่ยขอให้มาฮับกำเนิดตอนนี้นักหนาป่าป้างเป็นปึกสาธุเจ้านะก็ขอให้มารับเอาในส่วนของที่ท่านฝากไว้กับครูบาอาจารย์ไว้ให้เนาะก็ในวันที่18 19มาฮับเอาก็ได้นะ9 เดือนมีนานะเพราะว่าเหรียญเนี่ยทรงคุณค่าก็คือว่าจะมีครั้งเดียวและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเหรียญเฮาทำเสร็จครูบาอาจารย์ก็จะตุบบล็อกตุบพิมพ์ละนะบ่ให้มีไขมาซ้ำซ้อนเสร็จแล้วเหรียญเดี๋ยวก่อนปุ่นส่วนเหรียญที่ท่านจองไว้ก็เพิ่งมารับใบถ้าไขตีรับไปแล้วก็เพิ่งมารับเหรียญฟังตังสถานีวิทยุครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจะประกาศบอกว่าเหรียญเนี่ยเซ็ตเนอร์อย่างใดเพิ่งมารับวันที่ไหนก็เอาใบเหลืองใบรับมาหาอาตมาภาพครูบาศรีมื่นในวันงานเนอะนะว่าวันงานที่จะเพิ่นจะกำหนดงานวันที่อย่างนี้นะเดือนไหนนะฉะนั้นญาติโยมนะที่รับฟังทางบ้านอยู่ก็ดีก็ของเก็บใบสีเหลืองไว้ดีๆและส่วนโยมที่มาได้ก็จะฝากครูบาอาจารย์ที่บอกอาตมาภาพไว้เอาไปส่งให้เนาะตามจังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดก็ดีนะอันนี้ก็แจ้งคณะญาติโยมทั้งหลายเนอะตอนนี้ก็มอบไม้ให้ตุลุงยองต่อเนาะขอเจริญพรขอบคุณท่านครูบาเจ้า40,000เนอะแล้วก็ตอนนี้เปิ้นจะไปนั่งนักแล้วนู่อีแม่มาถามว่าเปิ้นจองพระจองเหรียญที่ไหนไปเลยไปที่ครูบาเจ้า40,000บ่ต้องฟังต้องฟ้าทยอยกันไปนะญาติโยมก็ขอบคุณอนุโมทนาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาขอบคุณน้องนางสาวมนทิราฟูปิงแล้วก็น้องเด็กชายปัณพัฒน์พงพุกแล้วก็น้องเด็กชายปัณธรฮะพงพุกก็มาถวายทานดอกไม้กล้าไม้ตัวยเนาะดอกเฟื่องฟ้านะก็ขออนุโมทนาเด้อก็ขอน้องทั้งสองมีสติปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วบทเต้าแต่นั้นก็มามีร้อยตำรวจเอกวิชัยนางไถจือฟูปิงถวายทานสมทบทุนในการสร้างบันไดนะเพื่อจะแปลงปัจจัยคันไดนาคนะโยมด้วยเป็นบันไดที่เขาจะแปลงซี่มันห่างแล้วไปนะจะแปลงให้มันงามแต่ก็มีพี่น้องร้องเขอกว่าวนะน้องกิตตินาก็เนี่ยตุลุงก่อตัวน้อยไปหน่อยเนี่ยน้องใบเตยอยู่กันแล้วกันนะน้องใบเตยแต่คืนนี้เพิ่งก็มาสวดมนต์เลยน้องเขอกว่าวแต่ก็เพิ่นมากับยายเพิ่นนะร่วมทำบุญแถม100 บาทน้องใบเตยนี่เพิ่นก็เก่งสวดเก่งสวดตัวแล้วก็เฮียนม.1แล้วดูก่อนนี้ก่อนน้องเฟื่องฟ้า
น้องเฟื่องฟ้าตาลานตาบัดนะที่ดงเหนือดงใต้เนาะดงใต้ประแต่ว่าก็มานะหันแวบๆพระหลวงสมบัติไววางบ่ได้นัดบ่ได้อู้กับสกรรมเนี่ยแวบเดียวก็เดียวปัดหูปัดตาคนมันนักก็เลยปัดหูปัดตามได้ตักพระหลวงสมบัติไววางสกรรมพี่น้องจากดงหลวงดงใต้พัฒนาก็นายชาญชัยมะยุรีพงกูพี่น้องร้องเคอกวาวอันนี้เป็นพ่อแม่ของตาน้องเฟื่องตาน้องเฟื่องอันนี้ใบเตยนะเปิ้นปูจาดอกเฟื่องฟ้าคือว่าน้องเฟื่องฟ้าอันนี้ตาของน้องใบเตยยินดีนึแต่คืนแล้วเปิ้นนอนเนี่ยขุนลาวเนี่ยบ้านอุ้ยเปิ้นไม่นี่แฮมแล้วก็มีนายสนอแก้วพินิษนี่ดอกเฟื่องฟ้าแถม20 บาทเนอะสาธุสาธุก็ยินดีเนอะสดามาก่อนได้เปรียบเข้าใจจะทำอย่างโวยบุตรหอพอปุ่นเนาะบุตรควรจะนักนะเอาไผ่มีซองยื่นมานี่ ยื่นซอง ได้กินได้ทานวันนี้ยอดมหาปารมีธรรมยอดบารมีขอบคุณเนอะกับพ่อกำนันองค์อาจเขานี่เอาข้าวต้มมีนะโยมเนอะกินข้าวต้มก่อนนะอันดับแรกนี่ข้าวต้มอาหารเบาๆนะเบาๆไปก่อนแต่บุตรนี่นักเนอะบุตรนี่เพลนนะเฮ้ยแม่เข้ามาแล้วจองพระไปปุ้นนะแม่นะที่ครูบา40,000อันนี้เอามานี่เดี๋ยวถูกอ่านกันเนาะก็มีปทุมกาสาทองนี่เนาะก็นายอินทรมิตรอินมิตรก็เนาะตะนาลัตตะเนาะโอ้นามสกุลก็ถาแล้วเนี่ยนายอานนท์ตะนาลัตตะร่วมทำบุญแถม1 ซองตาลพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองเนอะแล้วก็มีนายมานุแม่อยู่บ้านไหนโอ้ดาวดึงเชียงใหม่มั้งนะโอ้มากันแล้วเนาะมาเจ้าขอบคุณแม่เนอะดาวดึงนายมโนนางมนวนาก็นะนางมนทนาเนาะมนทนานางสาวนันทวันนันทวันเนาะเจริญกิจดาวดึงเหมือนกันเนอะอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้า42 เมืองณเขตรอยต่อระหว่างเชียงใหม่เชียงรายแถม1 ซองเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาไอ้แม่เขาก่อเอื้นไปเนาะกำลังขึ้นมาเป็นเส้นเป็นสายขอแนะนำว่าถ้าขึ้นมาจากทางลุ่มขึ้นมาทางบนเอาผ้าเม็ดออกนะแม่ดูมันตันหันแล้วเบียงอ่ะ มันจะหายใจฟืดนะถ้าขึ้นมานี่ขาขึ้นนี่เอาผ้าเม็ดออกให้กำนะเพื่อความมันหายใจโล่งโดยนะและก่อนแนะนำสถานที่กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางถ้าสวักไม้เตาไว้นะถ้าว่าโกกานาโมลำไปขอแนะนำว่าขึ้นประตูเชียงใหม่การทางงานหนทางทางเชียงใหม่นู่นประตูแรกเลยด่านแรกเลยนะเพราะว่าหนทางมันจะเจริญขึ้นไปมันเจินแต่ถ้าว่ากำลังแหงดีจับลาวหมายความว่าทางงานเวียงป่าเป้านี่มันจะตั้งหน่อยโอ้พี่น้องเอาน้ำกันมาได้เอามาจุตันใดพอนะพี่ตอนนั้นเนอะขันศีลขันสุมมามีดังปุนเนอพี่น้องดอยหลวงเมืองเชียงไฮ้เนี่ยเนาะดอยหลวงเชียงไฮ้แม่ล่าแม่สายแม่ขามาจากดอยหลวงแม่เรียบไหมเนาะแม่เรียบดอยหลวงตำบลโชคชัยเอาไปจุกันนะเดี๋ยวกินข้าวกันนะแม่เนี่ยโทษแข็งแรงได้ขนาดลังกล่องนี่โทษแข็งแรงนะตั้งใจนะแม่นะบุญแต่วันนี้นะยอดปารามีนะน้องเจประทับอยู่5 นาทีนะเจก็เดียวก็ถ้าว่านี้ก็ขับรถขับเคนขับอันลิฟต์น้ำกำลังไหลขึ้นดอยเดี๋ยวนี้จะเอาปอนตังบนเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมกำลังฮือศีลฮือปอนพี่น้องศรัทธาญาติโยมดังหลายก็เดี๋ยวตุลงจะแจ้งยอดเนอะศรัทธาญาติโยมรายรับรายจ่ายนี่มีนักนะก็เดี๋ยวก่อนเจริญปอนเจ้าว่าเจ้าโยมอยู่ที่ไหน
ดูเนี่ยก็เลยสเก็ตให้เจ้าจะจอง ฮะ ผ้าส่งเมืองเจ้า ยินดีเด้อขอบคุณเจ้าก็เดี๋ยวจะแจ้งยอดเนื้อศรัทธาได้ฟังเนาะอาจารย์พระครูเปิ้นเขียนมาเป็นวันหนึ่งได้ปัจจัยเท่าใดนะก็จนถึงณวันนี้ย่ำได้นับวันนี้วันเดียวนะตั้งแต่วันที่8 9 10 11ยอดปัจจัยที่ได้รับแต่ละวันแต่ละคืนพี่น้องทางบ้านจดไว้นึงวันแรกวันที่8นั้นได้อยู่ 52,000 กับ29 บาทตัวเลขที่แน่นอนโปร่งใสวันที่9ยอดปัจจัยทั้งหมดทั้งวันทั้งคืนได้รวมยอด64,221 บาทนะ64,221 บาทวันที่10นั้นได้อยู่84,600 กับ 5 บาทแต่ว่านี่วันสุดวันตะวันนี่นะวันที่11วันเสาร์ตัวเลขที่ออก20,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน218,623 บาทนี่รวม4วันถึงหมดเอามาพอกันได้จำนวนตัวเลขถึงหมดเลขที่ออก419,478 บาทดู419,478 บาทวันนี้ย้ำนับด้วยนะวันนี้ยอดปรมีนะเขาจะต้านอย่างนี้เป็นพวกมีมนต์มาก่อนค่ะจะต้านอย่างจะต้านห้องต้านนะได้กะเดี๋ยวน้ำกับไม่กวาดไหนได้ยังก็มาตุลุงสปิติโยก็ได้ไหมยกมาเนี่ยยกมาเนี่ยเลยมันจะหนักหรอนั้นการเตะนะโยมเนอะมาทางหน้านี่จุดคัดกรองเนอะพี่น้องนักรบระดับแนวหน้านักรบระดับแนวหน้าเปิ้นตานยูเนอะตานยูไม้กวาดแล้วก็น้ำดำ2 แพ็คนะอันนี้อสมไปเป็นยังแล้วนะกินเลยสาธุเป็นยังก็ขออนุโมทนากับวันนี้มีจุดคัดกรองนะแม่เนอร์ขุนลาวนะอสมขุนลาวปฏิบัติหน้าที่นายสว่างนางบัวลอยนะบัวลองเด็กชายนัทนันพงอย่างนี้พงเสนพุทโธเปิ้นได้ตานไม้กวาดโดยตานปัจจัยน้ำทำ2 แพ็คเป็นอสมโดยจากขุนลาวเนาะเอาฮับบอลไว้สปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเนอโยมนะโยมพี่เอาไปไว้ทางปุ้นกรรมนะเก็บไว้ที่มันอันนี้แปลงเองกันนะปดตัวหมอขนาดนั้นเปิ้นแปลงเองเป็นสลาด้วยเนี่ยไม้กวาดสมขุนลาวมาแล้วก็เดี๋ยวแม่เจดีจะมาต่อ มาเลยมีเพิ่มเติมนะหมายมีนางสรัญญาจิตกุลเนาะแล้วก็เจ้าขอบคุณนะเจ้าเนอะอันนี้เอาเลยเจ้าซองให้ฟรีใครมีเงินสตางค์ใส่สมเขาร่วมทำบุญไปแล้วนะไปจุดคัดกรองพี่น้องก่อนจะขึ้นดอยนี่มีจุดคัดกรองนึกไปสแกนอุณหภูมิวัดไข้ก่อนแล้วก็เอามือไปล้างเจลนี่ เจลล้างมือแล้วก็เฮือนเอาเลยเจ้าพี่ซองเป่าเอาเลยไปเอาซองเป่าจะไปลู่กันเนอะเอาไปเลยเอาฟรีเอาไปเลยเจ้าจดเลยเนอะจดจูนี่ก็ได้เอาเก้าอี้นั่งได้ไหมเอาเก้าอี้นั่งมีนางสรัญญาจิตกูลแล้วก็มาจากสันพเนตรดูเชียงอำเภอสันทรายนะทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหายังเทวบุตรเทวดาแล้วก็ญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงวิญญาณเนอะแต่1 2แล้วบทต่อจากนั้นก็หมายมีนายมงคลชัยนางสรัญญานายปวริศนี่กันเนี่ยปวริศปริศิวะกะ
ก็จิตกูลร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาเทพบุตรเทวดาญาติมิตรนะฮะเจ้ากรรมในเวรแถม200 บาทเนอะในปรวิทย์นะปวลิตนะจิตกูลก็ร่วมทำบุญแถม1 ซองสร้างพระธาตุเจดีย์ตานไปหายังเจ้ากรรมในเวรเทพบุตรเทวดาเนาะแถม1 ซองนายมงคลชัยจิตกูลนี้ก็ร่วมทำบุญจากอำเภอสันทรายสันพระเนตรนะแล้วก็ร่วมทำบุญไปหาเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรแถม1 ซองแม่วันดาพาเขียวก็มาจากตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายอุทิศบุญกุศลไปหายังเทพบุตรเทวดาผู้ล่วงลับไปแถม1 ซองเนอะขอบคุณเนอะในบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญเฮาได้กินได้ทานได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะฮะเจริญพรเจ้าพี่เจ้าเอาไว้อันนี้หมายมีร้อยตำรวจเอกวิชัยนางไถจือนะฟูปิงน้องนางสาวมนทิราฟูปิงเนอร์ฮับปอนสมทบในการสร้างเจ้าฟ้าโดยเอาปอนก่อนเนาะสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังมุตตาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุเจริญพรเนอะเจริญพรขอบคุณเนอะเจ้าพี่นายน้องศรัทธาญาติโยมตะกี้ก็ท่านมหาเปิ้นอู้ไปตุลุงก็ไปเก็บผ้าปกตุลุงแล้ว ไปเก็บผ้าปกตุลุงแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันอำลาวันนี้แล้วหนาเป็นวันสุดซอยเป็นวันสังถ้อยอำลาพระเนรเถรน้อยที่เคยไหว้ศาลจากกับวัดวาถิ่นเดิมเก่าเงาโดยนางแก้วนั้นมองผ่านบ่อเศร้าบ่เหมือนเดิมอ่อนก่อนนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่ผ่านมานี่ก็ได้ฟังเสียงสวดเสียงโยวันนี้นี่ก็จะดักแซบเนอะทางวิทยุก็จะเข้าสู่ภาคปกติกันต่อไปเนาะของเจเจแซวว่าเก็บจีวรยัดใส่ถุงปุ๋ยสวีวิละติปิกแต่ละวัดแต่ละว่าเอาอย่างพี่เอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอาให้เปิ้นกำพร้อมกันนี้ก็ต้องขอบคุณเนอกับพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพข้าวต้มตอนเจ้าอาหารเบาๆแต่บุตรนี่นักกาแต่ว่ามีแผ่วแกงผักขี้เหล็กพวก อย่างอาจารย์พระครูว่านะอาหารทิพมาทุกสารทิศนะกินเป็นซาวผมเสี่ยงไอ้แม่โอ้ยเป็นดีเสียดายแล้วก็เอาเลี้ยงศรัทธาแถมเนี่ยก็เกิดว่าไอ้ตุเจ้านี่จะมีฉันก็แห่นะปุตโตมาล้นเป้าเนอะเกินเป้าพัฒหารการกินเนี่ยเนาะมันมั่วได้แม่ได้แม่อยู่บ้านไหนก็แต่ดอยหลวงพี่น้องดอยหลวงมากตำบลโชคชัยบ้านแม่เรียบโอ้ป้อมอย่างที่เปิ้นอยู่บ้านแม่เรียบเปิ้นจ้างโทรมาหาท่านพระครูเนาะตัวนี้สายคลื่นสีขาวเนาะเนี่ยมันคลื่นในดีได้นะกันมีคลื่นวิทยุอีแม่จะได้ยินว่ะแม่ไปมาไม่ได้เนาะถ้ามีวิทยุอีแม่มูเรื่องแหละเปิ้นกินเปิ้นตานติ้นไหนยันได้เต็มหูอ่อน่ากะโทรมากะเด้อโทรมาจากนั้นก็เจริญพรจ้ะสารโอ้สันทรายสันขยอมมาแล้วสันขยอมวัดของงานท่านพระครูกิติพงษ์เนาะนักเทศพระครูบดิกากิติพงษ์โสภณกิจโตเนี่ยอันนี้งานไหนป่ะโอ้เพิ่นขายหวยนี่คืนกำไรให้แก่ทางวัดไหว้พระก็เดียวแผ่ข้าได้ของดีมานะโยมเด้อของฟรีไม่มีในโลกไผ่ข้าได้โจกข้าได้ลาบมาทางเพศเนาะเอาอันนี้หอมการเทศการทำอีแม่แล้วก็ตังปุ้นขันสินขันสุมาขันแก้วตังสามีตังปุ้นเนาะไผ่ที่เอาลูกจากบ้านมาเอามาใส่เลยแม่เอ๋ยอันนี้เป็นนั้นใส่เหรียญอันนั้นใส่ผ้าผงเนาะอันปุ้นนั้นใส่เมียงไม่ใช่
อันเมียงเมปุ่นโอ้อันนี้พี่น้องทางใดดูโอ้ยแม่เขามากันเป็นเส้นเป็นสายเลยแม่อยู่ไหนครับแม่อยู่บ้านไหนครับชุมชน5 ธันวามีทางใดเนี่ยโอ้ประตูหายาแม่นบดเลยเนาะครับโอ้เฮ้ยสลีมอมจืดโอ้ขอบคุณหลายๆเนอะโอ้พี่น้องมากันลวงหลายแท้ๆเข้าไปด้านในไปตามก่อนก็ได้ขึ้นไปพระครูอยู่บนปะเอาปีนครับ ลงทานเดี๋ยวพอวัดหนองผาขาวมาแล้วนะโรงทานหนองมูซีเนาะหนองยาวมหาสมชาตินะท่านมหาสมชาตินันทธรรมิโกนักเทศชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองยาวนะได้สร้างพระธาตุสี2 เมืองวันนี้ดอยนางแก้วเอาโรงทานอย่างมากาแฟโอวันแฟโอเลนตินเดี๋ยวจะประกาศมันตอนนี้บ้าน5 ธันวาชุมชน5 ธันวาเนาะประตูหายาเนาะเพิ่นมากันหลายเนาะเจ้าอสมมาทำบุญแด่แล้วมาทำเพนักรบแนวหน้าตุลุงก็แนวหน้าเหมือนกันเพราะว่าเพิ่นมาตานขันเข้าเราต้องรับผิดชอบเลยเดี๋ยวตุลุงอ่านเนาะแต่เจ้านะกะดีกะจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุนายสมพงษ์นางทะไทยนางหาไทยเนาะเด็กชายธนาการไขปัญญาถวายทานไว้ภายภาคหน้าจำ1 ซองเนอะสาธุเนอะบุญรักษาอีป้อขอมาแล้วดูเอาถ้าซองมาตอนนี้เลยนะแม่โตมาถึงเจ้าได้มากันถึงเจ้าได้กันเนี่ยออกมากี่โมงนะ5 โมงโอ้อย่างโวยมาเลยเจอกันได้ป้านานมาแล้วขอบคุณนะอันนี้แม่บัวลอยสุยเสนมาจากบ้านเลขที่117 หมู่ 6แม่ย่อยสันทรายแล้วเนาะโอ้แม่ย่อยสันทรายนี่มานักนะนี่แม่นมั้งกะอันนี้พรหมมินบัวรวยพรหมแก้วอันนี้ก็มาจากบ้านสันสลีเนาะบ้านสันสลีสันพระเนตรโอ้แถม1 ซองขอบคุณเนอะอายุมันขวัญยืนมีโชคมีใจเลยแม่เขาหาที่นั่งดูกินข้าวหรือยังก็เดี๋ยวไปกินข้าวต้มหรออันนี้ยังได้ตานครัวแล้วนะเนาะถวายสงฆ์เนี่ยไปดำบุญไปตานก่อนไปตานเพลนกะเกณฑ์นี่เลยให้ท่านมหาปานพรปะเจนเลยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดินไปผ่านมากึศใจได้ค่อยใจเติงไปเอาปอนกันนึฮับศีลฮับปอนเสร็จสับเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวจะมาบรรจุวัตถุมงคลของดีมีตอนนี้แม่บัจเจเปงไหนวันนี้วันสุดท้ายแม่เอา3 องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์19 บาทไปเลยจองเหรียญพูดที่ครูบาพูดที่เพิ่นเขียนป้ายพอเนอะที่ป้ายนะเรียนเชิญได้แม่เขาจะปูจาดอกเฟื่องฟ้านะอาจารย์มหาสมชาติว่าอินดูเพิ่นตุลุงเอา3 ต้น100ไปเลยนี่เอาเลยเนาะในวันนี้วันสุดท้ายเปลี่ยนจะลิ้นกระเป๋าใส่กันเนาะม่อมแจ้เลย จะกินจะทานอันใดจะปูจาเหรียญจะปูจาพระปูจาของดีจะมาหอมการเทศการทำอันนั้นการเทศการทำได้ยอมเด้ออย่างเขียนเลยอันนี้ของท่านมหามาเนียมแล้วนะต่อไปขอประกาศอาจารย์ทองอินอาจารย์อัมพรพรหมจันใจเนี่ยพี่น้องปักต่างสามัคคีเนอะร่วมรำบุญแถม1 ซองนายจรัญนางสมบูรณ์พิมพ์สารพร้อมด้วยครอบครัวปักต่างสามัคคีโดยหล่อแถม1 ซองถ้าเปิ้นพิมพ์มานี่อ่านง่ายนายราเชนอินตปันนะครับพร้อมด้วยครอบครัวแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองในพ่อคำตันแม่น้อยสุขใสเนอะนี่อันนี้พ่อคำตันนี่ไปไหนถึงปะเปิ้นปลูกสลีนะ
เปิ้นปลูกต้นโพนะนำมาจากประเทศอินเดียปลูกทุกวัดอะนะงอกงามไพบูรณ์เนอป้อคำตันแม่น้อยสุขใสปักตังสามัคคีทำบุญอุทิศไปหาอุ้ยจุ่มป้ออุ้ยจุ่มแม่ทาสุขใสโดยที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็พ่อคำตันพร้อมครอบครัวก็ยังตานไปหน้าตัวแถม100 บาทเนาะฮะไม่ให้อะไรไหมนี่ฮะทีมก้ามกอกอ่ะผมใช่ก็มื่นก็ แล้วก็พ่อคำตันแม่น้อยสุขใสก็ยังทำบุญอุทิศกัลปนาผลไปหาป้าอุ้ยปันแม่อุ้ยขาปันทิวงเนอปักตังสามัคคีทำ40 บาทนายปิยะนางณวพรสุขใสตานไปหน้าปักตังสามัคคีจำนวน40 บาทไม่เอาซองเลยเอานายคำตันนางสำราญนายคำนางสำราญนะฮะนกกลินวัดเนาะไร่บวกบงพี่น้องไร่บวกบงเนอะแถม100 บาทไล่บวกบงก็มาเนาะปลงแม่เก่าแล้วก็เมนายห้องนี่ก็เนาะนายห้องนี่นะนางบัวผันสิทธิสอนเนี่ยไร่บวกบงพี่น้องไร่บวกบงโอ้ยปีนั้นเพื่อเขากำงามม่วนขนาดเขากำปลาเหี้ยวปกลแม่ยองคำอินทปันเนอสร้างพระธาตุเจดีย์แถม100 บาทร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์4 ต่อเมืองแม่นวลพ่อสิทธิ์ขาวอ่อนสดาม่อนวัดม่อนฤาษีเนอแถม100 บาทแล้วก็มีพ่อคำอินตยศนะอยู่ที่ดอยหล่อเชียงใหม่โดดตานไปหน้าแถม1 2 บาทแล้วก็มีนางสาวพิษณีกันนะวังใหม่เนอวังใหม่ปากตังสามัคคีร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์จำนวนแถม200 บาทเนอวังใหม่นามสกุลแม่ล่าก่อนนะแม่ล่าวังใหม่พ่อไลแม่บัวผินใจวงแก้วพ่อไลนี้เป็นเจ้าธรรมดานะพ่อไลเป็นแก่วัดก่อนเนอวายาวัจกรวัดม่อนฤาษีร่วมทำบุญ42 เมืองแถม100 บาทแล้วก็มีพ่อไลแม่บัวผินใจวงแก้วมักเปิ้ลนะเป็นวายาวัจกรวัดม่อนฤาษีพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยสร้างหนทางขึ้นปัจจัยบันไดนาคเนี่ยพอเนอะเพื่อจะแปลงหนทางซี่มันห่างแล้วไปแต่แปลงมันถี่100 บาทนะแล้วก็นายสมานนางวัชรพรนายนัดดันในเด็กชายธีระในนางบุษยานะบุษยาร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทมีนายธวัชชัยนางพิกุลเนื้อใจวงแก้วปักตังสามัคคีแถม100 บาทมีมะยุทะยุฟองกันเนี่ยแล้วแม่อุ้ยฟองโอ้สมาแล้วมันฟังอ่านแล้วไปแม่อุ้ยฟองกองขันนะร่วมทำบุญแถม40 บาทเนอะพ่อครูยุทธศักดิ์แม่อำพันธ์นะเรามาสุวพันธ์ปักตังสามัคคีร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์แถม200 บาทพ่อเทาแม่สายนะวังใหม่ปักตังสามัคคีโดยหล่อแถม1 2เนอะที่อ่านมานี่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตะมนนะพ่อครูเขาเนี่ยนะแม่สิริพรกำแก้วแถม100 บาทเนอะนางละไมปันมาเรือนบ้านดอยหล่อเหมือนกันฮะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์แถม100 บาทนางแก้วอินทยศแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญกินทานเจอนะฮะโยมนะอีแม่ก็ได้ของดีมาดามแพะนะแล้วก็จะร่วมทำบุญยอดปารมีธรรมยอดปารมีธรรมวันนี้จะได้บรรจุพยามได้บรรจุยังของดีหรือว่าเป็นวัตถุมงคลต่างๆก็เจิญได้เนอะปูจาแม่อุ้ยยอดมะลิวันเอาเลยเจ้าอันนี้จำบอลนี่นะเวียงป่าเป้าโอ้อันนี้พี่น้องจำบอลมาแล้วร่วมทำบุญแถม1 ซองนะฮะแล้วก็มีนายเกริกมเหสวนนะแม่ก็นายเกริกมเหสวนเบญจพิษพรบวรนะร่วมทำบุญแถม1 ซองเจ้าสาธุอันนี้หอมแบบ500 บาทหมายเมป้ออินทูลแม่อัมภัยนายอินทูลนางอัมภัยอันนี้อย่างน่ะของดีก็ว่าซองดีนะซองดีได้กันเนาะโ
อ้พี่น้องจำบอนหมู่5เวียงป่าเป้าร่วมทำบุญทำกุศลสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42เมืองแถม500 บาทเนอะสาธุสาธุเอามาเลยแม่จะเอาอย่างมาเอามาเพ่เจิญเจ้ามีเพิ่มเติมเนาะขันแก้วตัง3มีตามปุ้นเลยแม่เนอะอาเพลินเชียงใหม่ร่วมทำบุญแถม1 ซองแล้วก็บอดเต้าแต่นั้นสุรีจากเชียงใหม่ทำ1 ซองเนอะสาธุแม่เอาใส่5เอาซองมาได้นายคำพันธ์กันเนี่ยเนาะคำพันธ์นางบัวลอยบุญชัยแสนฮะบ้านจำบอนแถม100 บาทเนอะมาตอนนี้ตามไปฮะแม่อุ้ยเขียนเนาะเขียนนี่มาเรียบร้อยอยู่ที่ไหนก่อนอยู่ไหนเมืองพานมั้งโอ้มาไก่ได้มีนายจำเริญนางแสงเดือนฮะวิชาเถินโอ้อันนี้ลูกหลานของงั้นป้าบุญเย็นเนาะมาบ้านเดียวกันจำบอลร่วมทำบุญแถม1 ซองเนอะขอบคุณด้วยแม่เนอะบอดเต้าเต็นนั้นก็มีพ่อฉลาดแม่เขียวประกอบสุขบ้านจำบอลร่วมทำบุญแถมจำนวนแถม1 ซองสร้างพระธาตุอันนี้แม่จีดีใหม่เนาะพี่น้องแม่จีดีใหม่โอ้เอาโฮงตาลมาตัวไปฟังยำตัวเนอะเวลามันยังไก่อยู่แม่น้ำพริกแค่ทอบน้ำพริกหมูทอดโอ้มอกแม่อุยยอดมะลิวันเนอร์อันนี้พี่น้องจากจำบอนเวียงป่าเป้าอีแม่ร่วมสร้างเจดีย์แถม100 บาทเนอแม่เนออะไรแม่เขาได้ของดีมาระเบียบเอาบรรจุเลยนะ3 องค์เพียง19 บาทนะหรือว่าซาวนะพระรอดพระโคงพระผงมีด้านนะคือมันหมดเลยเนาะ19 บาทได้ไหมเนาะ3 องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาใส่เลยใส่เลยนะจะดูคำใส่เลยใส่หมดรับเพียงแต่ว่าที่หลวงพ่อคูณขอแค่นี้เพิ่มเอาเด้อเนอะอันนี้เอาเหรียญเอาพระอย่างเดียวในปรีชาดังเพ็ญศรีปัญญาปัญญาเทพเนาะอันนี้มาจากอยู่จอมทองเนี่ยตำบลบ้านหลวงเนาะโอ้ฮะกะโอ้ดีกะอันอยู่จอมทองนี่มันใช่ตำบลขวงเปากะมันใช่กะตำบลบ้านหลวงเนี่ยเนาะนายอินทร์นางประนอมอุ่นเรือนนะพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยพี่น้องนะบ้านน้ำบ่อเย็นตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่สร้างพระธาตุเจดีย์แถม100 บาทเนาะเอาเลยเจ้าพี่นายป้ออ่อนสาแม่ปราณีรักษาเงินนะฮะบ้านน้ำลัดตำบลบ้านหลวงจอมทองโอ้อันนี้บ้านน้ำลัดเนาะบ้านประกำนัน40,000เนาะแม่ก่อนแม่ใจแถมจำนวนแถม1 ซองเนาะก็มีเพิ่มเติมแม่จันแม่บัวคำแม่ล่าแล้วก็แม่เหยบ้านน้ำลัดจอมทองเนื้อสร้างพระธาตุเจดีย์แถม80 บาทนะน้ำลัดนี่โอ้บ้านเปิ่นกว้างวัดเปิ่นก่องามนางลำดวนม่วงมายานะจากจอมทองเหมือนกันพี่น้องจอมทองมาหลายการรถตู้เนาะโอ้ดีกะนางศรีออนนะฮะสร้อยใจพร้อมครอบครัวสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองบ้านน้ำลัดจำนวนแถม100 บาทเนอะจอมทองเชียงใหม่แล้วก็มีนายท่านนันชัยนะฮะวางทีนางศรีไลวางทีน้องเด็กชายกันทพัฒน์วางทีจากจำบอลเนาะใช่กันแม่น่ะจำบอลเนาะแถม1 ซองเนอะเจ้ามาเลยจ้ะเอาเลยแม่จอมมาเลยตามเจตนาเนอะพ่อรักแม่สุกันทาเป็นกันทะแล้วก็มาจากบ้านน้ำลัดจอมทองสร้างพระธาตุเจดีย์แถม100 บาทบอดเต้าแต่นั้นหมายมีแม่จันสมเรือนแก้วน้ำลัดจอมทองแถม100 บาทแม่เอาตามมาเลยนี่แม่ลำดวนเขื่อนแก้วมาจากบ้านป๊อกของบ้านของศรัทธาของงานตุลุงนะกันเนาะตุลุงเล็กนะนางสาวทักษนันนะน้องทักษนันแขมหอมเนาะแถม1 ซองแล้วก็มีเพิ่มเติมในประสิทธิ์นางบางออนมาทานะบ้านป๊อกมีป๊อกนอกป๊อกในเลยเนาะ
แล้วก็มีแม่พิมพานิพาพันธ์แถม1 ซองอันนี้ก็แม่นเนาะแม่พิมพานิพาพันธ์บ้านป่าเมี่ยงดอแม่ป๊อกป่าเมี่ยงแม่ป๊อกร่วมทำบุญไว้ภายภาคหน้าแถม1 ซองโอ้เปิดฝากมาก็มีเพิ่มเติมหมายมีนางป่องปลีพาจรทิศป่าเมี่ยงแม่ป๊อกบ้านป๊อกไม่ใช่แม่ป๊อกนะบ้านป๊อกตานไปหน้าแต่1 ซองเนาะสาธุสาธุขอบคุณได้แม่เนอะนี่มาจากจอมตองนำรัดนะคะโอ้พี่น้องนำรัดมาลำรถเนาะบ้านของแม่ใจเขานายธีระนางนิสาชนนะแสนใจพร้อมครอบครัวมานำรัดจอมตองแถม100 บาทเนอะนางสาวสุธีระดาศรีปุญชลัดศรีปุญชลัดสมีกะรัดไหนเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเนอะบ้านน้ำรัดจอมตองเมืองการเนอะสร้างพระธาตุแถม100 บาทในประสิทธิ์ยุพาจันตาคำเนอะพี่น้องบ้านน้ำรัดแถม100 บาทบ่อเต้าแต่นั้นหมายเมนายสมพลนะนางอมรรัตน์กองใจน้ำรัดเชียงใหม่จอมตองแถม100 บาทนางอัมภัยคำวังพร้อมครอบครัวนึตานเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทนายชัยนางอัมภัยต้อตานานะก็จอมตองน้ำรัดมา100 บาทนายขันหรือว่านายชันเนี่ยนายขันกับนางน้อยจอมตองแถม100 บาทก็มีนายฉายพ่อฉายแม่สุดารัตน์สุขสวัสดิ์เนี่ยก็มาจากบ้านน้ำรัดจอมตองแถม50 บาทนายอินทร์นางยุพาเมืองแก้วพี่น้องน้ำรัดแถม40 บาทโอ้น้ำรัดมาไหลแล้วก็บัตรเต้าเต็นนั้นก็มีแม่คำมุงนะก้อนสุรินนะนายประสิทธิ์นางวัฒนาพรเบี้ยวบรรจงพร้อมด้วยครอบครัวแถม1 ซองเด้อสาธุพี่น้องนำรัดมาแถมแล้วนำรัดมากันหลวงกันหลายนะแล้วบัดเต้าแต่นั้นก็หมายมีศรัทธาที่เพิ่นร่วมทำบุญแม่หลวงแก้วนะมหายาโนเนาะบ้านนำรัดเหมือนการร่วมทำบุญและก็ตานไปหานายบุญศรีมหายาโนและก็นางสาววิไลใจประสิทธิ์ที่ล่วงลับไปนำรัดแถม100 บาทเนอะแล้วก็บัตรเต้าแต่นั้นก็ยังมีเพิ่มเติมแม่ดีไฝฟั่นไฝคำนะอุทิศบุญกุศลตานไปหาป้อทอนป้อทอนฟั่นไฝคำป้อหม่อนสมแม่หลวงดานะลำเนี่ยมันเติกบินมันเติกสีดำนะแล้วก็นางอัมพาปฏิกาตัวเนอะจากน้ำรัดจอมตองมากันหลายมีนายสุพจน์นางดาวเรืองนะเงินคำคงพี่น้องจากน้ำรัดร่วมทำบุญสร้างพระธาตุแถม1 ซองใส่คันสินคันสุมาไข่ข้าได้อันของดีมาเนอะลงเนอะไปปูจาให้เลยนะไปปูจมโอ้ไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อครับนิมนต์บนนะครับบอกน้ำรัดแถมแล้วหมายเมแม่หลวงแก้วมหายาโนนะร่วมทำบุญจอมตองน้ำรัดแถม100 บาทนะโอ้โหวันนี้ว่าตัวพี่จาน้อยไวสาเนอะเจ้าตั้งพี่น้องตั้งสรรห้างแล้วไม่อายมาแล้วน้ำรัดแถมแล้วอันนี้มีแม่หลวงแก้วมหายาโนน้ำรัดร่วมทำบุญทานไปหาพ่อหลวงนานแก้วมหายาโนเนอแถม100 บาทขอโทษด้วยเนอตัวพี่จาน้อยท่านพระอาจารย์อำนาจเพิ่นจะมีงานนึเพิ่นจะมีงานฮะปุ้นปีหน้าเดือนมีนาปุ้นนะทางงานพระมหาสมชาติจะได้ไปแต่เมาะ คุณสุดารัตน์นี่นะสุรินทร์ฮะมาจากร้านยาการช่างร้านยอการช่างเนอะพร้อมด้วยครอบครัวจากถนนกำแพงดินจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวนแถม200 บาทเนาะบัตรเต้าแต่นั้นก็ยังมีนายดุสิตนางดารุณีนะนินล่าเนาะบ้านน้ำรัดจอมตองแถม100 บาทมีนายนัทวุฒิเด็กน้อยเด็กหญิงมันลิกามินล่ากันเนาะน้ำรัดโดยกันแถม1 ซองเนื่อ100 บาทขออนุโมทนา
แล้วก็มีชั้นนกรนะในชั้นนกรนางนัชชานะฮะนายชัยวัฒน์แล้วก็น้องเด็กหญิงเข็มมัจจิลาก็บุญคงสร้างพระธาตุเจดีย์แถม200 บาทแล้วก็มีนายสมพิษนางจันจิรากองใจร่วมทำบุญพร้อมด้วยครอบครัวและร่วมทำบุญต้นดอกแถม2 ต้น160 บาทเนอะสาธุสาธุชนะไปจะหอมกันเทศเกาะหอมหันนโยมเด้อเอาซองมาซองนี่2 เป่าพระจะปูจาวัตถุมงคลไปบรรจุก่อเจิญได้3 องค์เพียง19 บาทเด้อพระจะจองเหรียญไปที่ครูบา40,000แล้วก็ภัยจะปูจาดอกมาดังแพะเมนายสมเกียรตินางสมเพชรนะสุทธหลวงร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเด้อขอบคุณโอ้เป็นมีโฮงตาลเด้อโยมเด้อใบโรงทานอันนี้ป้อฉลาดแม่เขียวประกอบสุขแม่บัวลอยบุญเย็นบุญชัยแสนแม่อัมภัยซองดีแม่อุยยอดมะลิวันแม่เยี่ยมไม่กันกาขาดถ้าอ่านผิดพลาดจะไปว่าให้ตุลุงด้วยเพื่อเขียนบอกเพื่อเขียนมาอย่างอีแม่แสงเดือนวิชาเถินแม่พรศรีวัยดำเนินเลิศลาดอันนี้ก็โฮงตาลเนอะอย่างมุ้นโฮงตาลนะแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมเนาะพ่ออุดมชัยแม่จิตติพรแม่ทิติพรมหายาโนร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะบทเต้าแต่นั้นก็ยังมีเพราะว่าเปิ้นว่าอ่านไปต้องลุงเปิ้นได้ยินทางบ้านลูกหลานเปิ้นนี่นะนายเจนณลงนางลำดวนใจเขียวอีกก็ร่วมทำบุญพระธาตุ42 เมืองแถม100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมญาติโยมทั้งหลายถ้าเอาโฮงตาลมาพอไปตามสถานที่นึกในจงรักนางจันทิพย์ใจสายนะจอมตองเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทอันนี้มีเพิ่มเติมแถม200 บาทใหม่มีนางคำมูลขันแก้วพร้อมด้วยครอบครัวเนอะน้ำลัดจอมตองแถม200 บาทนึกในนิคมนางยุพินบ้านจอมตองนี่ก็ร่วมทำบุญแถม40 บาทแม่หลวงเปี้ยแก้วใจหมู่6จอมตอง50 บาทแล้วก็มีพ่อหลวงเลิศแม่หลวงเป่งแก้วใจหมู่6ขวงเปาจอมตอง100 บาทพี่น้องขวงเปามาแล้วเอามาเลยแม่เขาจะเอาดีได้อันนี้อาจจะอ่านว่าจะใดต้องถามปริญญาเนี่ยถ้าว่าตุลุงก็ว่าปุ๊บนี่อาริยานะอาริยา200 บาทสาธุสาธุนางบุษกรและก็พร้อมด้วยครอบครัวนะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์แถม100 บาทในประกอบนางพจนาถเรือนโขงนางสาวเบญจพรเรือนโขงแม่ขจารเนี่ยพี่น้องแม่ขจารร่วมทำบุญสร้างพระธาตุแถม100 บาทนายสนานนางวันเพ็ญคำพีระวงศ์บ้านจำบอนจำนวนแถม100 บาทเนอะแล้วบัดเต้าแต่นั้นก็มีแม่เพ็ญแม่ค้ากาดแรงน้อยแม่จอมตองเนอะแม่เพ็ญนี่เปิ้นค้าขายกาดแรงน้อยจอมตองแถม50 บาทนายประเสริฐนางมะลิสุตาคำหมู่6ขวงเปาเนอะแถม100 บาทเนอะก็ขออนุโมทนาบางท่านบางคนนั้นก็กำลังทยอยมาขึ้นดอยมานี่เอาเม็ดออกจากหูดังให้สักว่างเนอะโยมเนอะชั่วคราวเพราะว่ามันจะหายใจฟืดมาเลยพี่แม่น้อยนะแม่น้อยแล้วก็คำน้อยทำกรรมเวียงป่าเป้าพี่น้องบ้านหนองยาวมาจะหลายเนอะร่วมทำบุญแถมจำนวน100 บาทพระจะสร้างพระธาตุเจดีย์มาตอนนี้โยมเด้อพระอาจารย์อำนาจลุ่งเรืองเนี่ยทุกป้อน้อยสันห้างโอ้นี่เป็นร่วมทำบุญไม่อายเนอะร่วมทำบุญมาแถมก็ขอบคุณเนอะเพิ่นนำปลาสถามา1 ลำรถตู้พี่น้องจากสันห้างตำบลบ้านหลวงเนาะอำเภอแม่อายเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวแม่ฟองก็จะติดตามตัวมาแม่ฟองเพื่อจัดการห้องน้ำโดยแม่ฟองห้องสิทธิ์จัดการเพื่อป้อจิกเขาเนาะ
นายสนันนางนวลจันทร์บ้านสันห้างแม่อายเด้อนี่ขบวนของท่านตุปีจ่าน้อยแถม1 ซองนางสาวเมนลดากุลอมรเศษกุลอมรเศษนี้ก่อนแล้วก็นางสาวปวีนาชัยพนัทร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเนอะบ้านน้ำบ่อเย็นบ้านตำบลป่าแดดเนาะเฟื่องฟ้าเนาะโอ้ดวงเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทเนอะจองวันละสาธุเนอะจ้าสาธุป้อเสาคำแม่สีนวลอ่อนสีพี่น้องจากบ้านดอนน้อยบ้านดอนน้อยเตาไหหนองหานสันทรายเนาะ100 บาทเนอะฮะก็บอกอ่ะหนองหานสันทรายเนาะวงเล็บนี่น่ะในตัวเป็นๆนะเพิ่นฟังตลอดอ่ะเจ้าเฟื่องฟ้าเนาะพ่อสนันก็ตานไปแล้วเนาะขอบคุณได้มากับทุกพ่อน้อยแล้วก็มีพ่อเสาคำแม่สีนวลอ่อนสีก็มาจากดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายแถม100 บาทเนอะพ่อเสาคำแม่สีนวลอ่อนสีดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายจำนวนแถม100 บาทพ่อเอาอย่างมาอาจจะกินจะทันได้ไหมนะมีเพิ่มเติมหมายแม่คำปันคาเรืองศรีนะบ้านป่าป้องดอยสะเก็ดป่าป้องก่อนทั้งมวยดังเนอะสมัยช่อง8ลำปางร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะสาธุพี่น้องป่าป้องดอยสะเก็ดมาแล้วแม่ศรีลานะฮะภัยนิบไลกันเนี่ยร่วมทำบุญภัยพิไลเนาะอันนี้ป่าป้องดอยสะเก็ดเนี่ยทำ200 บาทเนอะพระอาจารย์อำนาจอัคคปัญโยตู้ลุงจ่าน้อยสารห้างมาร่วมทำบุญสร้างพระธาตุจำนวน500 บาทเนี่ยพี่นันพรมเข้ามาแล้วพี่นันพรมสุริยะเนี่ยเป็นผู้จานนะเนี่ยพ่อเสาคำแม่สีนวลอ่อนสีดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายเฟื่องฟ้าอีก3 ต้น100 บาทเนาะขอบคุณเนอะพระนานพรมแม่สุรดาแม่สุรดารัตนมงคลชัยได้กันเนาะได้ก็ว่าสุริยะนะว่านามสกุลเบิ้ลพิษอะไรพิริยะเนาะพิริยะพระนานพรมพิริยะมาแล้วเนอะแม่ฟองมาละแม่ฟองมาหรือยังแม่ฟองห้องสิทธิ์มาเนอะแม่ฟองไม่พอห้องน้ำมาเนอะงามขนาดละนายพิทักษ์นางเกตแก้วเด็กหญิงพัชรินเป็นกันทะนี่ร่วมทำบุญน้ำลัดเด้อจอมตองแถม1 ซองแล้วก็ทันชนกวงศกุลยานนท์แถม70 บาทเด้อก็ขออนุโมทนานางจันเที่ยงจันดวงโอดจันดวงโอดก็มาจากสันทรายคลองน้อยอันนี้ก็มากับแม่ฟองเขาเนาะเมืองฝางเนื้อแถม1 ซองตัวหนังสือพี่นานงามมันแล้วก็มีเพิ่มเติมพระนานนางคำน้อยกันทยศสันทรายคลองน้อยฝางแถม1 ซองนะแล้วก็มีตาบัวแม่บัวผัดเนาะโสภาเนาะมาด้วยกันนี่กันสันทรายคลองน้อยแถม100 บาทเนาะแม่น่ะเนาะดอยน้อยพัฒนานะฮะร่วมทำบุญกันนางสาวผ่องพันธ์นะฮะน้องเห็นแล้วก็ดอกเฟื่องฟ้าโดยเด้อแถม1 ซองนะอันนี้มีนายนัชชานนท์นะฮะแล้วก็บูชิกานนท์เนาะก็เชียงใหม่แถม1 ซองเนอะเอาพระเจ้าห่วมกินห่วมตาลก็เชิญกันได้แม่อ่อนแก้วชัยประดิษฐ์มาจากสันทรายคลองน้อยฝางร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์ฝากพี่นันพรมมาแถม1 ซองนะนางสาวผ่องพันธ์ก็ร่วมทำบุญจำนวนมาจากเมืองฝางผ่องพันธ์นี่นามสกุลอย่างโมเนี่ยน้องหินเหมือนกันเด้อสาธุฮะเอามาเลยเอามาเนี่ยกันเอามาขึ้นมาได้ก่อน
เอามาแล้วก็เอามาประดับเลยประดับหมดนี่เลยเนาะอ๋อเดี๋ยวมาซ้อหาไว้ที่ตอนนี้เนาะพอหาที่สมควรเนอะปอดดมแม่สร้อยดอกเฟื่องฟ้าสีเหลืองสีแดงสีแสดนี่เป็นกำหนดมาด้วยนะบ้านน้ำลัดจอมตองเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีขออัญเชิญยังเทพปัตไทยมเหสิขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมได้ร่วมทำบุญปัตตโมทนาใหม่อีแม่เขาปุ้นเนอร์ที่อันใส่ขันศิลขันสุมาขันแก้วทั้ง3ปุ้นเนอร์ที่ปืนเก้าม่วงปุ้นนะมาแล้วเดี๋ยวพ่อหนานพรหมแม่สุรดานะรัตนมงคลชัยสันทรายคลองน้อยสันทรายคลองน้อยนะก็เมืองฝางเนอะแถม1 ซองเนอะขอบคุณนะพ่ออาจารย์พ่อหนานพรหมวันนี้ได้เป็นจานนะพ่อศิลาแม่ศิลาภัยพิไลนะป่าป้องดอยสะเก็ดแถม100 บาทก็เดี๋ยวตุลุงอย่าไปปอนกันเดี๋ยวขอพี่จ่าน้อยเอาครับตัวพี่จ่าน้อยใจดีคือพระธรรมใจน้อมนำคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแจ้งพระสงฆ์ช่วยชี้แจงตัวเฮาคือแรงแทงธรรมขอแทบไตไวสายังองค์สรีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตลอดถึงพระบรมสารีริกธาตุเจ้าเจดีย์ไวสาในปารมีธรรมครูบาอาจารย์ตลอดถึงยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานบริเวณม่อนดอยแห่งนี้ในปารมีธรรมของครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ตลอดถึงลูกเนนเถนน้อยขอเจริญพรมายังศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทตั้งหลายที่ในวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญบุญใหญ่บุญหลวงเอารถมาจอดตีนดอยได้ยินเสียงโคสกะครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ฝีปากเอกตนหนึ่งที่มีวัฒศิลป์การอู้การจาน้ำเรียงเสียงปากเป็นตีระเมาเอาใจนั่นก็คือพระสมุชัยวัดหรือว่าตุลุงยองตั้งละปูนนี่ตุลุงนั่นในสถานีวิทยุของเฮาก็ตุลุงยองก็ได้อู้ได้จาได้บอกบุญศรัทธาญาติโยมได้ประกาศรายชื่อรายนามผู้ที่มาให้มาหอมมาร่วมทำบุญกันก็จำนวนนักจำนวนหลายจำนวนนักหนาปาป้านหลายที่หลายตังก็อยู่ในช่วงของการระวังเดินทางมาอยู่นะครับเนาะก็มีหลายที่ในที่ได้รับฟังสถานีวิทยุนะครับก็มีโอกาสเดินทางมาเพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงของการระวังเดินทางอยู่เนาะช่วงนี้อาตมาภาพเองพระอำนาจอัคคปัญโยหรือว่าตุลุงน้อยแต่สมัยแต่ก่อนนี้จะฮ้องกันว่าปิจาน้อยนี่นะครับเนาะก็อดีตก็เป็นนักจัดรายการของสถานีวิทยุชุมชนเฮานี่ละเนาะคันนี้ก็ได้ปิกปอกหันเหชีวิตเข้ามาสู่ในร่วมกาสารวัตรได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกินร่วมทานอันนั้นเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็ได้แทนกำอู้กำจาของครูบาอาจารย์ได้อ่านรายชื่อรายนามผู้ที่ให้ที่หอมที่ร่วมทำบุญนับตั้งแต่บัดนี้ใหม่มีศรัทธาป่อออกไม่ออกป่อไล่แม่บัวผินใจวงบ้านปักตังสามัคคีนะครับเนาะอันนี้ก็ดอกเฟื่องฟ้าสีขาวจำนวนเงิน100 บาทป่อน้อยสวัสดิ์แม่ขันเกี้ยววงคำนะครับหรือว่าศรัทธาบ้านป่าแดงตำบลบ้านหลวงอันนี้ก็เป็นศิษยานุศิษย์เป็นศรัทธาชาวบ้านของตุปป่อเปียกนะครับเนาะตุปป่อเปียกวัดป่าแดด
กับปอสวัสดิ์แม่ขันเกี้ยวนะครับเนาะพร้อมด้วยครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลานจูผู้จูคนได้มาพัฒนาอนุโมทนาร่วมบุญในการสร้างพระธาตุสีสองเมืองนะครับเนาะขอเอาบุญกินบุญตานี้นะถวายไว้ในปลายภาคหน้าจำนวนเงิน100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบ่เต่าแต่นั้นยังได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพบริจาคดอกเฟื่องฟ้าแหมจำนวนเงินแหม1 ต้น100 บาทก็มีป่อสนันเมฆประไพรแสนคำนะบ้านป่าแดงห่วมทำบุญมาอันนี้เป็นจำนวนเงินตะใดก็บอกเนาะนะได้ห่วมทำบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุในบุญกินบุญทานประกาศพงเขารีบขึ้นมากอมโอ้ไอเจบอกว่าตุ๊บปอบประกาศคนกับรีบขึ้นมาไวๆกำนะได้ยินจังนี้แล้วก็ใจไวๆนะก็เดียวจะมาละนะใจเย็นๆไอ้เจใจเย็นๆครับอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะกับนายธนากรนางนัชชานายชัยวัฒน์บุญคงเด็กหญิงเข็มจิราบุญคงนะครับนายศักดากองปันตาอันนี้ก็ห่วมทำบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์จำนวนเงินแหม100 บาทบ่อเต่าแต่นั้นใหม่มีแม่คำมนกาวีนะครับพร้อมด้วยครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลานห่วมทำบุญดอกเฟืองฟ้า3 ต้นนะเป็นจำนวนเงิน100 บาทมีสีเหลืองสีขาวสีฟ้าอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุก็มีนางเกตแก้วสีคำนะบ้านป่าแดงแม่เกตแก้วสีคำบ้านป่าแดงหมู่5ตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายนะครับอันนี้ก็ห่วมทำบุญมาในการสร้างพระธาตุสีสองเมืองนะครับเนาะอันนี้เปิ่นบอกว่าฟังจากสถานีวิทยุวัดพระบาทอุดมของหลวงพ่อพระบาทอุดมเนาะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุอันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเจ้าครับสาธุอนุโมทนาไล่จื่อไล่น้ำอาจจะตกหล่นไปพ่องก็ดีเนาะแม่เนาะแล้วก็หรือยังมาได้อ่านก็ดีใจเย็นๆเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวอดใจรอกำเดียวอันนี้ก็ไม่มีป่อสำราญเมสุพินคำผายพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานตันเต้าจุผู้จุคนบ้านป่าแดงหมู่5อันนี้ห่วมทำบุญต้นดอกเฟื่องฟ้าแอมจำนวนเงิน100 บาทก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนายสำราญเมสุพิษคำผายพร้อมโดยครอบครัวลูกหลานตันเต้าอันนี้ก็มาจากแม่อายบ้านป่าแดงห่วมทำบุญพระธาตุเจดีย์สีสองเมือง100นะครับเนาะแล้วก็ถ้าอย่าต้นเฟื่องฟ้าแหม100ก็รวมเป็น200 บาทก็ต้องขออนุโมทนาแม่ล่าแม่น้อยนะครับคุณธนานะครับก็นี่กับบ้านป่าแดงนะครับบ้านหลวงแม่อายนะครับนอห่วมทำบุญมาในการสร้างพระธาตุ100 บาทนะครับป่อยงยุทธแม่อัมพานะครับเปลี่ยนทรัพย์อันนี้กับพี่น้องตังบ้านป่าแดงนะครับปุ๋ยแม่อุ้ยบ้านป่าแดงห่วมทำบุญมาจำนวนเงินแห่ง100 บาทในการสร้างพระธาตุป่อตาแม่ปิมนวลศรีนะครับบ้านไม้ไซคำบ้านป่าแดงนะครับเนาะอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาจำนวนเงินแห่ง20 บาทบ่อเต่าแต่นั้นยังใหม่มีป่อสุทัศน์แม่จันสมสุภานะครับบ้านไม้ไซคำนะครับผมทำบุญสร้างพระธาตุสีสองลักษณ์สีสองเมือง จำนวนเงิน100 บาทนี่ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุตัวเนาะบุญกินบุญทานติได้ตั้งอกตั้งใจเป็นภาระวะปัจจัยในยามเมื่อเฮามีชีวิตอยู่เนาะอันนี้ไม่มีรายชื่อรายนามเพิ่มเติมเสริมต่อมามีแม่หลวงปานใจวงศ์ป้อประเสริฐแม่จันเปงจันตาคำบ้านน้ำลัดจอมตองห่วมทำบุญแห่ง100 บาทนะครับเนาะพี่น้องน้ำลัดนี่มาหลายนะต้นลงประกาศรายชื่อตะเจ้านะยังมาหมดเตือพ่อจำเริญตันกาวินนะครับพร้อมลูกหลานนะครับแหนม100 บาทอันนี้ก็ถ้าจะอยู่น้ำลัดเหมือนกันนะครับมีสถาเมบุญศรีสันดีพร้อมด้วยลูกหลานนะครับพร้อมด้วยลูกหลานตันเต้าบ้านป่าแดดตำบลป่าแดดอำเภอแม่อายโอ้ใจก็ในตำบลบ้านหลวงกะโอ้มีตำบลป่าแดดก็มีนะฮะ100 บาทอันนี้ต้องขออนุโมทนาความปิติยินดีเนาะเมื่อได้มาถึงตีละเจ้าพระธาตุสีสองเมืองก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะเขียนรายชื่อรายนามมาก็เดียวกับมาจะอ่านฮื้อเนาะจะอ่านฮื้อ
พ่อแม่เอาศรัทธาท่านใดที่เป็นเจ้าของรถสีดำทะเบียนอย่างก็5713นะครับทะเบียนรถเชียงใหม่สีดำ5713นะครับเนาะขอความกรุณาไปย้ายรถตัวเนอร์นะครับรถของท่านอาจจะกีดขวางเป็นรถโตโยเนาะรถโตโยถ้าท่านแบบไปย้ายนี่นะครับรถมันก็จะจอดอยู่ที่เก่าฮะนะครับเนาะขอความกรุณาไปย้ายกำเนอนะครับครับอันนี้ก็มีอะไรชื่ออะไรนามเพิ่มเติมเสริมต่อมาร่วมทำบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์นายดวงฤทธิ์นางอนงนะครับนางสาวสุกัญญาประทุมวันอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาจำนวนเงิน100 บาทก็ต้องขออนุโมทนาสาธุศรัทธาแม่บุญศรีสันดีนะครับอันนี้กับบ้านป่าแดงนะครับบ้านป่าแดงตำบลบ้านหลวงนะร่วมทำบุญ200 บาทก็ต้องขออนุโมทนาเมศรัทธาแม่สายทองสันใจอันนี้กับบ้านป่าแดงเนาะอันนี้ร่วมทำบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์จำนวนเงิน100 บาทนาปูจาต้นเฟื่องฟ้า50 บาทก็ต้องขออนุโมทนาสาธุมีแม่อุ้ยพวงกันทรนะครับนะบ้านจากแม่กะไตอำเภอดอยมาบ้านแม่กะไตอำเภอดอยสะเก็ดนะครับเนาะอันนี้ร่วมทำบุญมาอันนี้อ่านแล้วครับครับป้อสมานแม่สงวนล้านแปลงนะครับเนาะชมรมดาวดึงเชียงใหม่รวมทำบุญ100 บาทก็ยังมีแม่อุ้ยผางนะครับกันทรนะครับมาจากบ้านแม่ตะไคร้บ้านแม่ตะไคร้อำเภอดอยสะเก็ดนะครับขอน้อมถวายเงินจตุปัจจัยส่วนนี้200 บาทสร้างพระธาตุเจดีย์แล้วก็ยังร่วมทำบุญในการถวายคือกับผู้ที่ล่วงลับดับขันไปอันใหม่มีปอดิบแม่มุนมอนคำแปงนะครับแห่ง200 บาทอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในบัดเต้าแต่นั้นได้ถวายทานคือกับเทพบุตรตาเทวดาเจ้าพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรแห่ง100 บาทและยังได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแม่อิ่มและนายมนัสม่วงสายผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแห่งจำนวนเงิน100 บาทแล้วบัดเต้าแต่นั้นยังได้น้อมถวายจตุปัจจัยส่วนนี้นะครับเอาไว้ภายภาคหน้าแห่ง100 บาทแล้วก็ร่วมทำบุญเป็นกาน้ำกาไฟแห่ง100 บาทขอถวายกันเทศแห่ง100 บาทแล้วได้ปูจาต้นเฟื่องฟ้านะครับเนาะตามสีแห่ง100 บาทโอ้รวมกับกระเป็นปันปลายเนอะอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุแม่อุ้ยผางกันทรนะครับนอกผลมาจากอำเภอดอยสะเก็ดอนุโมทนาสาธุตัวเนอร์นะบุญกินบุญทานที่ได้ตั้งอกตั้งใจพัฒนาเจ้าเอาวางเลยแม่เอาวางเลยเนาะเดี๋ยวตู้จะอ่านฮือเนอร์รายชื่อรายนามสำเตืออาจจะตกหล่นไปพ่องก็ต้องขอประทานสุมาภัยตัวเนอร์ปลอมนะครับแม่เขียนแล้วแม่เอาวางไว้เลยเดี๋ยวตู้จะอ่านฮือเนาะเดี๋ยวตู้จะอ่านฮือครับเขียนไว้ตามหั่นเลยครับแม่เขียนเลยแม่เขียนเลยแม่เขียนฮือตู้เลยเนาะเขียนก็อ่านก็ดีอ่านก็เดี๋ยวเขียนก็ดีเขียนเปิดกำลังไทยทอดสดอยู่นะครับนางบุญนบนะครับผิวคำนะครับบ้านป่าแดดแม่บุญนบนะผิวคำบ้านป่าแดดตำบลบ้านหลวงเนาะร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินต่อใดกับบอกในการสร้างพระธาตุเจดีย์นางเสงี่ยมจิตนะครับแก้วคำนะครับนางสาวนางสาวอ้อยจนาอิกหาแก้วคำนะครับบ้านอย่างเนี่ยมันเขียนมันวังลำไปเนาะบ้านเนี่ยอย่างพูดเนาะอย่างใจนังสั่งกับแปลงเนี่ยเนาะอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับการไล่จื่อไล่นามนะครับดอกซ้ำเตือป่อเขาแม่เขาเขียนมาเนาะมันจำบ่ชัดเจนอ่านไปก็เดี๋ยวก็จะพิษก็ขอความกรุณาเขียนชัดๆเห็นหน่อยเนอะชัดๆเห็นหน่อยนะครับเนาะแม่ฟองเขาไปซอกกินข้าวเลยเนาะพี่น้องตังป่าแดงพี่น้องตังป่าแดงตังป่าแดดนะครับเนาะไปกินข้าวกินน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนมากินมาตาน
อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุเนอะครับอันนี้ก็ครอบครัวยุพินกันทรนะครับเนาะคุณคิดสร้างไอ้นะฮาคัตเตอร์ขอน้อมถวายเงินเพื่อในการสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับท่านใดลืมโทรศัพท์ไว้นะครับเนาะท่านใดลืมโทรศัพท์ไว้ตอนนี้อยู่ที่กองอำนวยการที่ตู้เองเพื่อมาฮับได้เนอะนะครับเนอะจะบอกว่าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อหยังคนที่เอาหายนะหูดีนะครับแล้วมาบอกถ้าหากตอบถูกก็จะฮือนะครับร่วมทบุญแห่ม200 บาทนะครับอันนี้เพิ่นอยู่ตังดอยสะเก็ดนะแม่ยุพินนี่เนาะแล้วก็แม่ยุพินเหมือนกันเนอะอันนี้นะก็ร่วมทำบุญเป็นกาการเทศแถม100 บาทเป็นกาการเทศแถม100 บาทแล้วก็ได้ถวายเงินเตบบุตรตาเตบดาเจ้าแห่ม100 บาทเนาะแล้วก็ยังได้ถวายไปหน้าแห่ม100 บาทถวายเงินต้นดอกเฟื่องฟ้าสีชมพู100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุรายเจอรายนามมาใจเย็นๆเลยเนาะใจเย็นๆครับเอามายมเอามากล่องไว้ทั้งหน้านี้ก็เดียวอ่านแล้วจะได้ประกาศบอกบุญด้วยเนาะนายนเข็มกลางนะครับอันนี้ป่นอยู่ดอยน้อยตำบลหนองหานสันทรายดอยหนองหานเจดีย์แม่ครัวนี่เนาะหนองหานเจดีย์แม่ครัวจำนวนเงิน200 บาทนี่ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุมันอิดตะเอาใส่เม็ดปิดปากเนี่ยมาใส่ก็อันตรายเนาะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์โดยมีแม่มารีกันทวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวบ้านสันทรายบ้านเมตเต่าไหเนาะร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินเท่าใดก็บอกสาอนุโมทนาสาธุนางสุรีกันทมาพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองนะครับอันนี้เปิดก็อยู่ตั้งหนองหานสันทรายเจดีย์แม่ครัวนะครับนางราวันกันทวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองนะครับอันนี้เปิดก็อยู่ตั้งหนองหานเจดีย์นะครับเจดีย์หนองหานนะครับบ่อเต้าแต่นั้นยังไม่มีป้าแดงสิงเสาพร้อมด้วยครอบครัวถวายทานไว้ไปหน้าพร้อมลูกๆหลานๆอันนี้แม่อยู่สันกำแพงเชียงใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทแล้วบ่อเต่าแต่นั้นไม่มีนายสำราญนางสุนีธรรมธินะครับพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานตันเต้าอันนี้เปิ่นอยู่บ้านป่าไผ่ตำบลแม่จ้างสังกะแปงร่วมทำบุญแห่ง100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุได้บุญกินบุญตานเจ้าเจ้าอนุโมทนาสาธุก็มีตังแม่กระมนเขยกลางเนาะพร้อมลูกหลานบ้านอยู่โดยน้อยพัฒนาโดยสเก็ตหนองหานเนาะอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาตุอันนี้ห่วมทำบุญส่วนตัวเป็นการรักษาพยาบาลของตุน้อยเนาะอนุโมทนาสายตุหลายผู้หลายท่านนะครับที่ได้ทราบข่าวขออนุโมทนาสาธุตัวโยมแม่ตัวเนาะบุญกินบุญสาผมบุญกินบุญตานที่ได้ตั้งอกตั้งใจนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นภารวะปัจจัยเนาะปกโฮมรักษานะครับมีรายชื่อรายนามเพิ่มเติมเสริมต่อมามีนายสมใจนางอุไรโตบัวพร้อมด้วยครอบครัวห่วมทำบุญดอกเฟื่องฟ้า100 บาททุกปอครับนางอุไรเหมือนนางอุไรนายสมใจบัวโตเหมือนกันอันนี้ห่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์สีสองรัก200 บาทแล้วก็ยังร่วมทำบุญเป็นการสร้างห้องน้ำแห่ง200 บาทนี่อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาอาจารย์ทองอินนั้นหรือว่าตังพ่อครูทองอินเนาะแม่อำพรพรมจันใจอดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุชุมชนสภาวัฒนธรรมของอำเภอดอยลออันนี้ก็ได้ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์ตลอดถึงเสนาสนะบนพระธาตุสีสองลักษณ์พระธาตุสีสองเมืองมันย่ำพระธาตุสีสองลักษณ์2 ลักษณ์นี่พระธาตุสีสองเมืองย่ำนะครับเนาะนั่นนี่ก็เนื่องในงานบรรจุองค์พระธาตุเจดีย์ขอน้อมถวายจตุปัจจัยทายทานนะครับทั้งหมดปตกปเสียงเพื่อขอเป็นบุญกุศลไว้ในปลายปากหน้าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอันใหม่มีศรัทธาแม่ข่าวปราณีแก้วนาหลวงห่วมทำบุญตลอดถึงนางสาวเปรมจิตอุณาภาค 1,000 บาทแม่ขาวพรพันธ์ผูกจิตร่วมทำบุญ100 บาทแม่จันรอยเกี้ยวนาหลวง100 บาทแม่เน่งน้อยสมนา100 บาทแม่อรุณนะครับหนุนนาค
อีก50 บาทบ่เต้าแต่นั้นยังหมายมีนางชนัดพันธ์นะครับเวชกามานะครับร่วมทำบุญแห่ง100 บาทนางจันทาสายทองร่วมทำบุญ100 บาทนางสาวผ่องพันธ์กันทะ100 บาทนางสาวพัชรินคันทเริศ100 บาทนะครับอันนี้มาจากชุมชน5 ธันวาตำบลบัวลายถนนวัวลายนะครับตำบลหายานะครับเนาะจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นตำบลเดียวในเขตการปกครองของหลวงพ่อพระครูอดุลศิรกิจวัดถาดคำนะครับซึ่งหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าคณะตำบลหายาอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาตัวเนอนะครับศรัทธาปู่อุ้ยแม่อุ้ยสำเตือรายชื่อรายนามอาจจะตกหล่นไปเนาะตั้งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าที่ประกาศรายชื่อไปนามไปทั้งเตือก็เขียนผิดเขียนถูกพ่องเขียนวัดพ่องไว้เนาะจำนวนเงินตกหล่นพ่องเนอะจะได้คือโทษกดเคืองเจ้าสาธุอนุโมทนาเจ้าแม่เจ้าบุญรักษาเนอนะครับนางก้อยนะครับนางก้อยนางสาวหนึ่งอินตานะครับบ้านดอนน้อยพัฒนาหมู่13ตำบลหนองหานเจดีย์แม่ครัวร่วมทำบุญ100 บาทเด็กชายกิติศักดิ์ปันอิยะนะครับร่วมทำบุญ100 บาทอย่างเนี่ยซาหลีเชียงจังนะครับร่วมทำบุญน้ำดื่มนะครับเนาะอันนี้เพิ่นเขียนมาจะอีเนาะแล้วร่วมทำบุญต้นเฟื่องฟ้า100 บาทร่วมทำบุญถวายทำบุญน้ำถวายกำแพงก็คือนายสงการนายสงการนางศรีนวลพิมพ์สารอีกหาเนาะอันนี้อ่านจัดหยักเหมือนกันเนอะอ่านผิดขอสุมาอภัยตัวเนอะสถาญาติโยมสิริพรดวงทัพพร้อมด้วยครอบครัวอันนี้บ้านแม่ย่อยนะครับเนาะแม่ย่อยสันทรายหลวงบ้านแม่ย่อยห่วมทำบุญต้นเฟื่องฟ้า100 บาทห่วมทำบุญเป็นกะน้ำกะไฟแหม100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์แห่งกรรมเนอท่านใดที่ลืมโทรศัพท์นะครับที่นำโทรศัพท์ไปตกหายหรือว่าไปละไว้อันนี้ขอเมตตาแต่เนอบดีเอาของกันไปเนอเนาะถ้าหากว่าโทรศัพท์ของท่านใดตกหายหรือลืมไว้ต่างที่นะครับขอให้นำหลักฐานมารับได้นะครับขอให้นำหลักฐานมาได้ที่อาตมาภาพนี้เองนะครับที่โต๊ะของอำนวยการนี้เนอะอยากจะมาบอกว่าเป็นยี่ห้อหยังนะครับมาบอกว่าเป็นยี่ห้อหยังรุ่นหยังมาบอกนะครับให้มาบอกเองว่าของท่านมันเป็นยี่ห้อหยังนะครับอนุโมทนาสาธุกับแม่อธิชาออนทิชานายปานาชัยบ้านสันสลีเวียงป่าเป้าห่วมตำบลแห่ง100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาเนาะนายอุดมนางโสภากันทวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวอันนี้เพิ่นอยู่ตังพี่น้องตังปังงิ้วนะครับเวียงป่าเป้านะครับเป็นจากเชียงรายเฮาห่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์200 บาทแม่อุ้ยพลอยพื้นสตินะครับเนาะร่วมทำบุญบูชาพระ100 บาทก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนางรันจวนนะครับพัชรนิพานางมากิจพร้อมด้วยครอบครัวบ้านแม่ย้อยไต้นะครับสันทรายห่วมทำบุญจำนวนเงินห่วมทำบุญจำนวนเงิน100 บาทพร้อมด้วยครอบครัวต้องขอสุมาอภัยศรัทธาญาติโยมเฮาเตอร์เนาะซ้ำเตือเอาสตางค์มายืนแล้วก็กับบะมีจื่อบะมีน้ำถ้าเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาเขียนซองเขียนอย่างตัวเนาะที่กรมอำนวยการเขานี่ซองมีปะเลอะป่อเหยแม่เหยนะครับนายพิเชษนางวันดานะครับห้องสิทธิ์นะครับเนาะบ้านป่าแดงยี่ห้ออย่างเจ้าวีโวกำลังโทรเหรอโอเคถ้าโทรนี่น่าจะแม่นนะโอเคสาธุครับอ๋อของโยมแม่เองของโยมแม่เองสาธุอนุโมทนาแม่โยมแม่อยู่ที่ไหนก็อ๋ออยู่สันทรายโอเคสาธุอนุโมทนาเนาะอนุโมทนาบุญทันอกทันใจเนาะมีคนเก็บได้ตะกี้มาปัจจัยมาถวายพระอาจารย์เป็นค่ารักษาพยาบาลเนาะดีมีคนเก็บได้ละเอาไปอันนี้คือเป็นบุญกินบุญตาลอนุโมทนาสาธุนะแม่เนอ
อนุโมทนาสาธุกำนังเมชรัตจิโนนะครับบ้านเมืองวะเมืองเลนสันทรายห่วมทำบุญแห่ม100 บาททำบุญสร้างพระธาตุนะถ้าได้บุญเนอะว่า100 บาทวะนะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุนะครับเป็นจำนวนเงินถ้าใดก็บอกอันนี้เปิ้นทำบุญต้นเฟื่องฟ้ามีเมฆปราณีแก้วนายหลวง100 บาทแม่จันสายแก้วนายหลวง100 บาทแม่น้อยสมดา100 บาทแม่ขาวพรพันธ์ผูกจิตนะครับ100 บาทแม่อรุณบุญหนุนนาค100 บาทร้อยตำรวจตรีธนวัฒน์สมณะ100 บาทอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุได้ร่วมกินร่วมทานตัวกันนางสาววรรณาคำมอยบ้านป่าไผ่สันนาเมงสันกระแปงนะบ้านป่าไผ่สันนาเมงบ้านป่าไผ่สันกระแปงนะครับร่วมทำบุญมีนางสาวสุภาพยะกันมูลนะครับบ้านป่าไผ่สันกระแปงนะครับเป็นจำนวนเงิน100 บาทก็หมายมีนายชัยยุทธนางรจนาคำมอยนาสันกำแพง100 บาทนะสร้างเจดีย์เนาะอันนี้โรงทานป้อฉลาดแม่บัวแม่อัมภัยซองดีแม่อุ้ยยอด มาริวันแม่เยี่ยมกาขัดแม่แสงเดือนอันนี้อ่านแล้วกะโอ้มันอ่านแล้วเนาะสุมมาเตอะนะครับก็เดียวจะได้โอนเวียนประเคนไม้ไปตังฮื้อพระสมุชัยวัดหรือว่าตุ๊ปอนันตุ๊ปอบุญตุ๊ปอยองนะครับได้ประกาศประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเสริมต่อนะครับเนอะช่วงนี้ก็ยั้งกินข้าวกินน้ำกินนองกิจกรรมก่อนก็ต้องขอบคุณทางตุปีจ่าน้อยอำนาจเนอะตุปีอำนาจจากวัดสันห้างวันนี้นำปลาสถามา1 ลำรถตู้จากแม่อายเนอะแม่อายขอถวายการต้อนรับในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวิพาทวรคุณท่านเจ้าคณะตำบลไดหล่อเขต1วัดอรัญญาวาสดงป่าหวายได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนอะตอนนี้ญาติโยมก็กำลังทยอยกันขึ้นมาถ้าหากว่าคนเท่าสวกไม้เตานี่ขึ้นตังอันปุณณประตูแรกนะโยมเด้อมันจะเลิดไปมันพอตั้ง แต่ถ้าว่าจะจับลาวนี่ก็ทางด้านเหนือนะทางทิศใต้นี่มันจะเลิดนะก็ขอบคุณเด้อตอนนี้ตังคณะศรัทธาแล้วก็ตังโหวัดโหวาแล้วก็ศรัทธาที่จะร่วมปูจานะฮะญาติโยมทั้งหลายจะปูจามาเลยนะฮะสำหรับแม่ฟองห้องสิทธิ์ใจเย็นๆได้แม่ฟองดื้อพระครูว่าใจเย็นๆเอาเพิ่นแล้วการก่อนเนาะปีนานพรมเขาเพื่อจัดการห้องน้ำเนาะเจ้านั่งนี่นั่งถามพระก็มีเพิ่มเติมเนอะศรัทธาแม่ไพรวันนะฮะจันลาพี่น้องบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้า12เนอะก็ไผ่ไข่จิบอันนี้นื้อศรัทธาไผ่ไข่รับกาแฟก็ตั้งโรงทานกาแฟของพี่น้องศรัทธาวัดหนองยาวภายใต้การนำของท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกนักเทศนะนักเทศรอสักกรรมนี่เพิ่นจะมีการบวงสรวงเด้อญาติโยมเมื่อมาแล้วก็เชิญได้ไปใครอยากกินข้าวก็รับข้าวต้มได้เนาะรับข้าวต้มนะหอมพระธาตุก็มีนางลาวันสิงห์คำมาจากตำบลหนองหานสันทรายนึร่วมทำบุญแถม100 บาทและมีพ่อวิชัยแม่บุตรเทียนจันทิพย์มาจากแม่เตาไหหนองหานสันทรายสร้างพระธาตุอีก100 บาทแล้วก็มีบัวคำยะบึงนะครับพร้อมด้วยลูกหลานพี่น้องบ้านเตาไหหนองหานสันทรายแถม1 ซองว่าจะสร้างพระธาตุจะดีมาเอาซองนี่ไหมนะเอาซองได้ดูอันนั้นคนอย่ามาเนี่ยไอ้ทีมมาก็ โอ้สลิมเข้าลามด้วยนะก็มีจองเหรียญอันนี้จองเหรียญเนี่ยแม่สุจินมีชัยเอาซองไปจองเหรียญพุ่นนึอันนี้มันใช้ที่นี่นะโอ้ไวสาเนอะหลวงพ่อโอ้ดู
ศรัทธานะฮะแม่สายพินคำทิพย์บ้านตองฝ่ายดอยแดนห่วมทำบุญบ้านโฮงบุญนึสร้างพระธาตุเจดีย์เขตและต่อเชียงรายเชียงใหม่จำนวน200 บาทฝากท่านพระครูวิพาทวรคุณมาคุณแม่สายพินคำทิพย์นะบ้านตองฝ่ายดอยแดนบ้านโฮงรับดอกเฟื่องฟ้าสีขาวอีก100 บาทแล้วก็มีนะฮะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ก็มีนายสมคิดนางกูคำไม่หรอกแล้วก็นางสาวจันจิราจงวิเด็กหญิงตะวันจงลุงวิแล้วก็ตานไปหน้าตัวแต่1 2ฝากท่านพระครูมาเด้อพิพาทวรคุณมาคุณอนุสรณ์ทิจิตตังนะฮะแล้วก็คุณทิติมาวรรณชัยบ้านตุ้งม่านเนาะร่วมรำบุญแด่ม100 บาทเนาะสาธุแล้วนี้ก็มีเพิ่มเติมแม่จันตาเด้อแม่จันตานี่ก็เปิ้นร่วมทำบุญจากแม่กะไตร่วมทำบุญแด่ม100 บาทโอ้พี่น้องดอยสะเก็ดมากันหลายบริจาคหนังสือมาโดย94 เล่มนะ94 เล่มโดยขอนิมนต์ทุกเจ้าสักตนเด้อเดี๋ยวไปปั่นปอนโฮงตาลตะบุญกรรมไปปุ้นเลยเจริญพรไหมเจริญพรเมื่อไหร่ก็โอ้ดีกะฮะเราใส่ให้เลยใส่ที่หม้อเลยเด้อที่อุ่งที่อุ่งเงินองคำใส่เลยใส่อุ่งใส่ไหแต่ตอนนี้ท่านมหาสมชาติไปปั่นปอนแล้วเด้อภายจากอันโฮงตาลนะปั่นปอนก่อท่านมหาสมชาติไปแล้วนะนางนุชนางนงนุชนะแสงซอบ้านไม่คิชัยปราการร่วมทำบุญแด่ม1 2โดแม่เขามาเป็นปึกเขียนมากำปึกไปอ่านตันเมื่อไหร่แต่มาติ๊กๆเนาะแม่ศรีลาภัยพิไลก่อบ้านดอยสะเก็ดป่าป้องร่วมทำบุญแด่ม1 2นะกำเดียวแม่อันนี้ก็ได้อันนี้บันพระนี่พันอย่างนี้สุขใจเนี่ยให้ดีอันแล้วร่วมทำบุญพี่น้องดอยสะเก็ดศรัทธาของครูบาแดงถ้าเพิ่นอ่านมานี่ก็เขียนมาบัตรถูกบัตรต้องทุลุงอ่านไปโกมันพิษครูบาแดงว่าผ่านไปแล้วทุลุงผ่านไปด้วยว่ะป้าอัมพากันทรร่วมทำบุญแด่ม1 2นะเอามาแถมญาติโยมพจะปูจาเหรียญมาไปทางปุ้นพจะไปสั่งจองเหรียญที่ครูบา40,000นายพิเจตนางวันนางลัดดาเนาะห้องสิทธิ์ร่วมทำบุญพี่น้องบ้านปัดแดดแม่อายร่วมทำบุญมาแถมนะฮะแม่จันตาแม่กะไตร่วมทำบุญ3 ต้นเจ้าเสาวิหารนั้น3 ต้นนี่คือดอกกัน3 ต้นบท30,000พวกกันเสาวิหารโอ้แม่สีมาแล้วแม่จิตราอินเผาเอาข้าวหลามมาได้บทผู้บอกสุขารูมาแล้วข้าวหลามก็ป่ามึกฮะปุจจาพระบาทที่ครูบา40,000แม่เนอะแม่จันตาสว่างกายบ้านแม่กาใต้ห่วมดำบุญแด่ม1 2นางนัทธิกาฮะเขยกลางนัทธิกาเนาะเขยกลางมาจากพร้อมด้วยครอบครัวเนอะมาจากดอยน้อยพัฒนาหมู่13ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์จำนวน500 บาทเด้อสาธุแม่ฟองแก้วสีคำฟั่นเสาวิหาร2 ตัวป่ะใช่ อีแม่สนุกยะอะไรดอกสีขาว2 ต้นนะจำนวนแดง1 ต้น100 บาทเนอะก็เจาะโจงแล้วเอาสีขาว2 ต้นสีแดงจะถูกจะแทงสีแดงวันเกิดเนาะแฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ100 บาทนะแม่เนาะอยู่บ้านไหนก็มีเพิ่มเติมแม่ฟองแก้วสีคำฟั่นเนาะสร้างพระธาตุแถม100 บาทได้แม่ปันล่ำปันรวยซื้อหวยกับของมันถูกแถม500นะโอ้ครับ
อันนี้เอาขึ้นนี่เลยเดี๋ยวขอมายกพระกันเด้อพระครูวิพาทเพื่อนเอาพระมาหอมนี่ใครจะปูจาของดีมาเด้อพระครูวิพาทวรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขตหนึ่งวัดอารัญญวาสดงป่าหวายอุทิศบุญกุศลไปให้ป้ออิ่นแก้วแม่มอยปันกาและญาติพี่น้องทุกดวงวิญญาณสร้างพระธาตุโดยแถมจำนวน1,000 บาทเนอสาธุสาธุอันนั้นยกมาเลยเว้ยเพื่อนจะให้ปูจาของดีเนาะจ้ะพอแล้วก็พ่อหลวงวรศักดิ์บุญที่ฟองเนี่ยพ่อหลวงบ้านร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวดงป่าหวายทำบุญเนื่องในวันเกิด12 ธันวาโอ้วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อหลวงวรศักดิ์บุญที่ฟองเนี่ย12 ธันวาจำนวน500 บาทเนี่ยขอบคุณพ่อหลวงเนี่ยพ่อหลวงซักนะก็ขอทำบุญวันเกิดฮะนี่ไปตีเนาะของงานพ่อหลวงวรศักดิ์ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนอะสาธุสาธุมาแถมอีแม่เขาโอ้พ่อบุญเย็นวิชาเถิน60ผู้ใหญ่ที่ตุลุงเคารพนะถือนั่งก่อนพ่อนั่งก่อนพ่อบุญเย็นวิชาเถินมาแล้วก็มีเพิ่มเติมแต่ไม่เอาตามเลยอ่านนักบานลายเปลี่ยนยาวเนอะอยู่ที่ใจเนอะท่านพระครูแดงว่าแล้วเอาใส่ไปเลยนะเพราะว่ามันนักอะไรคนอ่านคนเดียวมันพอมันตันจากนั้นก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเลยเนอะที่เปิ้นมาร่วมทำบุญพวกกูแดงเปิ้นเอาจอมหีบแล้วนึกได้บุญได้กุศลด้วยกันอีแม่เขาจะปูจาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เจอเนื้อแม่จิตรานางสาวปัทมพรอินเพลาบ้านดงป่าหวายแถม100 บาทแม่จิตรานางสาวปัทมพรอินเพลานะฮะดอยหล่อร่วมทำบุญต้นเฟื่องฟ้า2 ต้นต้นเฟื่องฟ้า2 ต้นนะฮะแล้วก็มีอาจารย์ผู้รับศิลป์กันนะผู้รับศิลป์คำวงศาก็มาจากต้นเฟื่องฟ้าแถม1 ต้น80 บาทเนาะเอาทำได้ไหมแม่จิตรานะฮะนางสาวปัทมพรอินเพลาก็ดงป่าหวายร่วมทำบุญทำ400 บาทเนอะนี่นะเปิ้นจองเหรียญแม่จิตราเอาไปที่ครูบา40,000ด้วยเดี๋ยวจะลงกันนะแม่จิตราเอาไปก่อนเอาไปทำที่1อันนี้เนี่ยเข้าหีบลูกเดียวเนี่ยท่านครูบาแดงเอาเข้าหีบที่เดียวเอาไปแม่จิตรามาเล่นกันเด้อแม่จิตราเพราะว่าที่นี่บริจาคทั่วไปแม่แดงแปลงยวงนะฮะบ้านเมืองน้อยแถม50 บาทเด้อแม่แดงแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่เหลียวใจคำนะฮะพะเยาปุตโตมาจากพะเยาเพลงเป็นม่วนพะเยารอเธอแม่เปิ้นหอมเฟื่องฟ้าแถม100 บาทนางบุญนบเนาะนางบุญนบผิวดำผิวคำก็ผิวคำจำนวนแถมต้นดอกเนาะแถม1 ต้นพี่น้องบ้านป่าแดด100 บาทอันนี้ก็มีโอ้เนี่ยมันขี้หลงเลยนะตุ้ลุงแดงอันนี้กันตุ้ลุงแดงตุ้ลุงหยางเปิ้นมาด้วยก็เดี๋ยวเปิ้นมาด้วยเนาะเดี๋ยวรอสักกรรมเนาะจมเอานี่ก่อนเอาซองเป่าบนซองเป่ามามากันนักกันหลายเนื้อสถานาบุญเจ้าข้าตั้งหลายก็ขออนุโมทนาในนามของครูบาอาจารย์เนื้อขอบคุณกับอีปออีแม่สถานาบุญตั้งหลายเดินทางกันมาเนาะบ่มีกัดบ่มีบัตรเชิญอย่างสักอย่างบ่มีดีกานิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าศรัทธาญาติโยมกับบริสองพระป่าสักคนแต่ว่ามากันเต็มลานพระ42 เมืองที่นี่นี่คือเจตนาบุญแต่ศรัทธาตั้งหลายต้องขอบคุณกับสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินที่เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดออกอากาศกระจายเสียงไปสู่สถานีวิทยุร่วมตีถ่ายทอดรายการอยู่ตอนนี้คณะนี้เนาะหลายสถานีด้วยกันก็บอกว่าจะขอบคุณจะได้ถึงจะสมกับที่ท่านทั้งใดได้เสียสละเวลาเนอะก็จะได้กระดีบุญกุศลที่เฮาได้ช่วยกันเนาะกระจายข่าวการทำบุญกุศลในครั้งนี้ไปสู่ประชาชนอีปออีแม่เท่าแก่จากกุฏิกูแห่งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนาะเมืองแปรเมืองน่านสาธุเจริญพร
ก็จะอ่านพ่องบ่อ่านพ่องเนาะอีแม่เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เดี๋ยวก็จะได้ไปรวมกันเอาสตังค์เท่าใดอีแม่เอาเขียนไว้เหียเนาะก็จะได้ก็ดีถ้าบัตรตันประกาศก็เดี๋ยวจะมากันสล้นนะถ้าประกาศบัตรตันจะได้ตุลุงแดงก็บอกว่าโอ้ก็ขออภัยกับสถาญาติโยมไว้ตรงนี้ตัวถ้ามัวแต่ประกาศก็บ่ได้ขอบคุณอีปอยอีแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาเนาะขอบคุณกับคนที่ฟังอยู่ตั้งบ้านด้วยเน้อศรัทธาทั้งหลายสัจจาพระท่านอาจารย์ได้ให้ประกาศมาเจ้าภาพสร้างพระเจดีย์เนาะโอ้หลวงพ่ออินทูลอินทะพโลคุณโยมแม่คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วพร้อมกับครอบครัวเปิ้นเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าปวารณาไว้กับครูบาอาจารย์หลวงปู่พรหมยานเถระหลวงปู่ทองสุมังคโรตึงได้สร้างพระธาตุมาหลายที่หลายแห่งแล้วก็ยังอุปถากอุปถัมภ์เนาะสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่นี่แหมเนอะก็มีชื่อเสียงเรียงนามที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วส่วนหนึ่งตอบจากนั้นก็มีอยู่ที่หลังอันรูปของท่านเจ้าคุณครับหูบจะทูบอยู่ที่หลังอันรูปของท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเนอะตุลุงสาธุอยู่หลังอันรูปของท่านพระครูสุนทรปริยัติวิกรมผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรปิทยาเนาะปินทยาเนอะคุณพฤกษาทิติทาวินโชคบริษัทจำกัดเพชรอินทรีทรานสปอร์ตเนาะโอ้นี่จังฟ้อนละขออ่านให้จบก่อนเนอะบริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ตสร้างเพื่อถวายถ้าเป็นทาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและน้อมอุทิศแด่หลวงปู่ทองสิริมังคโรอุทิศคุณนงลักษ์กิ่วแก้วบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติมิตรทุกผู้ทุกท่านที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนานเนื่องจากเป็นวันครบรอบ2 ปีของการมรณภาพของหลวงปู่ทอง3 ปีของการจากไปของคุณนงลักษ์กิ่วแก้วครบ12 ปีบริษัทจำกัดเนาะเพชรอินทรีทรานสปอร์ตโดยศรัทธาทั้งหลาย12เนอะอย่างก็ลงเลขด้วยเลข2เข้าท่าแต่เนอะวันนี้ 12:09 นาทีจะมีการบรรจุหัวใจพระธาตุศรัทธาไผ่จะเอาโจกเอาใจก่อนแล้วแต่เนอะโจกไผ่โจกมันเนาะเอาตอนนี้พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองพระธาตุจอมทองอันนี้ประกาศอย่างตุลุงหลวงตุลุงพระพรหมมงคลเนาะโอ้ตะกี้อาจจะมาประกาศผิดพระพรหมคณะเจ้าเดี๋ยวก่อนเนอะสาธุเป็นว่าจะได้ก่อนอ่านเนาะอ่านพิษไปหน่อยกินเนาะเปิ่นรอฟังเนาะเป็นรวมบุญเลยเปิ่นฟ้อนถวายเนาะคณะจ้างฟ้อนสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาเนอะเปิ่นจะฟ้อนตอนใดบอกฮู้เนอะก็ถวายเนาะถวายเป็นอาจาริยบูชาแก่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระเนอะถวายความเคารพครับอาจารย์ครับแด่หลวงปู่เนาะวิญญาณจิตวิญญาณของหลวงปู่ทุกรูปทุกองค์เนอะที่เราได้ทำบุญอุทิศผลบุญทานไปให้เพื่อนในตอนนี้โดยเฉพาะหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลวัดพระธาตุสีจอมตองเนาะตะกี้อาตมาประกาศพิษไปสถาเหยมันมีหลายเจออยู่ในสมองขอสุมาอภัยกับสุมาอภัยต่อครูบาอาจารย์เนอะบางครั้งบางทีเนาะในเบื้องหน้าในการประชาสัมพันธ์ตอบบอกกล่าวกับศรัทธาญาติโยมก็มีหลายเรื่องหลายราวเนื้อตอนนี้ศรัทธาอีปอยอีแม่ได้เดินทางขึ้นมาถึงบางพ่องก็ล้อจะฟังว่าเปิ้นจะประกาศชื่อตัวเก่าบ่ได้ส่งซองมาตะกี้แล้วเนาะก็จะทยอยประกาศไปเรื่อยๆเนื้อคณะจ้างฟ้อนสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาเนาะเปิ้นมาฟ้อนเป็นอาจาริยบูชาถวายเป็นพุทธบูชาที่นี่เนื้อก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมกับท่านร่วมบุญร่วมกุศลสถานบุญพี่น้องหมู่เฮาเจ้าพุทธทั้งหลายครูศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์
ที่ได้มารวมกันเริ่มก่อสร้างเนาะสร้างศาสนวัตถุไว้เป็นที่สักการะบูชาของสถานาบุญทั้งหลายก็รวมกันมาทำงานนี้ตั้งแต่วันที่7ความจริงก็ทำงานกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วศรัทธาทั้งหลายแล้วก็ได้มาสร้างพระธาตุสร้างศาลาสร้างอะไรอย่างเนี้ยเมื่อก่อนเข้าพรรษาบัดเดียวนี้ออกพรรษามาเนาะก็สิ่งที่ได้ร่วมสร้างร่วมคิดร่วมทำกันก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วโดยมีคณะศรัทธาเก้าเนาะครอบครัวของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่อาตมาได้แจ้งไปเมื่อสักครู่เนอะได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าอีแม่ว่าจะได้จะจุดธูปเทียน9:30เดี๋ยวจะอ่านตามนี้เนาะไข่ไหวก็ไข่ไหวท่อนถวายจะเอาเกตามนี้เนาะพิธีการต่างๆเนอะในเรื่องของการจัดไหวถวายดอกไม้และผลไม้9:30หรือว่า9 โมงเกิงเนี่ยเจิญไปไหวด้วยการว่าอันเนาะไหวสักการะโดยดอกไม้ปูจาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะมีการฟ้อนถวายเนอะจากนั้นก็จะเป็นพิธีทั้งสงฆ์แห่งหลายอย่างมีพระธรรมเทศนาอยู่นะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาประกาศแห่งสักหน่อยเนอะครูบาอาจารย์เนาะคุณครูจุธามาศวงศ์ศิริเนอะบูชาบุญดอกเฟื่องฟ้า100 บาทเนาะพ่อองค์อาจแม่บัวคำเพิ่มพูนบ้านวลายอำเภอห่างดงร่วมบุญอย่างก็บอกเนอะเต่าใดก็บ่ได้เขียนมาบอกเป็นอย่างเนาะคณะจ้างฟ้อนเปิ้นก็รวมสตังมาในนี่โดยแล้วก็เจ้าโยมญาติโยมทั้งหลายเนอะวันนี้เฮาบ่มีคณะศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพดูแลเรื่องอาหารการกินหรือว่าดูแลเรื่องภัตตาหารเพลนะศรัทธาพี่น้องที่ยกอาหารมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเรียบร้อยแล้วถวายเปิ้นปั่นปอนแล้วกาอีแม่อีปอลูกหลานช่วยกันยกไปติดเต้นสีน้ำเงินเนอะมีเต้นอยู่หลังเดียวเนาะเต้นสีน้ำเงินยกกับข้าวกับป่าไปไว้ที่ห้านยกไปไว้ที่ห้านแล้วก็กระเดียวจะมีเจ้าหน้าที่เปิ้นช่วยจัดช่วยพ่อคอยดูแลจะจัดอาหารไว้เป็นส่วนหนึ่งก็จะถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและส่วนหนึ่งก็จะเตรียมไว้สำหรับศรัทธาญาติโยมนะจากนั้นก็ช่วยกันยกจากเตียนท่านตาลตีนี้แล้วก็ยกไปเนอะยกไปรวมกันทั้งปุ้นยกรวมไปทั้งปุ้นเนาะดอกเฟื่องฟ้าเหลืองเนอะ100นะแม่สุจินชัยมีบ้านเลขที่213หนองยาวเนาะปูจาดอกเฟื่องฟ้า100 บาทมูลศรัทธานายสุขวงกันทะพร้อมครอบครัวค่าน้ำค่าไฟ100 บาทเนอะนายชนะชนเตชะแยงอย่างปอทานจ้ะจะได้ก็ตะปนหนานนี่เนาะห้วยมอเนอะสถานบังเตืออ่านอันโยมนี่เข้าใจกะเขียนคนเดียวแต่คนอ่านฝากมาหอมล่ะสาธุเนาะ500 บาทครูบา40,000นั่งที่ปื้นก็บ่ม่วงเนื้อสถาผ้าสีกักเนื้อสถาป้อสมบูรณ์แม่สุนิสาชนะสารเกื้อกุล100 บาทนางสุคำชัยศรีร่วมบุญสร้างพระธาตุจำนวนเงิน300 บาทจากชัยประการเนอป้อเทาแม่สายวังเหนือปากทางสามัคคีดอยหล่อน้ำสกุลวังเหนือปากวิวบ้านปากทางสามัคคีดอยหล่อปูจาดอกเฟื่องฟ้า100 บาทมูลศรัทธาเด็กหญิงกุลการคุณเพียรหอมพระธาตุสีสองเมือง100 บาทมูลศรัทธานางสุขวงกันทะหอมพระธาตุสีสองเมือง100 บาทมูลศรัทธาป้อแหลงแม่ออดดวงคำถวายพระธาตุสีสองเมืองจากบ้านป่าจันเนอะ100 บาทมูลศรัทธาป้อแหลงแม่ออดดวงคำก้าน้ำกับไฟจากบ้านป่าจัน100 บาทมูลศรัทธาแม่จันดีสุขเจริญพร้อมติญาติธรรมร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองจำนวนบ่ได้บอกอนุโมทนาบุญนายอมรดวงคำนางสาวกมลวันทุ่งล้อมถวายน้ำนะพร้อมกับจตุปัจจัยแม่จันดีสุขเจริญก็ร่วมถวายปัจจัยมาแม่ศรีวันพรหมยศพร้อมกับครอบครัวเจ้าภาพดอกไม้
เฟื่องฟ้าประดับประดาสถานพระม่อนพระศรีสองเมือง100 บาทแม่สีวันพรหมยศพร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างพระธาตุ200 บาทแม่ออนอวนโสพโนดรพร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างพระธาตุ90 บาทเนอะแม่ออนอวนโสพโนดรครอบครัวดอกเฟื่องฟ้า100 บาทมูลศรัทธาอันนี้บ่มีชื่อเนอะเจ้าภาพบ่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกตังเนอะประสงค์ออกสตังแต่บ่ประสงค์ออกนามเนาะเต่าใดก็บ่ฮู้แม่วิลุนตารังสีสร้างพระธาตุตานไว้ไปหน้า200 บาทมูลศรัทธานางสาววรารัตน์นามติบและครอบครัวถวายร่วมสร้างพระธาตุ300 บาทแม่จินดาธีรกิรยุทธและครอบครัวถวายร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง300 บาทเจริญพรมูลศรัทธาโยมร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองรัตติรสตันติกุลและครอบครัว200 บาทมูลศรัทธาแม่สีปิ่นเจริญบ้านวัวลายห่างดงเน้อจำนวนบ่บอกร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองเจ้าสวดมนต์ข้ามปีไปตีลำปางอนุโมทนาบุญกับอีแม่เน้อสาธุบุญสาธุบุญโยมแม่ท่านพระวิภาควรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อพร้อมแม่จิตรานางสาวปัทมพรอย่างอินทาพราจ้ะถวายเข้าอินเผา ถวายเข้าถุงดำมานี่แล้วเนอะพี่น้องหมู่เฮาจิตอาสาที่ช่วยกันดูแลเลี้ยงอาหารเพลเนอะแล้วก็มูลศรัทธานางดวงงาเทพโพธาร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองนางสาวสาวิตรีอัมพันธ์ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่ดวงดีโยนิตนางทัพทิมวันติยาร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองป่อองค์อาจแม่บัวคำเพิ่มพูนบันบัวลายห่างดงร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองมูลศรัทธาเจ้าข้าตั้งหลายเนาะการสร้างพระธาตุสีสองเมืองในคราวครั้งนี้ก็บัจจัยเรื่องตีง่ายเนอะศรัทธาตั้งหลายก็มีเจ้าภาพที่เป็นเก้าเป็นลักอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนตั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าการก่อร่างสร้างแปลงเป็นพระธาตุครั้งนี้มันมีทุนในการใช้จ่ายที่สูงเนาะครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ดำริเริ่มก็บัจจัยว่าจะได้เงินได้ทองมาจากที่ไหนแต่ว่าก็บ่ได้มีเงินมีทองเป็นการส่วนตัวแต่ประการใดแต่ก็อาศัยมีความตั้งอกตั้งใจจะสืบปณิธานสืบสานกำกึศของครูบาอาจารย์แต่อดีตก่อนเดิมมาท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เนาะท่านพระสุนทรปริยัติวิกรมหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเนาะอดีตหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตลอดถึงเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจะต่างนาบุญให้ครับหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสุมังคโลเนาะศรัทธาพี่น้องเฮาทั้งหลายส่วนหลวงปู่นั้นเป็นผู้ที่สิริมังคโลหลวงปู่นั้นเป็นผู้ที่ลูกหลานครูบาอาจารย์ในรุ่นหลังเนี่ยถือว่าเป็นปูชนียบุคคลเป็นครูบาอาจารย์ตีน่าเคารพนับถือโดยจริยวัตรศิลจริยวัตรของหลวงปู่นั้นเป็นที่ศรัทธาญาติโยมก็คงหู้ดีเนาะเป็นผู้มากปารมีเป็นผู้มีเมตตากรุณาที่คุณเป็นอย่างสูงในการขึ้นเริ่มตำสร้างในครั้งนี้ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมทั้งหลายก็อุทิศเป็นพระนบุญกุศลทักษิณาไปเหอะกับหลวงปู่ตวยเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าอาตมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งก็มีหลวงพ่ออินผลอินทพโลโยมแม่คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วพร้อมกับครอบครัวจุภูจุคนคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรปินทยาคุณพฤกษาทิติทาวินโชคบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตบริษัทเขมรัตน์ทานสปอร์ตซึ่งก็ครบ12 ปีพอดีสร้างพระธาตุ12 ราศีตัววันนี้เป็นวันที่12เวลาที่จะบรรจุหัวใจพระธาตุก็คือ12:09 นาทีศรัทธาเลข2มาเนอะมาในงานนี้นะสร้างเพื่อถวายเป็น
วัตถุในพระพุทธศาสนาวัตถุในพระพุทธศาสนาน้อมปูจาคุณแด่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทองสิริมังคโลอุทิศไปฮือกับคุณนงลักษ์กิ่วแก้วบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติมิตรกูคูกูคนเนื่องจากครบรอบ2 ปีแห่งการมรณภาพของหลวงปู่ทองหลวงปู่ทองของเฮาโดยศรัทธาพี่น้องทั้งหลายแล้วก็3 ปีของการจากไปของคุณนงลักษ์กิ่วแก้วแล้วก็ครบรอบ12 ปีบริษัทอินซีทานสปอร์ตที่คุณโยมและครอบครัวเปิ้นเป็นเจ้าของบริษัทอยู่เนอะอนุโมทนาบุญกับเปิ้นเนาะสถานาบุญทั้งหลายเฮามีปอเลี้ยงเอียงคำที่เปิ้นมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลแม่วางเลยจะอ่านฮือเนอะเจริญปอนโยมแม่ลอนพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมืองมา200 บาทเนาะแล้วก็ยังมีรถกระบะร่วมบุญนะโอ้รถกระบะกันในบอกว่าร่วมบุญมาจำนวนก็บอกเนอะอนุโมทนาบุญกันแล้วกันเนอะศรัทธาศรัทธาพี่น้องทั้งหลายที่ได้เดินทางมาถึงแล้วเนอะไผ่จะปูจาเหรียญเจ้าใส่เลยไผ่จะปูจาเหรียญพระ4 2 เมืองเหรียญแม่นางแก้วเนาะไปติปื้นเข้าบะม่วงที่เปิดมีเขียนป้ายเนาะไปไว้นิ้วขึ้นตรงนั้นนะว่าจองเหรียญอีเนอร์ถ้าบอกหู้ว่าอยู่ตรงใดก็มาถามที่กองอำนวยการนี่ก็ได้จองเหรียญการจองเหรียญก็เตรียมสตังค์ท่านเฮือเรียบร้อยถ้าจะเฮือดีเขียนชื่อเสียงเรียงนามของท่านเฮือเรียบร้อยส่งไปเฮือติครูบาอาจารย์ถ้าบ่มีบ่ได้เขียนก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนส่งให้เปิ้นก็ได้เปิ้นก็จะเขียนจะได้จองฮือเนาะแล้วก็มีใบจองเรียบร้อยมาฮับใบฮับตอนที่เปิ้นผลิตเสร็จแล้วก็คือวันที่เจริญปอนแม่วันที่18 19เนาะวันที่เปิ้นยกชัดที่นี่วันที่19ก็จะได้เอาเหรียญเฮือกับศรัทธานาบุญตั้งหลายที่จองไว้หลายคนว่าโอ้บัดจองละเดี๋ยวเปิ้นถึงเหลือเปิ้นเลิกปะเตอน่ะคิดผิดแล้วเนอะอันนี้ถ้าไผ่บัดจองเปิ้นบ่ผลิตเฮืออีหยังอีแม่โอ้เขาน้ำพริกเนาะแต่เจ้าโทรมาหาได้แต่รู้น้ำพริกอีแม่วางเลยจัดตานาบุญโอ้อีแม่เอาน้ำพริกมาอีแม่เอาน้ำพริกมาเนอะโอ้สาธุเจริญปอนอีแม่เนอะอนุโมทนาบุญข้าวน้ำโภชนาอาหารแม่ครูเดี๋ยวเอามาเอานี่เนอะเอาไปจัดติปุ้นเลยเดี๋ยวจะไปสู่ครูบาอาจารย์มดสู่กันมดเนี่ยเอาไปติดโต๊ะเลยตานติดโต๊ะพุ่นเลยอีแม่อาจารย์เลยครูบาอาจารย์จะได้ฉันด้วยกันสาธุเจริญปอนเนอแม่จิตรานางสาวปัทมาอินทเพลาอุทิศอินเพลาอุทิศวันครบรอบมรณภาพของหลวงปู่ทองเนาะโอ้สาธุอีแม่เรียบร้อยแล้วเนาะอุทิศรวมบุญที่นี่อันนี้จะแม่หนองล่องเนาะถวายกับนี้นะเอาไปเตี่ยครูบาให้เลยเปิ้นจะปั่นป้อนอยู่ฮะสาธุเดี๋ยวปั่นป้อนแล้วก็เอาหยอดมานี่จ้าพอแล้วจ้ะตะกี้แม่ครูเปิ้นเอาไปละแม่ครูเปิ้นยกไปพุ่นละมีหลายครูจะเริญป้อนเจ้าโอ้ไรดีกะหันตัวจริงละหันตัวจริงกันแล้วร่วมทำบุญมาทำบุญตั้งใดบอกมาเนอะอันนี้ร่วมทำบุญกับพระธาตุ4 2 เมืองเนาะร้อยตรีจำลองนางอัชราพรพรหมเรืองฤทธิ์พร้อมครอบครัวอุทิศไปหน้าร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง100 บาทสมอที่มาแต่เจ้าบ่ได้กินข้าวกับเตือนเนอะขึ้นมาเอากับข้าวกับป่าที่ญาติโยมเตรียมไว้สัตว์เจริญปอนแม่อุไรวันสันติการมาแล้วโอ้ได้ฟังรายการวิทยุด้วยกันเนาะอุทิศไปหาป้อประเสริฐบริจาค109 บาทแม่คำเอ่ยมูลชมพูปูจาผ้าตั้งหลังเฮานี่ตีปืนเกาม่วงเนอะแม่ยวงคำพามาเจ้าบัดต้องประกาศก็ได้อีแม่ใส่ไปเลยโอ้ดีละอีเดียรถดีใจเฮาก็ดีใจเนอะแม่เนอะครอบครัวรัตนงาม300 บาทอนุโมทนาบุญเนอะบางพ่องเปิ่นเข้าใจอินดูอาจารย์เสียงแหบเสียงแห้งบอกประกาศอีแม่จะเอาใส่เลยละอีนะก็ดีนะอีแม่นะคุณระพินวงยศ100 บาทสร้างพระประธานคุณดวงพรสุกันธาบ้านป่างน้ำคุสร้างพระธาตุสลี4 2 เหมือน200 บาทคนสินทราชัยชนะบันม่วงระพินวงยศ
แม่แดงแม่ม่วงแม่แดงเนาะร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาโอ้อนุโมเจ้าขอบคุณหลายๆนะตักหลายชื่อหลายชื่ออย่างก็น่ากะแม่อุไรวันสันติการเนอะแฟนคลับตั้งหลายเปิ่นมาหาครูบาอาจารย์เปิ่นเนาะตุลุงยองนี่แฟนคลับเปิ่นนักอีแม่ถวายนี่แหละโอ้ได้กะอายุวันโนสู้ขังพลังยาแก้ไอเนอะตุลุงแดงมาเอายาแก้ไอนี่บะขามป้อม1 กิโล5 กิโลเพื่อนกะเอาบุญเนอะอันเนี้ยกะจื่อนี่กะบัจจัยเนาะสาธุอนุโมทนาบุญอีแม่เนอะอนุโมทนาบุญคุณอารีใจปันตาเนอะบ้านล้อมชัยยาบ้านเนี่ยป้าเหลี่ยมชัยยาอำเภอฝางร่วมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองเนอะแล้วก็คุณสมเพชรนางสีทรนางสาวเจนจิราเทพพจักรจากเมืองฝางเชียงใหม่ร่วมบุญ200 บาทนางสาวกัญญารัตน์ใจปิ่นนางสาวนัชราใจปิ่นปางน้ำทุร่วมบุญ200 บาทโยมชัชวานชัยโยบ้านปางน้ำทุร่วมบุญ100 บาทพร้อมกับอันบะขามป้อมเนาะโอ้สาธุบะขามป้อมนี่ปลูกเองเนาะบะสามป้อมพันใหญ่เนาะโอ้เอาเชื่อมงามล้ำเนาะกลิ่นสดก็ดีนะอนุโมทนาบุญเนอะแม่เนอะก็เดี๋ยวจะถวายครูบาอาจารย์เจ้าเจริญพรเจริญซานี่จะเอาไปก่อนบ่เอาไปเนาะเอาถวายนี่เนาะโอ้จ่าตังไว้นี่เนอะใครสนใจบะขามป้อมเนอะครูบาอาจารย์มายิบเอาเลยญาติโยมก็ได้เนอะนายบุญเกิดนางสุนีบุญมากพร้อมครอบครัวถวายทานเอาไว้ไปนาสร้างพระธาตุสีสองเมืองท่านพระอาจารย์พระจัตุรงค์ธรรมวุฒโธพร้อมกับคณะศรัทธาวัดอินทารามร่วมบุญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายพระเจดีย์ธาตุณม่อนพระศรีสองเมืองเกียงใหม่เจียงไฮ้อนุโมทนาสาธุ 2,529 บาทจองพระศรีสองเมืองต้องไปคนเดียวเปิดจะมีใบจองฮือตัวอยู่ตั้งหลังเฮานี่เจ้าสาธุเฟื่องฟ้าร่วมบุญเฟื่องฟ้าแม่อุ้ยวันนาพิรมนางสาวปริชัดชัดไทยสงบ้านสันสลีเวียงปะเปาปุจจาดอกเฟื่องฟ้า1 ต้น100 บาทมาเนอะใบอันจองถ้าจองพระเนอะอีแม่จองพระที่ท่านครูบา40,000เนอะไปได้เลยถ้าจะอันประกาศร่วมบุญที่นี่ก็มาเข้ามานี่เลยเนอะจะตู้เจริญปอนอีแม่ปางน้ำทุแม่จันสมแม่จันสมโคคล่องเนาะร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองเป้าสนิทเกิดสุขบ้านปางน้ำทุร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองอีแม่ยะไดวัดคุณจันสวยติบเมืองพรมร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองสันสลีเวียงปะเปาอนุโมทนาสาธุโอ้ญาติโยมพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็โปรดฟังตนิสกรรมนึถ้าไผ่ใครปู่จาจะสั่งจองเหรียญไปที่ครูบาเจ้า40,000ตะพื้นต้นบ่าม่วงพุ่นนู่สลัมมานี่หลายซองแล้ว แล้วไผ่จะบูชาวัตถุมงคลเป็นพระรอดพระคงพระผงที่ห้านเลยนู่เอาสตางค์จอดมาได้สาวเอาไป3 องค์เลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไผ่ใครไปไหว้พระบรมธาตุก็ไปได้เลยนึไปไหว้ที่ไหนไปไหว้ต่างข้างปุ่นนึบ่ขึ้นไผ่ไปขึ้นไหนมาได้มันขึ้นแหละไผ่มันขึ้นแหละขึ้นฟุตบาทนี่มันเป็นอย่างนะตำบลได้นึตำบลได้ถ้าจะฟ้อนเมื่อใดก็ดีเจบอกเลยนึแม่มาเลยเอาเลยญาติโยมทั้งหลายปู่จมปู่จาถ้าจะร่วมปู่จาดอกเฟื่องฟ้ามาตรงนี้3 ต้น100ลดเป็นกรณีพิเศษถ้าอย่างนี้นำพวกนี้ได้แล้วรายการนี้ได้แล้วเอาวันนี้เนาะเชิญเลยนะเจ้าฮะจ้างฟ้อนตั้งหน้าบุรเนอร์รอแต่9:39จะเริ่มการฟ้อนแล้วล้ำมาแล้วก็ของที่บนตาลไปตาลพูดเลยนะมาที่ไหนที่พี่จ๋าน้อยมาเลยเอามาเลยเนาะโอ้วันนี้นี่โกเราโอ้ปอดมก็มาแล้วเจ้าของขึ้นบ้านทุ่งเรดิโอนะตามวันเนี้ยนะ
อนุโมทนาเนี่ยก็มีแม่ลัดดากันทวงศ์ร่วมทำบุญแบบ1 ซองนะบัตรตอบแต่นั้นก็มีป้ออินจันนายอินจันนางบานเย็นก็ร่วมทำบุญสร้างองค์พระธาตุโดยการตานไปหาเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายนะที่ลงรับดับขันไปสำรับและเจอนั้นอ่านผู้นันเพนโยมนั้นมันนักล้ำไปนะอ่านผ่านอยู่ที่ใจเนอะเอาตามให้เลยไปยื่นไปมือเอาตามให้เลยนะอนุโมทนาครับถ้าไปจัดการโหวัดก็ดีไปที่ตังไงบ้างเนอะนะพระธาตุเอาจอมเลยกันเนาะเอาจอมมาเลยจอมที่ไหนก็ได้เนาะจอมที่ไหนก็ได้ไผ่ใครอยากกินเมี่ยงมานี่ ไผ่ใครอยากกินคำป้อมมานี่ท่านมหาสมชาติเลี้ยง โอ้อันนี้โฮงตาลเนี่ยพิเศษเนอะของงานแม่ฟองเขานะแม่ฟองห้องสิทธิ์เจริญพรเจริญพรเดี๋ยวปั่นปอนแล้วจะย้ายแล้วนะปั่นปอนแล้วจะย้ายแล้วนะวันนี้เจ้าภาพใหญ่มาแล้วเจ้าภาพใหญ่แท้ๆนะก็คือคุณแม่จันฟองแล้วก็คุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วเดี๋ยวกรรมการมันจะมีกรรมการเจ้าวัดเนอะนี่นะก็เดี๋ยวไผ่ก็ดีเนอะเก็บเอาต้นที่ตัวพี่จ่าน้อยนี่ไปแล้วก็เปิ้นจะมาตานแถมใหม่แถมเนาะโอ้วันนี้ขอบคุณเนอะศรัทธาญาติโยมแม่จันฟองห้องสิทธิ์เขามาตานเพนนำละเนาะเกณฑ์เลยแม่ฟองเกณฑ์เลยจะปั่นปอนแล้วเอาพิเศษ เอาปอนก่อนเนาะเอาปอนก่อนแม่ฟองนั่งฮั่นนั่งฮั่น โหดเอากำเดียวเนาะคนมาหลายได้ไว้สปีติโยวิวัจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาเก็บไปเลยเนาะอันใดพิเศษไหมฟองเดี๋ยวเก็บไปเลยเดี๋ยวพอจดใจก็นี้พิเศษเนาะยกไว้ตีแม่ครูว่าดันนี้กันว่าดีก่อนแผ่นตองเนอะคนมาถามหาแผ่นตองตะกี้บัดเดี๋ยวนี้มีศรัทธาเปิ่นมีติบ้านเปิ่นเลยเอามาร่วมบุญตีนี้เนอะแผ่นตองแผ่นละ20 บาทเหลือนี่12 แผ่นไผ่จะเอาแผ่นตองแผ่นดวงจะตานะจะเอาบรรจุรวมกับพระธาตุเนอะมาปุจจาเอาตีนี้เนอะปุจจาเอาสตังค์ใส่ในหีบในตู้เลยดอกเฟื่องฟ้ามาแหมแล้วเอาอีแม่เอาปุจจาเอาสตังค์ใส่ในหีบแล้วก็เขียนคนเดียวเลยเจ้าอยู่ตั้งนานี่เนอะปุจจาเหรียญที่จะใส่ในพระธาตุอยู่ตั้งนาอยู่ในสลุงเนอะอยู่ในสลุงหั่นแล้วศรัทธาญาติโยมบ้านสันสลีเวียงป่าเปาบะขามป้อมอยู่นี่เนอะไผ่อยากได้บะขามป้อมมาเอาเนอะอันนั้นยังมีอยู่อีแม่มีอยู่นายมานิดนางรำพาปากหวานร้านไทยเจริญมอน้ำแม่ขจารร่วมทำบุญพระเจ้า4 เมืองป้อมูลแม่ป้อแสนโวหารบ้านห้วยกอดตำบลร่องเคาะวังเหนือร่วมบุญพระสร้างพระธาตุ4 เมืองเนอะอันนี้2 ตันแล้วครับโอ้2 ตันแล้วเนาะสาธุเนอะอ่านตันบทตันก็จะไปเกียรติกันเนอะทยอยอ่านไปเรื่อยๆเนอะอีแม่อีปอทั้งหลายก็เดี๋ยวเข้าพิธีก็บ่ได้อ่านแล้วนะเจ้าว่ามาเอาแม่จันสมสายคำพร้อมกับครอบครัวบ้านถ้ำตลาดขวัญดอยสะเก็ดรวมบุญพระธาตุ4 เมือง200 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะโมทนาสาธุศรัทธาคุณอังคณาสิริปัญโยอันนี้บัตรใส่ซองอีแม่เขียนเลยอันละสาวอีแม่ก็เขียนเลยเขียนดวงชะตาคนเดียวเขียนชื่อเขียนอะไรอย่างไปนางอังคณาสิริปัญโยเอาคนละแผ่นเอาคนละแผ่นไปเอาไปอย่างหมดเอาไปกันเอาไปคนชื่อก็เอาไปหมดแล้วนะเอาไปใส่ตีอันมอที่เปิดแก้มไว้ตั้งหน้าเพื่อนเนอะ
คุณอังคณาสิริปัญโยนางวรรณวิริยศรัทธาจ่าวิริยศรัทธาน้อมรวมบุญพระธาตุ42เมืองอนุโมทนาบุญเด้อนายสมเพชรนางศรีธรนางสาวเจนจิราเทพพรักษ์เทพจักรร่วมบุญพระธาตุสร้างพระธาตุ42เมือง1,000 บาทแม่อุ้ยคำจิโนบ้านต้นซ่านในสันทรายฝั่งเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42เมือง100 บาทปออุ้ยอุ่นสายใจดีนางสุพินสายใจดีร่วมบุญพระธาตุ42เมือง200 บาทใส่เลยเจ้านั่นน่ะโอ้มีคนหูกรรมอย่างอีกกระมวลนี้นะ แม่ครูลาวันกุยคำแม่ครูลาวันกุยคำอุทิศให้พระครูทวีกุยคำเมืองจี้หลวงลำปูนโอ้ต่อใดบ่ฮู้เนอะก่อนรวมบุญมา2 จัดนักศรัทธาวัดบ้านก้องร่วมบุญนะร่วมบุญมาต่อใดก็บ่ได้เขียนก็จัดนักเหมือนกัน2เพิ่นเนอะบุญนักนายแพทย์อินจันทร์นายอินจันทร์เนาะนางบรรเย็นมุ่งเมินเพิ่มพูนพร้อมครอบครัวอุทิศตานไปหาเทวบุตรเทวดาร่วมบุญพระธาตุ42เมืองเนอะพร้อมกับญาติพี่น้องที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาใครเป็นวัดเป็นไออยากจะได้บะขามป้อมมาเอาเนอะมายิบเอาเลยบัดต้องถามเนอะยิบเอาเลยบ้านสันสลีเวียงป่าเปาเป็นเจ้าภาพถวายพัฒหารเพลวันนี้คุณแม่กองคำทองคำแม่น้องบ้านสันสลีเวียงป่าเปาคุณแม่ดวงดีโยนิดคุณดวงใจสารเสาหินคุณจันเปงมุนนิวางคุณเตรียมเมงท่าเล็กคุณจันติบเมืองพรหมคุณ4 วันเป่งป้อคณะสัทธาวัดสันสลีทุกคนเนอะร่วมถวายเพลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามีน้ำพริกพักนึ่งกินนึ่งน้ำพริกป่าบำรุงเฟื่องเรียบร้อยเนอะอนุโมทนาบุญเอาแผ่นทองหมดแล้วกันแผ่นทองหมดแล้วอีแม่หมดแล้วศรัทธาในสำราญนางอมรอันแผ่นทองหมดแล้วเจ้าแผ่นทองหมดแล้วเจ้าปูจ้าอย่างอื่นอีแม่ไปปูจ้าเหรียญปูจ้าอย่างใส่เอาไปแทนดวงชะตาของเขาศรัทธานายสำราญนางอมรรัตน์พุ่มวัชระพร้อมลูกหลานบ้านบวกข้างสันกำแพงเชียงใหม่น้อมถวายปัจจัยธรรมทานเนื่องในงานบุญเข้ากามเนื้อ1,000 บาทศรัทธาแม่บัวรันจำปาอิ่มพร้อมน้องและลูกหลานบ้านบวกข้างสันกำแพงเชียงใหม่น้อมถวายปัจจัยพาตุ้มเป็นธรรมทานในงานเดี๋ยวก่อนเนื้ออีแม่เข้ากำม่อนพระธาตุเจ้าศรี2 เมืองอุทิศส่วนบุญนี้ไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรปิตามารดาหลวงรับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาเอาปัจจัย3,000 บาทอีแม่วางเลยเจ้าวางเลยเจ้าจองเหรียญตีอันครูบา40,000ตั้งหลังเขาปืนเก้าม่วงเนอะอีแม่ปืนเก้าม่วงฮะครูบาอาจารย์เนอะอยู่ตั้งหลังดูพระพ่อดวงแม่คำผงสั่งกิจ200 บาทและร่วมบุญเนาะร่วมบุญพระธาตุ42เมืองจะเอาวางเลยอีแม่เอาวางเลยท่านนายทวินแม่ครูทานทิพย์ชัยมณีร่วมบุญพระธาตุ42เมืองนางสมจิตพรหมเทพบ้านแสนคันธาทุ่งรวงทองแม่วางเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42เมืองโอ้ถวายคนอูดเลยโอ้สาธุกาน้ำกาแฟเอาซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปาะเหมือนโอ้รองนายกอบจเชียงไฮ้เนาะมีชื่ออยู่นี่เนาะท่านรองนายกอบจวันนี้วุ่นวายท่านรองนายกคนนักเนาะสาธุคนรัชตะอึ้งอภินันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเนอะไปกราบครูบาอาจารย์ทางบนพุทธท่านรองนายกเนาะวันนี้เจ้ามีนักปั่นจักรยานจากดอยสะเก็ดมาร่วมบุญเนาะโอ้ฝากมาหอมเอาแซนเลยอีแม่โอ้ขอบคุณเนอะขอบคุณเนอะเจ้านักปั่นจักรยานเจ้าอีแม่ท่านรองนายกเรียบร้อยแล้วโอ้ส่วนตัวไปเมืองลำปางโอ้สมเด็จเจ้าท่านอาจารย์สาธิตอีแม่เจ้าสาธุเนอะแม่เนอะโอ้บัดได้ตอนรับอุจากันดีสุมาอภัยเนาะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเนอะโอ้ไปกราบไหว้สาพระเจ้า42เมืองท่านรองนายก
แม่จันทราพรหมเทพพร้อมลูกหลานบ้านแสนดินอย่างแม่หวังเชียงใหม่เนอะเขาบ่ถนัดอีแม่สุมาเถอะนางสมจิตพรหมเทพบ้านแสนคันทาอย่างอีกอะเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองท่านนายทวินแม่ครูทานทิพย์ชัยมณีร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองโอ้ล่ะส่วนตัวโอ้สาธุถวายครูบาอาจารย์เนอะประกาศให้เปิ่นกรรมโนสถานาบุญเนาะสถานาบุญร่วมบุญสถาบันท่าจ้างหนองล่องต้นพึ่งและบ้านสันเหมืองเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนำโดยน้องน้อมแม่น้อมสุภาวงศ์โอ้คุณแม่น้อมสุภาวงศ์แม่น้อมนี่ก็โทรหาครูบาอาจารย์กุโตนกุองเนอะอันนี้เรียบร้อยแล้วแม่ครูเนอะอันนี้ของแม่น้อมเปิ้นสาธุโอ้กันเทศสาธุเนอะอีแม่เดี๋ยวเขาก็ประกาศที่หลังเนอะสาธุอีปอมาอันนี้ประกาศแล้วแม่ครูของคณะของเจ้าคณะของบ้านตาจังเนาะเปิดได้2 วันปลาย3แล้วก็สถานนายเทียนนางคำมูลนางสาวแสงสอนที่วังร่วมบุญสร้างพระธาตุ500 บาทเนาะบ้านปางอายเนอะสถาพี่น้องปางอายพี่น้องปางอายบุญร่วมบุญสร้างพระธาตุ42เมืองแม่คำนวณอาทิตย์บ้านเกษตรพัฒนาหมู่15สันทรายเชียงใหม่ร่วมบุญสร้างพระธาตุ42เมืองอีปอบมาว่าอย่างไรพ่อน้อยสีนวลคะตะริโยบ้านป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42เมืองดอกเฟื่องฟ้ามูลสถาแม่เกี่ยงคำรุ่งไพโรธดอยสะเก็ดแม่โป่งเนาะถวายน้ำ5 แพ็คแล้วก็ร่วมบุญพระเจ้า5 พระองค์ตัวอย่างก็เฟื่องฟ้าร่วมบุญพระเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทนายสมยงชัยสันฟุ้นเนาะพร้อมกับครอบครัวจากป่าไม้แดง100 บาทแล้วก็ร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นแม่สีอ่อนพิไลล่าป่าไม้แดงเนอะ100 บาทร่วมสร้างพระธาตุเอามาปอสาธุแม่เกี่ยงคำรุ่งไพโรธปานป่าไม้แดงแม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมบุญมา100 บาทมูลสถาป้ออายแม่คำพรหมมาลาร่วมบุญพระธาตุ42เมือง200 บาทมูลสถาแม่แสงล่าพวงมาลาบ้านป่าไม้แดงร่วมบุญพระธาตุ42เมือง100 บาทแม่มณีถมยาพร้อมลูกหลานป่าไม้แดงดอยสะเก็ดร่วมบุญสร้างพระธาตุ100 บาทคุณแม่อัมพรพวงมาลาพร้อมครอบครัวบ้านป่าไม้แดงดอยสะเก็ดร่วมบุญพระธาตุ42เมือง100 บาทสร้างพระธาตุ42แมงเมื่อบัวเรียนก้อนคำมุนป่าไม้แดงเนาะ20 บาทเนื้ออนุโมทนาบุญอีแม่พ่อร่วมบุญพ่อบุญศรีแม่สีอ่อนโอ้สาธุอีแม่พี่ไลลาบ้านป่าไม้แดงดอยสะเก็ดร่วมบุญสร้างพระธาตุมาแห่ม100 บาทมูลสถานางพวงบวงบรรพตนายบรรพตพี่ไลลานายธนากรพี่ไลลานายสันทิติสุนันตาบ้านป่าไม้แดงร่วมบุญพระธาตุ42เมือง150 บาทนายธรรมศักดิ์สารีอินนางสาวเรนูพี่ไลลาบ้านป่าไม้แดงหมู่9ป่าบ้านตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ด103 บาทใส่เลยเนอะเจ้าสาธุเจ้าไอ้แม่อุไรวันต้นเฟื่อนฟ้าบันร้องเวียงป่าเป้าเนาะ3 ต้น100 บาทอนุโมทนาอีแม่เนอะนางสาวแม่จันนางจันนายจันนางจันแสงมูลแก้วบันร้องเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทสาธุอันนี้คณะสถาวัดเสาหินบ้านหัวแคร่หมู่4เนาะตำบล4บัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนร่วมบุญมา 1,227 บาทแม่ครูป้ออินคำแม่เทียบตาแม่เทียมตาอุดมาบ้านป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่ง100 บาทเนอะรวมบุญมาสาธุสถานางวิไรแสงแก้วบ้านป่าไม้แดง100 บาทแล้วก็นางสาวหฤทัยจันทร์สิริพร้อมโดยครอบครัวบ้านสันห้างแม่อาย100 บาทมูลสถานายบัญชากล้าหาญพร้อมครอบครัวร่วมบุญมาบอกได้บอกจำนวนเนอะครอบครัวนางอารีรักอ่อนบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนเนอะร่วมบุญสร้างพระธาตุ42เมืองแม่สีทอง
ฟองวันนาเนาะป่าไม้แดงเชียงใหม่ร่วมบุญมา100 บาทอนุโมทนาเนอะแม่เนอะอนุโมทนาสาธุโอ้เห็นด้วยสายทิพย์นี่กะสายทิพย์สายลือพาแถม100 บาทเป็น200 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนี่แม่ครอบครัวแม่เงี้ยวเสาแก้วถวายตาลเอาไว้ไปหน้าร่วมบุญสาธุสาธุวางมาเลยแม่โอ้เดี๋ยวจะอ่านเฮเนอะอาจารย์เพลินพิษทิพย์พฤกษ์บ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนร่วมบุญบรรจุพระธาตุม่อนพระศรีสองเมือง200 บาทอาจารย์เพลินพิษพรหมพฤกษ์บ้านแป้นเมืองลำพูนร่วมบุญธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเอาไว้นี้แล้วก็สั่งจองดอกเฟื่องฟ้า6 ต้น200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญท่านอาจารย์เพลินพิษทิพย์พฤกษ์บ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนสร้างบันได100 บาทแล้วก็ป้อกองแก้วศรีสุดาบ้านดอยหล่อเชียงใหม่เนอะอันนี้2 เหรียญนี่ปู่จ้าเหรียญกะจ้องเหรียญก็ไม่ใช่อันนี้เปิดอ๋อโอเครวมนี้เนอะสาธุอีกบ่อันนี้กะอันนี้สาธุเนอะครอบครัวแม่สายทองมหัฒนานุสรณ์บ้านแป้นลำพูนน้อมอุทิศถวายพ่อบุญธรรมบุญมีเป็นจำนวนเงิน200 บาทเนอะนางสาวสิริพรอุทิศไปให้ปัจจัยแม่ดำ100 บาทเนอะไผ่ต้องการนั้นเม็ดบะขามป้อมก็มาเอานี่เนอะป้อทองแก้วศรีสุดาตาลไว้ตาลเฮปัจจัยแม่คำศรีสุดา100 บาทเนอะซ้ออย่างก็เจ้า2 เปล่าแหละ2 เปล่านี่2 กว่าก็แลกแบงค์เหรอแม่อุ้ยปินศรีสุภาร่วมบุญพระธาตุศรีสองเมืองจากดอยหล่อเนอะแม่เม็ดสุภาร่วมบุญพระธาตุศรีสองเมืองบ้านหัวฝ่ายแม่ออนเชียงใหม่1,100 บาทแม่นิดนางจันสุกปันบ้านสันทรายตาลบันไดเนาะ200 บาทสันทรายปังงิ้ว200 บาทสาธุเจริญสุขอันนั้นใส่ปุ้นเลยเจ้าใส่ในโอ่งปุ้นเลยเป็นเตรียมโอ่งไว้ให้เจ้าป้อน่าจะเป็นป้อจรันแม่บัวผันเนอะบ้านทำตัดตลาดขวัญดอยสะเก็ดเจ้าอีแม่จอมเลยเจ้าร่วมบุญ100 บาทขอประกาศถ้าผลจะเอาศรัทธาผลเอาครัวศรัทธาขอผลมาเพื่อพ่อมีลิฟต์กับพุ่นมันศรัทธาที่จะเอาครัวมาเนอะที่อยู่ตั้งลุ่มเนอะเอาครัวมาตั้งอันเหนือดันเวียงปะเป้าเนอะเปิดมีกว้านขึ้นมาท่าหิ้วขึ้นมามันบะมีไผ่จ่วยเนอะอีเมดถวายมาแล้วอายุวันโนสุขังพระลางมีความสุขความเจริญเนอะเดี๋ยวอ่านเฮ้อีแม่เดี๋ยวอ่านเฮ้เอาตุลุงอ่านบอกยินดีต้อนรับพี่น้องศรัทธาแม่จันเรือนใสพี่น้องจากเวียงตะการกองเสบียงอันยิ่งใหญ่มาแล้วจ้าแล้วขอบคุณทางท่านอาจารย์จัตุรงค์นะครับเพิ่นเอาพระธาตุมาร่วมทำบุญบรรจุโดยอีแม่เขาถ้าบัตรติดที่ชื่อเนอะถ้าอ่านบัตรเต้าบัตรตันคนมาเป็นพันได้อ่านพ่อมาหลายเขียนเลยหอมดอกเอามาเนี่ยมาดึงอันเดียวเหมือนนั้นเนาะ ถ้าไผ่ข้าได้ของดีจะจองเหรียญไปที่ปืนต้นบะม่วงบุญที่ท่านครูบา40,000รอสักกรรมจะมีการฟ้อนนโยมนึก็จะฟ้อนถวายองค์พระธาตุแล้วก็เพิ่นจะมีบวงสรวงโดยขณะนี้เจ้าภาพใหญ่โดยลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลโดยคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแล้วก็จะได้ทำบุญในวันละโอกาสที่หลวงปู่ละสังขารไปวันนี้วันที่12ครบ2 ปีนี้นะครบ2 ปีนี้นะโดยคุณเชิดพงษ์พร้อมด้วยคณะญาติเปิ้นจะได้ลูกศิษย์ลูกหาและหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายถึงมดถึงเสียงเนี่ยนะ
เราจะทำบุญทักษิณาให้กับหลวงปู่ตวยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน30 รูปนะครับเนี่ยที่เดียวกันห้ามการนี่เด้อห้ามการจองเหรียญไปแบบที่หนึ่งการมาเข้าหีบแล้วมาจกออมได้แล้วฝากมาหอมอย่างไม่หอมเนี่ยเนาะฮะแม่จันดอกเฟืองฟ้ามีนี่มดมีนี่หมอแกงเดียวอันทีเดียวกันเนี่ยฮะฟองเฟืองฟ้าไม่เนี่ยเขียนรูปบานมาละ9:49เกือบถึงแล้วเพื่อจะฟ้อนเนาะจ้าเดี๋ยวอ่านนัดสัญญาณนะสำหรับเดี๋ยวจะอ่านเดี๋ยวก็จองเหรียญพี่แม่จองเหรียญที่ครูบา40,000เนาะซองเป่ามันเป็นอย่างละนะเพื่อเขียนมาไหนขอเชิญสท.จันสมมาที่กองในการหน่อยนะครับผมขอให้ท่านสท.จันสมมาว15ที่กองในการหน่อยนะครับมาเลยมาเลยแม่เขาเลยเวลาแถมบอดนักแล้วนะก็เดี๋ยวเขาจะได้ฟ้อนแล้วก็จะมีการบวงสรวงตัวคุณแม่จันฟองห้องสิทธิ์จากป่าแดดไม่อายอดใจรอสักคำนู่นเอาชุดท้ายพุ่นเนาะเพื่อจัดการห้องน้ำห้องสุขาขอบคุณเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมกินร่วมทานไปข้าได้คำป้อมเนอะพันมงคลมีนี่ ไปข้าได้คำป้อมกินแล้วลดความดันเอาเลยแม่เตือนได้เอาไปเด้อเอาเข้าใส่ไปเลยก็แม่จันจันหลัดแจ่มกระจ่างบ้านสันติธรรมนะฮะถ่ายรูปปั้นวัดถวาย1รูปภาพครูบาอาจารย์2แมสปิดจมูกด้วยนะเจริญพรจ้ะสาธุเอารับพรหน่อยรับพรเกณฑ์เลยแล้วก็แม่คำแม่คำแม่สีถวายข้าวหลามให้ด้วยเปิดทานข้าวหลามแม่จันแม่จิตราอินเพลาทานข้าวหลามให้ด้วยปัจจปูจาก่อปาตังคูบาแดงขับบนสดาญาโยมเนอะต่างงานปูนเนาะถ้าซองแล้วจอมตู้ลูกเดียวไหมจอมหีบเลยนะไม่มีอ่านมาตันนะพี่น้องสดาอันนี้มาถึงแล้วดูกันอ่านก็ยากน้อยเพื่อนหอมเป็นปันเมื่อไหร่แต่เพื่อก็มันกระจายเสียงไปถึงบ้านเมื่อไหร่เอาให้แม่ครูจ้ะนี่แม่จันหลัดแจ่มกระจ่าง100 บาทแม่วิไลการอง100 บาทนางสาวอิสราพรการอง100 บาทครอบครัวสิริศักดิ์100 บาทคุณยุวดีทิมสัง100 บาทคุณสิริพร50 บาทนายอัธพันธ์แจ่มกระจ่าง90 บาทนางสาวรำเพียรจันทบุตร60 บาทพ่อเรือนลำปา40 บาทนางสาวพัสราปรัสราแจ่มกระจ่าง20 บาทแล้วก็ยายกอบกุล20 บาทนางสาวนุช20 บาท800 บาทอีกก็แล้วกันเนี่ยรวมแล้วยอดแล้วขยับขยายไปเนาะขยับขยายไปเดินนี่มนต์วิทยกรรมขยับขยายไปก่อนเอาก็อันนี้แม่ครูเอาใส่เลยอ่านแล้วเนี่ยอ่านแล้วหมดแล้วจ้าสาธุจ้าลัดดาวะนัชชาลาวันนาเนาะร่วมทำบุญแถม50 บาทมาเลยจ้าอันนี้ก็นางจันจิลานายเดชนายสุภกรสุ่มใจยายเนาะก็แล้วก็นางฟองสุขสัทธนพันธ์ครอบครัวร่วมทำบุญแถม1 ซองแม่คำแดงคนนี้เนาะมาแล้วพี่น้องแม่สูนน้อยเนาะมาถึงการรถตู้แม่คำแดงคลองมีจากเมืองฝางมาแล้วอันนี้เก็บเลยแล้วก็มีเพิ่มเติมนะศรัทธาญาติโยมเนาะมีนักมีหลายนายสมพรมีสกุลพร้อมครอบครัวเนอะสร้างบันไดแถม100 บาท
แล้วก็มีป้านานทองคำแม่บานเย็นรัตนพันธ์นะฮะพี่น้องมาร่วมทำบุญแถม300 บาทอันนี้อย่างนี้โอ้อันนี้แม่คำแดงเอาสายน้ำผึ้งมาร่วมทำบุญโดยอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งเป็นละพร้อมนะเอาดีเจปล่อยเพลงได้เลยนะเพื่อจะฟ้อนแล้วลายเจดีย์เพื่อด้วยแม่ใครไปหาเพื่อนฟ้อนถวายที่ลายเจดีย์เพื่อนด้วยพร้อมแล้วมิวสิกเอาเลยเนี่ยสาธุถวายพระป่าเปิดเพลงเลยเนอะถวายพระป่ามาอยู่ไหนมาว่าไปเลยเนอะตอนนี้เนอะสถานญาติโยมตั้งหน้าพุทธเป็นฟ้อนไผ่กระหันฟ้อนงามๆไปพุทธเจริญพรเนอะคุณเพชรพวงขันคำอมรพวงขันคำนางสาวทัศนีวรพวงขันคำร่วมบุญ200 บาทป่าจันเชียงไฮ้เนอะแม่ครูเจ้าปอทรแม่สุพัฒน์เป็นแสนหนูบ้านน้อยขุนพระเนอะร่วมบุญมาเจริญพรได้เจ้าลูกเอาหยิบไปเลยซองเปล่ามีนี่เนอะไผ่บะมีซองมาเอานี่มาเอาเลยสถาปนานทองคำแม่บานเย็นรัตนพันธ์บ้านแม่ศูนย์น้อยแม่ศูนย์ฝั่งเชียงใหม่ร่วมบุญบูชาดอกเฟื่องฟ้ามาเจ้าสาธุเจ้าบ่พิษตัวแล้วมาเอามาฮับปอนกำเนอะนี่แม่สาธุอันนี้ปันปอนหอมผ้าป่ามาเจ้าแม่บรรเย็นเมืองพางเขียนชื่อหรือยังบักเขียนชื่อเขาเหี้ยไหมได้บุญไปแล้วไผ่ตานไข่ตานอย่างนี้มาเอาปอนแล้วก็ยกไว้จิมรอยนางแก้วมาเดี๋ยวเขาจะคัดให้โอ้ดีละหลายคนเอาสาธุชัยสิทธิทนังลาพังสุขิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจะยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังความสุขความเจริญกันทุกคนเนอะพี่น้องจังใดก่อนนี่เดี๋ยวขอชื่อกันอันนี้แหมเล่ากันนะกะนะเอานี่พระ42เมืองเนาะเดี๋ยวปั่นปอนด้วยกันนี่เนอะไอ้แม่ฮับปอนนี่แหมกำฮับปอนนี่เหี้ยเจ้าเจ้าเดี๋ยวนี้แม่เอาปอนนี่จะได้ยกไปเจ้าพระป่ายุ่งวุ่นวายเนอะสมัติสถานเจ้าข้าทั้งหลายเอาไว้ไหนฮะนี่แม่อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวอันสถานจะยกไปไว้ปูนเจมเอากระซองไว้ยกไปไว้ที่อันที่เปิ่นเลี้ยงเพนเนาะที่อันเต้นสีน้ำเงินนี่แม่ไผ่ยกไว้พ่องไผ่แห้งพ่องเคยยกไปพูดเลยถ้ายกว่าได้กำเป็นอย่างปีฮับก้อนเห็นว่าเสื้อดำนี่ตตุจยสิทธิขนังละพังสุถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังอนุโมทนาบุญนะยิบเอาเลยเนอะบักขามป้องยิบเอาเลยแก้วัดแก้ไอไม่อย่างก็แม่พัดชัยชนะแม่จะเอาซองพระป่าเนาะเดี๋ยวเขาจะอ่านให้นะแม่เนอะอนุโมทนาบุญแม่ศรีพรชัยชนะเนาะสุพัฒน์ชัยชนะโอเคอีแม่หอมมาแล้วเนอะจากเมืองฝางแม่ครูอ่านบทตันแล้วเนอะ
ท่านผู้ช่วยสิงห์ตุมปามาเนาะผู้ช่วยสิงห์นางอินทิราตุมปามาจอมตองเชียงใหม่100 บาทเนาะอนุโมทนาบุญเด้ออีปอสาธุสาธุจะได้ก็ตามเนอะสถานบุญทั้งหลายสาธุสาธุชยสิทธิธนังละพังปิยะน้ำเลยยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังนิปปนังปรมังสุขังมูลสถานแม่แดงประสงค์ทรัพย์พร้อมกับครอบครัวยติกาวงวาน32นี้ก็ฮับปอนเนอร์ยะถาวริชยสิทธิธนังอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาละเปิ่นเตรียมน้ำหยาดมาประจังเนี่ยจะได้จำเป็นได้ปั่นปอนเฮือสถานเดี๋ยวถ้าจะไปเอาปอนยาวจะเอาไปที่ครูบาตั้งหลังปุ่นเนอะครูบาตั้งหลังเปิ่นจะเฮือปอนเห็มกำถวายเนาะขอถวายการต้อนรับเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมวัดเจ็ดลินได้มีสมณะเมตตาเดินตามไว้สานะครับนี่บนศาลานะครับนี่ก็วัดเจ็ดลินนี่ก็เปิ้นก็มีสวดมนต์ทุกเจ้า96นะอาจารย์ท่านพระมหาก็มีบทบาทสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเฮาเนาะไปกึดกินกึดตานไปที่ชนบทนะทอดกฐินทุกปีไว้สาบารมีธรรมเน้อท่านพระครูท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเนาะเอาญาติโยมตอนนี้เพิ่นฟ้อนเสร็จแล้วเนาะฟ้อนเสร็จโอ้ยวันนี้นี่บุญจัดสรรมันบ่ฮ้อนนะแต่ว่านี่รู้สึกว่าจะหนาวนะวันนี้บดดีพระจะจองเหรียญทางปุ้นเด้อพระจะจองเหรียญไปที่ครูบาเจ้า40,000ไปขยากินบะขามป้อมพันมงคลมาทางนี้ ไปจะทำบุญถวายทานไปจะเอาดอกกาสะลองดอกกาสะลองเป็นดอกนั้นเนี่ยเฟื่องฟ้านะกำก่อนนี้ต้นหนึ่งก็80 บาทนะเอาไปเอามานี่3 ต้น 100 ราคาเดียวเนี่ยนะเนาะเพราะนั้นก็สถานที่มาแล้วก็ดีก็ไผ่จะปูโจมบูชานะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาหาปอนที่ท่านมาหาดื้อแม่นเชิญกันได้นะฮะตอนนี้ขอนิมนต์ท่านครูบาท่านตุลุงน้อยกำเนาะขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปเจริญปอนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านขณะนี้เวลา10 นาฬิกา10 โมงเป็นเวลาที่เฮาทั้งหลายจะได้อาบน้ำฟังธรรมก่อนที่จะกินข้าวตอนเป็นอาหารตั้งกายหมู่เฮาทั้งหลายก็มาเอาอาหารตั้งใจเสียก่อนการฟังธรรมจะฟังให้ดีก็จะต้องมีความสงบเรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายช่วงที่ฟังธรรมนั้นก็ขอให้ญาติโยมได้ตั้งอยู่ในความสงบตั้งจิตให้เป็นสมาธิท่านที่มีหน้าที่ก็ทำงานเอามือทำงานบดีเอาปากทำงานถ้าเอาปากทำงานอยู่ด้วยกันเป็น500เป็นพัน
ต่างคนต่างอู้มันก็สูญธรรมคนที่ตั้งใจจะฟังก็ฟังบ่ฮู้เรื่องแล้วก็จะเป็นบาปเป็นกรรมถ้าเฮาอู้สูญธรรมก็เป็นบาปเป็นกรรมสำหรับเฮาถ้าเฮาจะอู้กันดังใดนั้นก็ขอเฮ้อไปอู้ที่ลุ่มนะญาติโยมก็ตั้งอกตั้งใจตอนไปนี้ก็จะเป็นเวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีแล้วขอกราบนิมนต์องค์เทศท่านพระครูสัทธาพรพัฒนรังสีเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลยางคามอำเภอดอยหล่อได้ขึ้นแต้นสังเตรียมเทศเทศนาธรรมพร้อมกันนี้ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่เข้ากรรมทุกรูปได้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้ฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วทางหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินจะได้ถวายเป็นก้าพาหนะที่ครูบาอาจารย์มาเข้ากรรมขอกราบนิมนต์เอาบาตรมาตัวนะครับเนอะตนที่เอาบาตรมาก็เอาบาตรมาตัวฟังธรรมจบโยมก็จะได้ถวายภัตตาหารถวายภัตตาหารเรียบร้อยพระสงฆ์ก็จะได้อุปโลกเรียบร้อยก็เกณฑ์แล้วก็ฮับปอนจากนั้นพระสงฆ์ก็จะตั้งแถวกันไปญาติโยมของที่ตั้งอยู่ในเต็นท์ที่ญาติโยมเตรียมมาเลี้ยงเพลก็เอาไปรวมกันที่เต็นท์ข้างศาลาพระสงฆ์จะได้เดินไปหยิบเอาเปิงใจอาหารชนิดไหนก็หยิบเอาตามพอเพียงประมาณต้องตัวเองโภชเนมัตตัญญุตาได้รับบาตรเรียบร้อยเปิ้นก็จะเดินไปฉันตามตูบตามเต็นท์ส่วนที่บนศาลานี้ก็ขอให้ญาติโยมที่เตรียมภัตตาหารมาเอามาท่านละ1 ชุดแล้วก็เอามาจัดไว้บนศาลาเพื่อจะได้ถวายพระอาคันตุกะคือพระที่เปิ้นมาร่วมงานเปิ้นบ่ได้เอาบาตรมาเฮาก็เลี้ยงเพลเปิ้นบนศาลานี่เน้อเข้าใจกันตามนี้ต่อไปนี้เจิญป้อนานที่อยู่แม่อายสันทรายคลองน้อยได้ขึ้นมาบนศาลานิกรรมพร้อมกับแม่ฟองห้องสิทธิ์เราท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจเนอะเอาบัดนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงหลวงพ่อได้เมตตามาร่วมในงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุวันนี้ทางคณะสงฆ์ก็ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับศรัทธาญาติโยมก็ได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงวันนี้หลวงพ่อได้เมตตามาร่วมงานกับหมู่เฮาพี่น้องศรัทธาญาติโยมตัวขอกราบนิมนต์หลวงพ่อได้นั่งที่พักรับรองนะครับเครื่องเสียงทั้งปุ้นปิดเลยปิดตู้ตัวนั้นงดใจเสียงทุกอย่างงดใจเสียงทุกอย่างเนอะญาติโยมเสาะหาที่นั่ง
ที่ตานก็ตานไปอย่างเรียบร้อยที่ทำงานก็ทำไปอย่างเรียบร้อยญาติโยมท่านทั้งหลายอย่างที่อาตมาได้บอกไว้เฮามาในที่นี้เฮาก็มาเพื่อหวังเอาบุญบัดเดี๋ยวนี้ไผจะเอาบุญพ่องก็เฮือเงียบเด้อเราจะได้ฟังธรรมเราจะได้ฟังธรรมกันแล้วเอาป้อนหนานมานี่ก่อนป้อนหนานสันทรายคลองน้อยมานี่ก่อนเอารายชื่อพี่น้องไม่อายมาฮื้อสัก3 คนปัจจุบันด่วนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันด่วนเดี๋ยวนี้วันนี้ก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยได้รับเกียรติจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายท่านระชดอึ้งอภินันท์ตอนนี้ท่านก็เดินทางมาถึงสถานที่แล้วภาคเมืองไงนี่จะเป็นการเทศธรรมแล้วก็ตานห้องน้ำตลอดจนถึงบริวารทั้งหลายเราท่านทั้งหลายประจำที่เนอศรัทธาเนอกองดัง2 เตื้อแล้วนะศรัทธายังบดักเตื้อนะนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่เข้ากรรมนิมนต์นะครับนิมนต์ขึ้นมาทุกรูปนะครับเพราะว่าหลวงพ่อจะได้ถวายเป็นก้าพาหนะทุกรูปนะครับกับนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ญาติโยมจะถวายทานก็จะมีพระเจ้าหน้าที่คือญาติโยมทานข้างศาลาที่ท่านอาจารย์อรุณวัดโสพนารามก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าหน้าที่เฮาช่วยบอกให้ญาติโยมตัวเนอะถ้าจะขึ้นมาทางบนนี่ก็ขอเมตตากรุณาขยับขยายจะมีพระทำหน้าที่ปั่นปอนอยู่ข้างศาลาทางบนนี่จะได้เริ่มประกอบพิธีฟังเทศน์เสียก่อน1 กันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ถวายเพลพระคุณเจ้าก็นิมนต์ได้แล้วนะครับนิมนต์นะครับบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจแสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจสว่างตาโดยแสงไฟสว่างใจโดยแสงธรรมได้รับเกียรติจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายท่านระชดอึ้งอภินันท์เป็นตัวแทนของเฮาท่านทั้งหลายทุกคนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปนมมือเนอเจ้าหน้าที่เอาไม้ขึ้นมานี่2 ตัวต่อไปจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้ง3คือ1จุดธูปเทียนบูชาคุณณหูปทายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามตาแปและจุดธูปบูชาคุณพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์ทรัพย์นลินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่าเงี้ยวเจริญพรขอเชิญคุณแม่จันฟองห้องสิทธิ์คุณแม่จันฟองห้องสิทธิ์เจริญพรได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาคุณณหูปทายข
ของพระเดชพระคุณทั้งสองขอเจริญปอนลำดับต่อไปขอเชิญพ่อกำนันองค์อาจขันใจพ่อกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่จุดธูปปูจากุลพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ครบ2 ปีเจริญพรพ่อกำนันองค์อาจขันใจเป็นตัวแทนของหมู่เฮาท่านทั้งหลายได้จุดธูปปูจากุลหลวงปู่ณบัดนี้ขอเจริญพรคุณบุญทรงหมื่นถาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนแจได้จุดเทียนส่องธรรมพร้อมประเคนขันศีลขอเจริญพรคุณบุญทรงหมื่นถาเป็นตัวแทนท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติขุนแจตัวแทนของพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้จุดเทียนส่องธรรมประเคนขันศีลขอเจริญพรเจิญป้อนหนานอำเภอแม่อายได้ทำหน้าที่เป็นผู้จารนำพี่น้องศรัทธาประชาชนไหว้พระสมทานศีลและอาราธนาธรรมญาติโยมตั้งใจเนอะแปลงใจให้ดีแปลงใจให้มั่นจะไปอู้กันเนอะญาติโยมแปลงใจต้อมดีๆตั้งอกตั้งใจถ้าใครมีโทรศัพท์เฮาจะอู้กับคนอื่นเฮาก็ตั้งแบบสั่นก็ได้หรือว่ามีธุระที่จะอู้จำเป็นแท้ๆเฮาก็เตียวไปอู้ตั้งอื่นสะเตื้อเฮาอู้ข้างคนนั้นเปิ้นฟังธรรมอยู่ดีๆเฮาอู้โทรศัพท์ศูนย์เปิ้นเนี่ยก็มันจะเสียบรรยากาศญาติโยมทั้งหลายเอาบุญด้วยกันเนาะบัดนี้ต่างตัวแทนของพี่น้องศรัทธาประชาชนได้จุดเทียนต่างๆพ่อกำนันองค์อาจขันใจก็ทำหน้าที่วันนี้ประสานงานหลายอย่างโดยใจที่เป็นบุญเป็นกุศลตั้งใจที่จะทำเพื่อศรัทธาประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่เจดีย์ใหม่นี้ตั้งแต่การประสานงานเอาป้อนหลวงกำนันผู้ช่วยมาช่วยกันคนหินคนทรายมาช่วยกันบูรณะซ่อมแซมบำรุงพุทธศาสนาเรียบร้อยแล้วเจิญป้อนหนานได้นำไหว้พระสมทานศีลณบัดนี้ว่าพร้อมกันนะครับตั้งอกตั้งใจให้หนิมเตียงมั่นดีดักนะครับอิมินาสกเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิรัตนาศีลสมทานศีลมะยังพันเตติสารเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามาเต
ตุติยามปิมายังพันเตติสารเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามะตติยามปิมายังพันเตติสารเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะกัมมนังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิสาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะตานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยก่อนที่ป้อนานจะได้อาราธนาธรรมนั้นก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันปูชาธรรมภัยจะร่วมหอมกันเตศก็ขอเจิญตังชมรมน้อยหนานได้เอาพานไปคือป่ออุ้ยแม่อุ้ยบางคนบัสะดวกขึ้นมาตังบนใครหอมกันเตศกันเดียวจะมีตังป้อนนาน
ชมรมน้อยนานเพื่อนจะเอาขันเอาพานไปศรัทธาตั้งใจปูจากันเตดเนอเจิญป้อนนานได้อาราธนาธรรมกาโรยันเตมหาวิโรมุนิรัจจะมังธรรมเตสิตังอนุกัมพิมังปะจังอาราธนังกโรมาขอกราบนอบน้อมคุณแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธเจ้าเป็นกองเป็นประธานกับถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถระอนุเถระครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือสักการะบูชาจุโตนจุองค์ขอความร่มเย็นเป็นสุขความเจริญสุขเจริญปอนเจริญในธรรมจงมีกับบรรดาศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านเอาโอกาสต่อจากนี้ไปขอเฮาท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันสดับรับฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสในงานเข้ากรรมปฏิบัติธรรมในโอกาสวันนี้และแถมส่วนหนึ่งนั้นก็จะได้ร่วมกันกับตำบุญทักขินานุปทานอุทิศบุญกุศลถวายเพื่อกับครูบาอาจารย์แล้วก็ตลอดถึงญาติกาวงศาญาติพี่น้องญาติโยมสาธุชนที่ได้ล่วงลับดับขันไปตลอดถึงเฮาก็จะได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อกับดวงวิญญาณของเหล่าสัมภเวสีสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลที่ได้ล่วงลับดับขันไปอันได้สิ่งสถิตอยู่ในละวงคงเขตในสถานที่นี้เปิดจากได้มาโนโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลกับเราท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันทำบุญทักขินานุปทานในโอกาสเมื่อคืนนี้นั้นก้าวกับผมอัตมาภาพพระครูสถาพรพัฒนดังศรีเจ้าอาวาสวัดใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลยางครามก็วันนี้ก็จะใช้เวลานี้พอสมควรมาให้บดีเนาะก็ได้ขอเมตตาเวลากับครูบาอาจารย์กับโอกาสเวลากับสถานญาติโยมก็จักได้เทศนาธรรมเป็นแบบพื้นเมืองวันนี้ก็จักได้นำพระธรรมเทศนาชื่อว่าตักกินะอุทิสตานมาเทศนาคือกับบรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายญาติโยมศรัทธาที่ได้มาร่วมกินร่วมตันวันนี้ได้สดับรับฟังโดยพร้อมกันดันเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาแบบนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาพร้อมกันในโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมัญญังภะคะวะสัพพทิยังเวหะละเตเจตวันเนงอนันทาปินเดกัสสะอาละเมตันตระโคภะคะวะภิกขุอะมันเตเสภิกขโวติภัตตันเตตินเตภิกขุภะคะวะโตปัญจโสสุงภะคะวะเอตตะโวจะเอตังสุตังอันวาโสตอเนนาอนันตเทโลอันพระมหาอนันตเถรเจ้าพระโหสุตังตนสดับรับฟังมามวลมากพระธรรมเทศนาอันพระพุทธเจ้าหากสำแดงมาพุทธกถาอันภายโพดจากข้าวโอดแก้วสัพปัญโยตนเป็นโควิเศษแก่ฟุงเทเวศและมนุษย์สาดังจากได้เทศนาไปนานี้และนาเอกังสะมะยังมีสมัญญา
กาลาขับหนึ่งภควาอันว่าสัพปัญโยพระพุทธเจ้าเวหาละเตพระก็สะเทศสำลันเจตบันเนในป่าไม้พระเจตวันโสขะเสมสันวิโรธสวัสดิโสตนกรใจพระจริงเตสันนาไข่สอนซอยยังบาทกัตหาบ้านดังนี้อัตตาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสังฆาจะเมเปตานังตักเขนังตัจจาปุมเปกันตามโนสารันเตดังนี้โดลาโสโตจนะสัมโปเลสาตังอาลาตังยิ่งใจนุ่มเท้าตั้งเจ้าเก่าเงามูลาสันทางอันได้ปากันมาจูจอดใครมาลุลอดยังทามเลื่อมในการตำบุญตาเขนาตานาเตตอโตเตสาลอดไปหายังผู้ตายบัดนี้สมณะศรัทธาและมูลาสันธาตันตั้งไหลจุโพจุคนก็มานั่งใหญ่อยู่พร้อมมายืนน้อมใจจงตานเธอแก่ภิกขุสงฆ์องค์เจ้าอันเมถ้าไหลรัตนาแก้วเจ้าเป็นประธานเพื่อมายืนยอตานแก่ผู้มรณะมวยมิ่งเมตแผ่กุศลรอดไปหาผู้อันได้มรณกรรมจุติตายไปสู่โลกไปนาตามธรรมดามนุษย์สัวสะคนเราผู้ปันเสริฐเตียนย่อมมีใจบังเกิดเมตตามีเสน่หารักแปงไฟหอยกำตันพลใดกาดก้อยมรณาไปก็ย่อมมีใจอะไรมั่มเมือกใจล่ำเลิกเวทนาเพื่ออยู่ร่วมกันเมื่อชีวิตยังตนย้ำเป็นคนร่วมห้องเป็นพี่น้องวงศาเป็นปิตามันดาลูกหลานตันเต้าผู้ที่ใดเข้าสู่มรณะแม้นว่าปิตามันดาในมรณะมิ่งมวยก็จากสำเร็จโดยกตัญญูบอกว่าท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์ได้สอนได้สั่งกำตันผู้มีใจพร้อมทั้งบุญกุศลใจกะลุนปกห่มผดุจาดังเงาไม่ล้มเป็นดีมากกะตำเปตะเพตะขีนาเต้นตอบเป็นการที่ชอบความกตัญญูตาแม้นปุติบุตาลูกหลานวงศาญาติชีวิตขาดตายไปปะกันมีใจข่าวใส่ห่วงคองในหมู่พี่น้องและญาติกาปิตามันดาปุญญาฟุงมูนาปาลุงเอามามีใจเขาสัทธาดีจุจอดอุติสารอดไปหาก็ได้เจอว่าโบตาสังกังหะเรนาบ่เต้าเตนนันนาแม้นว่าภริยาเมียมิ่งผัวลักยิ่งเตรียมใจอายุไขเสียงเขตไตเป็นเพศเป็นผีคนใดคนหนึ่งก็ดีมากระตำบนเหือตันไผแผ่อุติสะแด่ไปหาก็ได้เจอว่าตาละสังกังหะคือสังกังหะแก่กันและนาสาธุจนาเลยปากันมาร่วมห้องมาเป็นพี่น้องอนุโมทนาตันช่วยกันจัดการอันบ่มีโทษบังเกิดประโยชน์กองดี
มีจิตไม้ที่สังกะหะมีก็เกือใจอดอานเลในการประเพณีงามทุกสิ่งจึงเป็นมากะยิ่งมงคลแก่ตนไปจูจอดเอาตัวลอดทรงสารแต่ละนางอันว่ากันกะตำบลดุติสาตาขินาตนาภายแผ่จักเกิดแก่ผู้ตายหรือว่าไปสูญหายปังเป่าใครรู้แต่เล่ากองทำบุญจำนำปากกว่าหรือว่าบุญนั้นละให้นี่แม่นใครรู้ดีพาโยชน์ก็พระโกฏแก่แต่โสดในกัทธาบาลีเกิดจานุสดนีอันพระโมนีตนพันแพ้วเตสนาเลวแก่จานุสดนีพรามอันมันหากไต่ธรรมองค์พระสัพพัญโญพระพุทธเจ้ามันสงสัยแต่เล่าว่ามีเป็นสันใดว่าข้าแด่พระโกตมาตนพระเสดผู้ข้าบังเกิดสงสัยยังหรไทยใจข้าแดงอันดุติสะแผ่กันกุศลฝงโมคนอันมรณาตายจากกุศลผลบุญนั้นหากไปลอดไปถึงเขาอันเจริญขอองค์พระสัทธาสัพปัญโยตนเป็นพระโคมิโลดจงเตสนาภายโพธเป็นประโยชน์แก่ผู้ข้าพ้องแด่เตอพระกวาอันว่าสัพปัญโยตนวิเศษพระองค์จริงไขแจ้งเหตุจุประการว่าดูลาพรามอันว่าคนที่พ้นจากห้องโลกโลกาได้หมดละนาจิตขาดฝุ่งหมู่วงศากันนาญาตันตัวหาจะได้รับกาหรือว่าบ่ได้รับสันใดจะดูแลต้านพรามเตือนย่อมมาแล้วแต่ฐานะขอบเขตสุดแต่เหตุแห่งกรรมอันเขาหากได้กระทำก่อนดีหรือบ่ดีมาแต่ก่อนตีด้วยสอนไปสนองจะได้นาล้างพ้องนั้นนาเป็นคนนันทปลากะหยาบเตียนย่อมกระทำบาปคืออกุศลกรรมบาปจำนำป้าตนไปเกิดตกนรกหมกไม่มีอาหารกินนั่นใส่เกิดมาได้กรรมวิบากอันตนหากได้กระทำมาสิ่งของอัญญาติกาอุติสตันตอเตียนยอมบ่ไปจูจอดตึงตันพ้องดับขันแต่แตกบาปปามแบกไปเป็นสัตริสานเป็นอาหารทอมทาคือได้แก่หญ้าและใบไม้ใบตองทุกสรอกพัทวีของตานบ่มีไปช่วยก็ย้อนตัวประกอบด้วยปาปกรรมล้างพ้องก็กระทำต่างดีบ่มีโทษกุศลภายโพดป่าไปตายไปสู่แดนนาเวสายสวรรค์วิเศษเป็นเทเวศและอินพรหมเสวยผาลมของทิพย์สิพระกันเป็นอาหารประเสริฐบุญประเกิดบันดาลสิ่งของตำตันดุติสรอดก็ย่อมไปจูจอดถึงหาแผ่มจำพวกหนึ่งแน่มีสินใสสะอาดอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนกันว่าเอาตัวตนมิ่งเมื่อมอนไต่จากบุญกุศลหากใส่โสดได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกบุญย่อมโยดโยกมาโตยบ่แสงสวยกันอยากอาหารมีมากนานอันนี้และก็ด้วยบุญบันดาลบังเกิดได้กินอาหารนั้นล้ำเลิศดีงามแต่แลนาปุกะโลอันว่าปุกะลาตั้งหลายหลังพ้องพมาดปากันละเมิดสินสาย
ขอกรรมมาป้อเว้นมาปานบาปเผาผ่านมวยมอดปะเอาตัวรอดตุมได้ชีวิตวำไวเสียงเขตกับกายเป็ดเป็นสัมภเวสีไปเป็นเพลอนดอกอยู่ต่ำสะหลอคุยพาคุมน้ำนาป้าไม่กำหักได้สนองพ่องอยู่ต่ำกองสะหลอคุยคนตายไปมาแอวหลอกขอกินพ้องบาปกรรมมาวินหิวหอดอยู่ต้นไม้อดผ่านบ่ได้รับของตันของสวยบ่มีคนไผ่มาช่วยแผ่กุศลจึงแอวเววนขึ้นล่องลางพ้องก็ย่องขึ้นเกหาตบต่อยตามมาฟ้าหล่อนหลอกเตียวเข้าออกเดือนนอนจนปอคอนไว้สันก็ย้อนอดอยากกันอาหารล้างพ้องก็มาท่ารับของตันจากวงศาพี่น้องเมื่อส่งเสียงรำร้องเวทนาได้ยินว่าจะเหมือนมันมาจมแจ้งว่าเป็นลูกตาวปอบ่ปันแบ่งของตันกูตุกพันกันอยากปอก็ย้อนว่าวิบากทมทองว่าทูเข้าของกูตายละไว้เข่าซ้ำมาถอยไรบ่ตันจอมปล่อยมาทะนมทันดีหุ้มเหไว้บ่มีสัทธาตานผีเพศมันแอวละลานหล่อนหลอกเหมือนกับมาบอกว่าใครรับของกินของตานจากหมู่วงวานพ่อแม่พี่น้องบันไข่ปนจากห้องทุกขเวทนามีเป็นดังนี้แหละนาพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าติโลกาจารย์พระจริงบันดาลไผ่โพดใครเป็นสุขประโยชน์แก่สัพพสัตตาพระจริงเก่ากะถาวาอาตาสิเมอากาสิเมยติมิตาสักขาจะเมเปตานังทักกินังตัจจาปุเปกันตมนุสสรังดังนี้พระเก่าจีวมิตังเดวดายตังเสนาสายติต่อคือตังสร้างก่อการกุศลแผ่พายพ้นย่อยืนต่างเส้นอื่นบ่มีและนาปุกกะโลอันว่าปุกกะลาผู้ใดมามีใจลำเปิงถึงวงศากันญาติอันใดมรณะตายไปมีความอะไรใจก่อลำเปิงว่าเป็นพ่อแม่มีผู้มีกุลกับตังคู่บางอาจารย์ก็เกื้อได้ก็เอื้อเฟื้อความรู้วิชาปัญญาตาส่องแจ้งช่วยเติมแท่งความรู้มีมาบัดนี้บรรดาลูศิษยานุสิจุตนจุองค์และมูลสันธาอันเป็นวงศาคณาญาติก็จริงได้มาต่อแตนเป็นทักขินาอุติสตานบุญกุลขอส่วนบุญกุศลภัยแผดลอดถึงแก่บุปกาลีและนาแม้นว่าคนรวมห้องวงสามีบุตรบุตรปุญญาและลงเอานาปาตายายลานเลนนาลายมวยหมดแม่นคนใดได้ต่อตุมตายคนตั้งหลายมาเสียใดเกิดลอดแผ่กุศลลอดตึงตันก็ย้อนว่าได้อยู่ร่วมกันรักแปงแฝงไฟร่วมกันไข่การุณเคยมีบุญกุลกับกันบ่น้อยใจจองห้อยถึงหาคือสำเร็จเป็นกตัญญูตาตัวตอบเป็นการจอบตั้งสังกหา
จิงอุสาอุติสะบุญตันหยาดน้ำไปช่วยกำจูอุดหนุนขอส่วนบุญจงไปปกห่มบาดุจะดังสัตว์จองลมเงาบังสุขขังได้สุขยังสุขสัมมาคาเสมสันวิโรธปิติพระโมดจมบานโศกสามลานสะวันจันแก้วได้ถึงตีแล้วกำปณิธานานั้นแต่แลนาสาธุจนาสัพพุลิสาตั้งหลายมีใจมุ่งหมายบังเกิดศรัทธาดีล้ำเลิศบังเกิดเป็นเอกสันตสมาคีพร้ำพร้อมมายืนน้อมถอยตานร่วมผสันก่อสร้างเป็นที่อ้างกองบนไปกำจวกอุดหนุนภูมรณาไต่จากอันเขาได้ปัดพระอักเมื่อมอนจงฮือตานตั้งหลายพิจารณาถอดถอนลำเปิงออกในใจพิจารณาไปที่ทวนว่าโลกเหล่านี้ล้วนบ่มีแก่นสารสังขารอันว่าสังขารตั้งหลายตั้งตัวเราและต้านก็เตียงจาแต่งฟุ้งซ่านไปปังอันนี้จังบ่มันแก่นทุกขังพยัดเล่นในตนอนัตตาบ่ใจสัตว์และคนส่วนเป่าสุขขังทุกขังนั้นเล่าเสมอกันสังขารขันธามันเป็นของมีในโลกเราล้มไตหากคนใดแม้นได้ลงมาเกิดสังขารย่อมสร้างกำเนิดเธอเกิดแก่เจ็บตายหมดความไวพระภาคแม้นเป็นของหากธรรมดาปู่ย่าลงตาพ่อแม่เอาอาณาปาและญาติกาเตียนย่อมได้เกิดมาก่อนลูกหลานหากสอนตัวลางการมรณงตายจากมันก็ย่อมหักแล้วแต่เวรกรรมการกระทำกองดีบ่มีโทษกรรมนั้นโสดปาถึงสุขากรรมบ่ดีนะโจมไล่ปะตัวแปดไปทุกขังบ่สงสัยจะแลนาอิมังธรรมะเตสนังบันดิตากถาเดเตสนามาจุจอดต่อเต้าลอดปริปุณังสุตังได้ตั้งใจฟังมากำสอนแห่งพุทธโอวาทของปรมานาสสันดาทักขินาตนาโอเตสะบุญไปหายังครูบาอาจารย์และฝูงญาติกาวงศาปุมวยมรณามิงเมตอันเสียงชีวิตตนตายขอบุญตานตั้งอะไรจงไปจุดจอดได้นุลอดอนุโมทนาแม้นว่าผู้ที่เข้าสู่มรณาตายจากได้ทะลงวิบากเป็นนักกรรมจองจากเว้นนองบ่ได้มารวมห้องอนุโมทนาตานแต่ว่าตาโยอันว่าเทวดาเจ้าตั้งหลายตนวิเศษตนมีฤทธิเดชจอบกองธรรมของอันเจิดแนะนำข่าวสารการกุศลได้บันดลเป็นพละผลพองแผ้ว
ไปลอดแล้วอโนโมตนาได้ถึงสุขาสุขอันเบเศษสวรรค์จันเขตเมืองบนหากได้ต้นเตียวโหนเวียนวนลงมาเกิดเอากำเนิดเป็นคนด้วยเตจะผลกุศลส่วนนี้ขอจงจากจีถึงสวรรค์สุขเสมาสานนิลันพระองค์แพ้วคือเมืองแก้วอามาตามหาเนลปานก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แหละนาอานิสังสานิทิตาขิยังอันเตสนายังธรรมเตสนาตักขินาวทิสัตตานังก็บังโกมสมเลสะเดชสาธุสาธุสาธุทุกท่านได้รับฟังธรรมเทศนาทักษิณาอุทิศกถาเทศนาธรรมโดยท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าคณะตำบลยางคามเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาตำบลยางคามอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นติเรียบร้อยยังบัดแล้วเตื้อเนอญาติโยมยังแล้วดีเตื้อค้างแหม15 นาทีจะ11 โมงเจิญป้อนานพรหมพิริยะรัตนมงคลชัยป้อนานบ้านสันทรายคลองน้อยตำบลเวียงอำเภอฝางได้นำทุกท่านสุมมาขวดตาลและกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกับห้องน้ำที่ต่างแม่จันฟองห้องสิทธิ์ได้ร่วมถวายสร้างหลังจากนั้นพระสงฆ์ก็จะได้อุปโลกภัตตาหารอันเป็นสังฆทานอนุญาตการทานครั้งนี้ตามลำดับฮับปอนถึงจะจบพิธีเจิญป้อนานได้นำกล่าวสุมาขวดตาลตามเวลาพอสมควรสาธุองค์กัสสะพันเตกะเดสัมปวะทุตานานาบัดนี้มูลศรัทธาผู้กาทั้งหลายไม่มียังสมณศรัทธาและศรัทธาผู้ขาตั้งหลายก็ได้ทุกแต่งเพลงพร้อมน้อมนำมายังวัดว่ามาทุภูผาราชาดวงดอกตั้งเขาตอกดอกไม้ลำเทียนและน้ำส้มปล่อยจำเนียนไว้เหนือขันเพื่อจะขอสู่มายังวัตถุตาดาตั้งอะไรหลากพร้อมจุภักอันดังผู้ข้าจักเวนวางกล่าวไว้เนี่ยเมื่อผู้ข้าทั้งหลายได้ทุกแต่งหังดาตาโลนว่าพิจัยบ่บานมัวมือได้เก่ากำลังเลือดโมโหนับพะโลออกปากเป็นกรรมกลาหยาบวจีกรรมก็กลัวผิดจากกองทำซ้ำสิ่งคือปูปะกะยิ่งหล่นบ่ได้เกิดขึ้นในใจบุญชนะภักเจตนาว่ามีใจข่าวใส่ผ่องแผ้วอัมปลามปะกะเจตนาได้หือตานแล้วบ่มีใจจมชื่นยินดีว่ามีปีติดีชื่นทองยังมีใจหวงของโดยโลภะมัจเฉระธรรมก็กลัวเป็นกรรมทิศ8จริงได้แขวดขอสุมายังวัตถุตานาต่างหลายพายโพดหายจากโทษเวรกรรมหายจากนิวรณ์ธรรมกรรมมันจังหำเสียยังมกะพละหนตางอันจึงไปสู่เมืองฟ้าระเนรปานเสียแก่ผู้ขาทั้งหลายจูผู้จูคนก่อน
จูน้อยใหญ่ใจหญิงนั้นจุงจังมีถึงแต่ดีเลนนามามิตุปาบุราราชตเนธรรมตเนธรรมกติกาเตสนาตเนอุตนาภิกหันตเนวรตกินยกายตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรสันจิจะปมเตนวาสันจิจะปมเตนวากายกเมนวาวจีกเมนวามโนกเมนวาติตะโตสังอนาคตโตสังปัญจุปนะโตสังสัพพังโตสังกัมมันตุโนต่อไปได้ถวายห้องน้ำแล้วก็ภัตตาหารขอเชิญทุกท่านทุกคนได้ว่าพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุมะยังพันเตเอตังวัจจกุติสัปริวารังจตุทิสสังภิกขุสังคัสสะอาคันตนาคตัสสะวรัญชนัฏฐายะพุทธศาสเนนิยาเทมะสาธุโนพันเตอะยังจตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะอาคตานาคตัสสะวรัญชนัฏฐายะวัจจกุติยาตานัสสะอานิสังโสอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินัญจาปิชนานังทีคารตังหิตายะสุขายะสังวัตตุข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับทราบข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายห้องน้ำห้องส้วมทั้งสองห้องนี้พร้อมกับของบริวารไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์เป็นที่อาศัยใช้สอยของพระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังไม่ได้มาของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีบารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทิน สาธุ
ทุกท่านได้กล่าวคำถวายห้องน้ำพร้อมกับบริวารคำว่าบริวารก็รวมถึงภัตตาหารตัวซึ่งห้องน้ำก็รวมห้องน้ำถึง3 จุดที่เป็นห้องน้ำแด่พระสงฆ์สำหรับพระสงฆ์แล้วก็ห้องน้ำสำหรับศรัทธาประชาชนแล้วก็มีห้องน้ำที่ปรับปรุงแถม2 ห้องโดยแม่จันฟองห้องสิทธิ์พร้อมกับลูกหลานบ้านป่าไม้แดงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ได้สร้างได้บูรณะพร้อมกับโยมขวัญใจพงพิพัฒน์แม่จันสุดาขันติธรางกูลพร้อมกับคุณพิมพินันสิริพิพัฒน์และคุณพันนีจารุพัฒนศิริกุลได้ร่วมกันบูรณะห้องน้ำนอกจากนี้ก็ได้ทานภัตตาหารคือญาติโยมได้ร่วมกันทั้งหมดทั่วทุกสารทิศได้กล่าวคำถวายเรียบร้อยต่อไปขอกราบนิมนต์ท่านพระครูกันตะสุตานุกิจเจ้าอาวาสวัดดงเหนืออำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งนั้นได้อุปโลกภัตตาหารอันเป็นสังฆทานเป็นส่วนญาติโยมได้กินก็จะได้บ่เป็นบาปเป็นกรรมต่อไปกราบนิมนต์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายังปัทมะภาโคสังฆเถระสะปะปุนันติอวเสสะภาคาเสสะนังยะถาสุขังปริพุญชันตุตุติยัมปิอายังปัทมะภาโคสังฆเถระสะปะปุนันติอวเสสะภาคาวะเสสะนังยะถาสุขังปริพุญชันตุตติยัมปิอายังปัทมะภาโคสังฆเถระสะปะปุนันติอวเสสะภาคาเสสะนังยะถาสุขังปริพุญชันตุสังโฆรุจจาติสังโฆรุจจาติสังโฆรุจจาติสาธุเอาปอนกันเทศก่อนแล้วก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ปอนพร้อมกันทั้งหมดเจิญศรัทธาได้ประเคนตัวแทนของเฮาท่านทั้งหลายท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนายรชดอึ้งอภินันท์ได้ประเคนกันเทศทั้งหมดเลยเจริญพรเรียบร้อยเอาปอนองค์เทศก่อนนิมนต์ครับตั้งใจรับปอน1อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำบุญวันนี้บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ขอเพื่อได้เป็นภารวะปัจจัยได้มาปกห่มรักษาอย่างท่านทั้งหลายเพื่อได้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเจริญมั่นคงในบวรพระพุทธศาสนาได้อยู่ได้กินตานได้กำจูพระพุทธศาสนาสืบไปหน้ากรรมกรรมหาธนาได้ตั้งได้คาดและได้นึกเกิดใจโอ้ออกปากหากว่ามีด้วยประการสันใดก็ขอให้สมสารวุฒิแห่งท่านทั้งหลายจุยังจุประการนั้นจงจักมียะถาวะเดวะหาปุลาปะเดปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงจันตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโตปนะละโสยะถามณิโจติระโสยถาวิดุลหาพุทธศาสเนอโลกาสุเกตาโหหิสหัสสเปหญาติพิจายะสีเทธานังลาพังโสธีภกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะภูกังบุติจะยัสวาสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตสปิติโยวิปัชชันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตนตนโยสุขิติคาโยโกภวะ
อภิวาตานาเสติสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุได้รับพรจากองค์เทศเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเชิญทุกท่านได้รับพรจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก้าวกับผมขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงเป็นตนเมตตาตั้งยะถาตามลำดับไปกราบนิมนต์ครับศรัทธารับพรเด้อยะถาวริวหาปุระปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขิทิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังมุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอายุวัฏฐโกตัลลาวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยัสสวัฏฐโกปรวัฏฐโกวันนาวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหนตุสัพพะทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิเวนะสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธานังรัมพังโสติงภคยังสุขังภรังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุฒเทจยาสวาสัตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิเทปวันตุเตภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตสาธุเอต
ตังตานากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกรรมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินเจกุสารังปังกัมมังสะเปหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุเยเตวังอาสามิงทาเนอาติกาตาติกายุกาสตาหุนตุสัมปัสสตาสุขีอัตตานังหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุตุกาปะมุจจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหุนตุตุกาปะมุจจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหุนตุตุกาปะมุจจันตุสัพเพปิสายะคาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุตุคาปะมุจจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุตุคาปะมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุคาปะมุจจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาหุนตุตุคาปะมุจจันตุสัพพสัมปติโยจะมีจันตุสุมาโกราพระสงฆ์องค์เจ้าจุตนจุองค์วันตามิพันเตสะปังอปาราตังคามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังคาตับบังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุ